ผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวงหยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตทรงเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมความหวังให้คนไทยโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้คมคืนทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางสถิตข้ามฝากฟ้าความเจริญในธรรมความเจริญหน้าที่สุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนอันเป็นที่รักเป็นที่นับถือของทุกเจ้าก็มาพบมาปะกันอีกดังที่เคยกล่าวไว้เป็นจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกเจ้าวัดหนองตองได้นำเอาธรรมเทศนาแบบปกิณกะธรรมะสเปเหระมาอูมาจามาเล่าคือแก่ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน
อย่างใดก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนและญาติโยมทุกคนที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดขอบใจนักขอบใจละลายต่อไปนี้เอามาบูชาพระรัตนตรัยเดี๋ยวมาสวดมนต์ด้วยกันเพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตตั้งใจเน้ออระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอติปิโสปังคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสัตธัมมสารถิสัตตเตวมนุสสานังพุทโธภควาติสัพพะคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติยันดุนิมิตตังอวะมังคะลัญญาโยจะมะนะโปสกุณัสสะสัทโธปะปะกังโอโตสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกัลละนิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสาติยันดุนิมิตตังอัปปะมังคลัญจาโยจะมะนาโปสักกุณัสสัทโธปะปักขะโหตุสุปินังกะกันตังสังขานุภาเวนะวินาสเมนตุโอจังโคสัตติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตัสสาวิริยัมปิปัสสติโพชังคตเตจัตถาปะเลสัมมาตุเปกัมโพชังคสติเตสัพพทักษินามุนินาสัมมาทัคขตาภวิตาภอุลิกตาสัพพตันติอภิญญายานิพพานายาจัพโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมปะเยนะโตโมคันลานันจักกัสสปังหิลาเนตุกิเตติสวะโพชังเกสตะเทสัญเยติจัตตังอภินันโตวะโรกามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกธาธัมมะราชาปิเกลัญเยนะปิปิลิโตจุนตเตเลนะตัญเยวะภนะเปตวานะสัตลังสัมโมติโตวะจังอภัตตาตัมมาพุทธาสิทานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาปะหินาติจะอภัตตาตินันนัมปิมะอิสินังมัคคะอัตตกิเลสะปัปปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาสัพกัตตัวพุทธรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะรังกิตังเทวมนุษย์สันตังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวะสัพเพทุกขาวุปัสสัมเมนตุเตสักกัตตัวสังฆรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะรังลีลาอุปสัมมันดังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวะสัพเพพยาวุปัสสัมเมนตุเตสักกัตตัวสังฆรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะรังอาหุนายังปะหุนายังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวะสัพเพโรกาวุปัสสัมเมนตุเตนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคัลลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคัลลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคัลลังอัตถิอุณอัสสะปิจโยตัมโบโลเกอนุตตโลสัพพสัตตะอิตัตถายะตังตนขันหาหิเทวเต
ปริวัตเจลัจจตันเตอมนุสเสหิปะวะเกพยัคเขนะเกวิเสปุเตอากัลละมะระเนนะวาสัพพสัมมามะลันนามุตตัวตาเปตัวกัลละมะเรตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัตตาสุตตะสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจริตังจัลเลตัสเสวะอนุภาเวนะอันโอตุเทโวสุขีสัตตาลิขิตังจินติตังปุจังคาระนังวัจนังกะรุงปัลเลสังเทสันนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติภวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะทานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพโพชังคะปริตยันตุนิมิตตังสักกะตัวนัตถิเมอธิอุณสวิจัยว่าตนข้าพเจ้าและญาติโยมได้เจ็บไข้ได้ป่วยตะลงโลกาเปียติในสรีระร่างกายกินยุกกินยามารักษาบาหายขอบุญแห่งพระพุทธธรรมประสงค์บทสาธยายมนต์จงกำจัดโรคภัยไข้เจ็บหมู่นั้นอันตรธายสูญหายเมื่อมีความสุขกายสบายใจแม่นว่าตนข้าพเจ้าญาติโยมจักเดินทางไปเหนือใต้ต้องออกไกลใกล้ไปก็มีใจกลับมามีโชคมีลาภปราศจากอุทกภัยอคิภัยวาตภัยโรคภัยอุบัติภัยจะได้มาใกล้กายสุขกายสบายใจจำเริญบริสุทธิและปัญญาจำเริญไปโดยอายุนะสุขะพละเหมือนกันอยู่ผู้ทุกคนเจริญพรกรมอุตุบอกตักเตือนไว้ว่าฝนและลมยังมีมาเป็นประจำว่าเชียงใหม่ว่าภาคอื่นก็จักเจอพี่น้องตั้งแม่อ้องสอนแม่เสลียงก็เดือดร้อนน้ำป่ามาเร็วพี่น้องตั้งเมืองพร้าวก็เกิดผลเสียหายขึ้นจัดนักในอำเภอใกล้ๆเฮานี่ก็แบบว่าอำเภอเมืองก็ยังมีผลกระทบจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายก็อันตรายเมืองน่านก็เกิดมีมาหลายท้องที่ถิ่นฉะนั้นญาติโยมนับตั้งแต่ตะวามาหนองตองไม่มีรายงานฝนตก24 ชั่วโมงผ่านไปหน้าบุญของญาติโยมและอาตมาที่มีอายุผ่านไปและต้องผ่านไปจนอายุได้100 ก็เข้าพระพรรษาท่านทั้งหลายตะวานี้ฉันเจ้าแล้วอยู่วัดพบญาติพบโยมคนนั้นคนนี้มานั่งนั่งจาสนทนาธรรมบ่ายโมงก็มีการประชุมสงฆ์ทุกวัดในเมืองและเจริญพรทั้งอำเภอหน่วยงานองค์การต่างๆเทศบาลอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียนคือสถานศึกษาต่างๆมานั่งนั่งจา
วางแผนจะเตรียมงานที่จะเกิดมีขึ้นวันที่6 ที่ 7 เดือนกันยายนเป็นวันที่อาตมาภาพมีอายุได้80 ปีเต็มต่อจากนั้นพักผ่อนมาจนถึงตอนค่ำตอนเย็นก็ออกวัดออกวาไปแสดงธรรมะณที่หมู่บ้านขันแก้วตำบลหันแก้วหางดงขอบใจแม่ครูสังวาลขอบใจญาติโยมเจ้าหน้าที่ตั้งโรงพยาบาลแม่วังทุกคนต่อญาติโยมทุกท่านที่ตั้งอกตั้งใจเติมบุญต่อบุญคือแก่คนที่จากไปพักผ่อนจนมาถึงปัจจุบันนี้ตะวันนี้โยมทั้งหลายจะมาได้นำเอาเรื่องเกี่ยวกับการที่หมู่เฮารักษาศีลประการสำคัญก็ศีล5 ข้อที่เฮารักษาเนี่ยมันก็ย่อมผลเกิดบุญแก่คนที่มีศีลข้อ 1 ข้อ 2อู้จาไปเรียบร้อยกาเมสุมิจฉาจารเวรมณีศีลสิกขาบทนี้ละเว้นจากการประพฤติในกามในทางที่ดีบังงามเป็นต้นว่ามีครอบครัวแล้วก็ยังนอกใจกันผัวนอกใจเมียนอกใจผัวแต่ถ้ามีศีลข้อนี้ญาติโยมจะมีศัตรูมาเบียดเบียนเพราะเอาเป็นคนใจเดียวใจต้องมั่นบ่ยิงบ่ใจคนยุคปัจจุบันนี้ญาติโยมใจบอกว่ารักในที่สุดมาปัดภาคกันเพราะความโกรธความเครียดความไม่เข้าใจกันเมื่อมันไม่เข้าใจกันเนี่ยญาติโยมมันก็เกิดความอาฆาตพยาบาทอาฆร้ายดังเป็นข่าวนั่นนะหากันไปได้เป็นปี2 ปีผู้ว่าแฟนตัวเองนั้นน่ะมีใหม่เป็นโคตรเป็นเกียรติมาฆ่าจนได้ฆ่าถึงเมียฆ่าถึงพ่อใหม่ของเปิ้นผัวใหม่เปิ้นคนเฮาเนี่ยญาติโยมโดยฤทธิ์ของแห่งความหวงก็เกิดขึ้นบ่อยที่มาฆ่ากันตายแต่ถ้าคุณรักษาได้ก็จะไม่มีศัตรูมีใครมาเบียดเบียนย่อมจะเป็นที่รักของคนทั้งหลายพี่น้องชาวบ้านที่คุ้นเคยกันก็จะอวดจะอ้างว่าเฮาเนี่ยน่ารักน่าอินดูไว้วางใจได้ท่านทั้งหลายแล้วก็บ่ต้องเกิดเป็นหญิงหรือเป็นเรียกว่ากระเทยเนาะถ้ารักษาสิ่งนี้บรักกัวถ้าเกิดมาจัดหน้าจะไปเป็นไม่หญิงก็ดีเป็นกระเทยก็ดีตัดปัญหาไปนั่นมักจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติบุญเพราะถ้ารักษาศีลข้อนี้มันนอกใจกันมันก็เลี้ยงดูกันกุ้มช่วยกันตุ้มช่วยกันนี้ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองก็เกิดขึ้นอย่างบริบูรณ์เพราะเราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งปันที่อันที่นี่เหมือนญาติโยมที่เป็นข้อนี้ไปที่ไหนเป็นคนมีสง่าผ่าเผยมีอำนาจมากองค์อาจมีคนเกรงขาม
เพราะคนมีศีลในข้อนี้คนก็ย่อมสรรเสริญกันว่าเขาเป็นคนดีเพราะเขามีศีลและมีธรรมนอกจากนั้นเป็นคนมีอินทรีย์ห้าบริบูรณ์ตาหูจมูกลิ้นกายบริบูรณ์ญาติโยมจะบักขาดไปอันใดอันหนึ่งเพราะเอารักษาศีลข้อที่สามไว้ดีในที่สุดเกิดความสุขบ่ต้องการทำงานอย่างหนักละจะมีความสุขเพราะคนที่มีศีลเนี่ยศีลย่อมจะแสดงถึงอานิสงส์และข้อที่ชี้แจงให้ฟังสำหรับอานิสงส์ของการรักษาศีลข้อที่สี่มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิเป็นคนมีอินทรีย์ห้าผ่องใสประยนต์หน้าตาเบิกบานแจ่มชื่นและมีวาจาไพเราะสนอหูมีอายังก็สนำสม่ำเสมอเป็นระเบียบดีคนมีศีลข้อนี้เพราะพื้นฐานประชอบโกหกตอแหลบ่มีเหลี่ยมบ่มีลายใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นถ้าถึงว่าเป็นคนมีวาจาไพเราะมีร่างกายสมส่วนประกอบบริบูรณ์ผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใสคนมีศีลข้อนี้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายสังเกตดูคนมีศีลมีธรรมผิวขาวผ่องใสหรือว่าดูแล้วมีอำนาจกล้าขัวกล้าเก่งขามเพราะว่าเขารักษาศีลข้อที่สี่ไว้ดีเป็นคนอุไหนมีอันเป็นคนสัจจะวาจาอุใดประกอบธรรมอันนั้นมันถึงจะหนีกันฉะนั้นญาติโยมต้องมีศีลอยู่แล้วในข้อที่สี่นี่เขาจะมีร่างกายสมบูรณ์ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งแล้วก็มีกลิ่นปากอันหอมเหมือนกลิ่นดอกบัวคนที่อู้บดีคนที่คิจุอู้ในมีหั่นขอโทษโยมอ้องกับว่าเป็นคนปากเหม็นปากเน่าบางทีก็ไปเปรียบกับสัตว์สี่เท้าฉะนั้นอันนี้จะมามีการเปรียบเทียบอย่างนั้นปากนั้นโยมทั้งหลายมีกลิ่นหอมด้วยศีลด้วยธรรมอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งญาติโยมทั้งหลายย่อมเป็นคนมีวาจาดีศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไปบ่เป็นอ้างบ่เป็นใบมีริมปีปากนี่แดงแล้วก็มีระเบียบแบบที่เรียกว่ามันอยู่ในกรอบในกฎในกติกาฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายคนรักษาศีลข้อสี่ว่ามีดังว่ามีอย่างทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นอ้างว่าเป็นใบมีฝีปากแดงมีฝีปากแดงบัดจำบัดดำบัดจืดบัดจางมีปากเป็นมหาเสน่ห์ฉะนั้นนี่ก็เป็นอานิสงส์การรักษาศีลข้อสามและข้อสี่กล่าวโดยย่อและสังเขปญาติโยมฟังเอาละมันว่าเป็นเวลาเบาสมควรข้อห้าไปอู้กันพรุ่งนี้วันที่7 โมงแมลงปะกันที่วัดป่าดาราพิลมแม่ริมเชียงใหม่คืนนี้ปะกันที่วัดศาลาตำบลน้ำแพร่
งานเจริญพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปและรูปเหมือนครูบาเจ้าอินตาที่ล่วงลับดับขันไปวันนี้กินของงายปากที่บ้านอ้อยไม่ริมเนื้อบ่สักไกล10 โมงว่าตุลุงจะไปถึงอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมะเมตตากล่าวธรรมะดังนี้เราได้มีการดำเนินชีวิตแต่ละวันนี่แหละคือหลักการกินแต่คนจำนวนมากมันไม่ได้กินเพื่อทำหน้าที่มันกินเพื่อกิเลสกินเพื่อไปตอบสนองกิเลสกินเพื่อตอบสนองความอยากความกิเลสที่มันเกิดขึ้นเราจะเห็นนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันที่เราฉันทางสายเอกอาหารทุกชนิดเรารวมกันในบาตรหมดนั่นแหละคือกินเพื่อทำลายรูปรสกลิ่นเสียงให้หมดไม่ให้มีกินไม่ให้มีรสเราจะต้องดับรูปรสกลิ่นเสียงมันทุกวันนี้เราไปจัดระบบอาหารเป็นหมวดเป็นหมู่ให้มันเกิดความสวยงามพวกเราทั้งหลายธรรมชาติของกิเลสเนี่ยมันจะหลอกเราหมดมันหลอกให้เรากินหลอกให้เราหลงหลอกให้เราเป็นทาสหลอกให้เราเป็นคนใช้มันธรรมชาติจิตเนี่ยมันจะเป็นติดของธรรมชาติถ้าจิตได้รับการฝึกฝนอบรมจิตนั้นก็จะอยู่เหนือธรรมชาติอยู่เหนือธรรมชาติแล้วทุกคนเนี่ยไม่ได้ฝึกจิตจึงเป็นธาตุของธรรมชาติหมดเรียกว่าเป็นธาตุรู้แต่หูรู้ก็ดีใจเสียใจตารู้ก็ดีใจเสียใจจมูกรู้ดีใจเสียใจลิ้นรู้ดีใจเสียใจเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแต่ธรรมชาติที่หัวใจของคนที่มีธรรมะตารู้มันก็จะบอกให้เราสงบรู้หูรู้ในเสียงมันก็บอกให้หูนั้นเราสงบรู้จมูกสัมผัสกับกลิ่นมันก็บอกให้เราสงบรู้ลิ้นสัมผัสกับรสชาติอาหารมันก็บอกให้เราสงบรู้มันไม่ให้เราเกิดอาการสำแดงอาการคือในที่คือสงบรู้บอกคือสงบรู้เหมือนเราเดินเบาๆนะคือความว่าสงบเหมือนเราเดินเบาๆไอ้คนนอนมันยังไม่รู้ว่าเราเดินเราเข้าออกมันก็ไม่รู้ว่าเราเดินนั่นแหละว่าเดินเบาๆนั่นแหละคือสงบรู้เป็นแบบนั้นเมื่อเรามีความว่าสงบรู้นี่มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดทุกวันนี่เราวุ่นวายรู้มันเราวุ่นวายได้ไปรู้มันแล้วก็หลงมันแต่ถ้าเราสงบรู้มันเราไม่หลงมันถ้าเราสงบรู้เราจะอยู่เหนือมันถ้าเราสงบรู้เราจะอยู่เหนือมันเราต้องพิจารณาสงบรู้สิ่งที่รู้ไม่สามารถทำให้จิตเรานั้นสะเทือนหวั่นไหวได้เมื่อเราสงบรู้สิ่งที่เรารู้ก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ที่กายที่จิตเราได้เรามีหน้าที่ของมันคือรู้เท่านั้นรู้เอาเราไม่หลงไหลมันเราไม่พูดกับมันเหมือนธรรมชาติของคนเราไม่พูดกับเขาเนี่ยเขาก็ไม่อยู่กับเรา
เขามาขออะไรกับเราแล้วเราสงบนี่เขาก็ไม่มานี่แหละแต่ถ้าเราคุยกับเขาเราต้อนรับเขาก็มาเป็นระยะเหมือนเราไปต้อนรับความสุขเกิดก็เกิดอาการดีใจเสียใจนี่คือนั่นแหละคือการต้อนรับมันทุกข์เกิดก็ต้อนรับมันดีใจเสียใจกับมันนั่นแหละคือการต้อนรับแต่ถ้าสุขกับทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ต้อนรับมันสงบรู้ที่สุดสุขก็ไม่เกิดทุกข์ก็ไม่เกิดที่สุดสุขก็ไม่มาทุกข์ก็ไม่มาเดี๋ยวเรามีสติรู้เรื่องธรรมชาติสุขเปรียบเสมือนหมาทุกข์เปรียบเสมือนไก่หมามาเนี่ยเราไม่เอาเข้าให้มันกินและแถมไล่หมากับไก่เนี่ยไก่กับหมาที่สุดมันก็ถอยออกไปที่สุดไก่กับหมามาเราไม่ต้อนรับไม่เอาเข้าให้มันกินสุขกับทุกข์เป็นดังเช่นนั้นหมากับไก่ก็ไม่มาสุขกับทุกข์ก็ไม่เกิดเมื่อเราไม่ต้อนรับมันที่มันมีปัญหาคือเรามีสติไปต้อนรับมันทุกวันเมื่อเราเข้าให้หมากินทุกวันหมามันก็มาทุกวันมันเหมือนหมาข้างถนนน่ะมีคนเอาเข้าให้มันกินทุกวันมันก็มารอทุกวันเห็นไหมคนก็มาทุกวันแล้วมันก็ได้กินอาหารทุกวันนั่นแหละแต่ถ้าเราไม่เอาเข้าให้หมากินหมามาแล้วเราก็ไล่มันไก่มาเราก็ไล่มันเราไม่ต้อนรับมันไม่เอาเข้าให้มันกินน่ะหมากับไก่มันไม่มาฉันใดสุขทุกข์เราไม่ต้อนรับมันนะสุขทุกข์ก็ไม่เกิดเพราะว่าสุขทุกข์มันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมารู้เรื่องธรรมชาติความโลภความโกรธความหลงสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติรู้ว่ามันเป็นพิษรู้ว่ามันเป็นภัยเราก็ละห่างอยู่ห่างมันอย่าให้มันเกิดขึ้นอย่าให้มันมาอยู่ใกล้เนี่ยเราจะให้มันเราต้องหยุดอย่าให้มันอยู่ใกล้เรามันอันตรายเหมือนบ้านที่มีลูกสาวแล้วก็มีหนุ่มที่ไปมาหาสู่บ้านตลอดเวลาอย่างนี้โอกาสที่ลูกเราจะหลงผู้ชายที่เข้าบ้านออกบ้านเรามันมีเปอร์เซ็นต์สูงเพราะฉะนั้นพวกเราต้องให้ลูกสาวเราอยู่ห่างๆหรือให้ผู้ชายไม่ให้ผู้ชายคนไหนเข้ามาสู่บ้านเราโอกาสที่ลูกเราจะไปหลงเขาจะไปหลงลูกเรามันก็ไม่มีนี่คือวิธีป้องกันก็คือการมีสติจึงเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้จิตหลงธรรมชาติไม่ให้จิตติดธรรมชาติไม่ให้ติดอยู่ใต้อำนาจของธรรมชาติสติจึงเป็นเครื่องป้องกันให้กับจิตเหมือนแม่สติเหมือนแม่ป้องกันแม่ดูแลลูกป้องกันไม่ให้ลูกยุงมากัดลูกแม่นั่งดูลูกอย่างดีไม่ให้มดมากัดลูกแม่จะต้องเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่ลูกทารกแรกเกิดนั้นเกิดมาแล้วแม่จะต้องจัดการบริเวณสถานที่แห่งนั้นแม่มีสติแม่จะต้องเตรียมทุกอย่างที่ทารกแรกเกิดจะต้องใช้มีมุ้งครอบเพื่อป้องกันยุงอย่างนี้ไม่ให้กัดลูกนี่แหละพวกเราแม่มีสติและสติเปรียบเสมือนแม่คอยดูแลจิตแม่เป็นผู้ประคับประคองลูกเปรียบเสมือนจิตสติก็คือประคับประคองจิตเนี่ยพวกเราต้องมีสติอยู่กับธรรมะเอาสติอยู่กับเอาสติไปควบคุมจิตให้จิตพึ่งพาธรรมะเช่นสติบอกให้จิตนั้นอดทนเนี่ยมีความอยากก็ให้จิตนั้นอดทนให้จิตนั้นมีวิริยะไม่ตอบสนองความอยากสติมันก็จะมาสอนจิตเหมือนพี่สอนน้องเหมือนแม่สอนลูกสติเป็นเช่นนั้นถ้าจิตมันฟังจิตมันก็ปลอดภัยจิตนั้นก็มั่นคงในพวกเราทั้งหลาย
เราต้องมีสติ ทุกวันนี้คนส่วนมากมันขาดสติไม่มีสติไม่เอาสติมันจะอยู่ใต้อำนาจธรรมชาติจนตายทุกข์จนตายสุขจนตายทุกข์จนตายสุขจนตายเพราะเราไม่สามารถแยกแยะธรรมชาติออกได้ถ้าเราแยกแยะธรรมชาติได้แล้วเราก็จะไม่ทุกข์โดยเฉพาะอายตนะนี่สำคัญที่สุดตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ความทุกข์ไม่ได้นอนในจิตใจเราไม่ได้อยู่มาพร้อมกับเราเกิดความทุกข์เป็นของนอกกายความสุขก็เป็นของนอกกายเมื่อตาอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจพอใจสิ่งใดมันก็บอกว่าความสุขมันไม่พอใจสิ่งใดมันบอกก็เกิดความทุกข์เห็นไหมสุขทุกข์มันเป็นของนอกกายนอกจิตมันไม่ได้อยู่ในกายในจิตแต่มันอยู่ภายนอกมากระทบมันไม่ได้นอนนิ่งอยู่ในจิตเราตั้งแต่เราเกิดในความทุกข์ไม่ได้เกิดมาพร้อมเราเกิดความทุกข์ก็ดีความสุขก็ดีมันไม่ได้เกิดมาพร้อมเราเกิดมันเกิดนอกกายนอกจิตเหมือนเด็กความทุกข์ก็เปรียบเสมือนเด็ก6 ขวบ3 ขวบเราไม่ให้ขนมให้มันกินมันก็ออกอาการมันสำแดงอาการแบบนั้นแหละพอไม่ได้กินขนมมันก็ไม่ออกอาการหรือว่ามันถูกเรียกว่า2 สิ่งกระทบกันมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเห็นไหมทุกอย่างมันต้องมี2 สิ่งเกิดขึ้นมีความเห็นแท่นตาเห็นรูปมันเกิดคำว่าชอบใจเกิดขึ้นเห็นไหมนี่แหละอาการ2 สิ่งกระทบกันรวมกันจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นเช่นตาเห็นรูปมันก็เกิดสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเกิดขึ้นหูได้ยินเสียงอาการ2 สิ่งหูกับเสียงกระทบกันมันจะเกิดอาการสุขกับทุกข์เกิดขึ้นพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเห็นไหมมันไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับเราเกิดสุขกับทุกข์เลยพวกเราจมูกสัมผัสกับกลิ่นเนี่ยเห็นไหมมันเกิดอาการสุขกับทุกข์เกิดขึ้นพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นอาการ2 สิ่งรวมกันจึงเกิดคำว่าสุขกับทุกข์นะพวกเราทั้งหลายอยู่คนเดียวมันไม่ทุกข์มันไม่มีคำว่าทุกข์ไม่มีใครทำให้มันทุกข์ในพวกเราทั้งหลายทุกข์นั้นก็ถ้ามันถึงแม้มันจะทุกข์มันก็ทุกข์แค่ความรู้สึกอยู่เราไม่ตาไม่เห็นรูปมันก็ไม่ทุกข์ตามันก็สงบหูมันไม่ได้ยินเสียงหูมันก็สงบจมูกมันไม่ได้สัมผัสกับกลิ่นสนุกมันก็สงบเราจะสังเกตได้ลิงสัตว์นานาชนิดหรือมนุษย์คนเรานี่แหละนอนหลับถ้าไม่มีเสียงกระทบเนี่ยมันจะไม่ตื่นแล้วมันก็นอนยาวถ้ามีสิ่งใดมากระทบเนี่ยเห็นไหมมันจะตื่นนั่นแหละมันเรียกว่ามีอาการ2 สิ่งกระทบอาการ2 สิ่งรวมกันแล้วจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นเห็นไหมหูได้ยินเสียงเนี่ยจึงเกิดคำว่าเกลียดก็เกิดขึ้นที่หูรักชอบเกิดขึ้นที่หูอีกนั่นแหละตาเห็นรูปมันก็เกิดอาการชอบรักหลงเกลียดอีกเกิดขึ้นอีกนี่แหละอาการ2 สิ่งรวมกันจึงเกิดสิ่งนี้เมื่อมีสิ่งนี้มันจึงมีสิ่งนี้เมื่อมีตามันเห็นรูปมันก็เกิดความทุกข์เมื่อตาเห็นรูปมันก็เกิดความสุขเนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละชีวิตเราอาการ2 สิ่งรวมกันจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นให้เราเข้าใจแล้วว่าสาทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากตา
ถ้าไม่มีสิ่งใดมากระทบมันก็ไม่ทุกข์เหมือนเราอยู่ในบนดอยในป่าในเขาเนี่ยอยู่แล้วไม่มีคนหรือมีคนจำนวนโคง2 คน 3 คนอย่างเงี้ยคำว่าความอยากมันไม่เกิดคำว่าความทุกข์มันก็มีน้อยเนี่ยพวกเราทั้งหลายเราจะพิจารณาดูว่าเรามาเข้ากรรมฐานทางสายเอกนี่เรามาวิปัสสนาทางสายเอกนี่ทำไมเราถึงไม่หิวทำไมเราถึงไม่หิวเราพิจารณาดูเพราะตาเรียกว่าอายตนะไม่ทำงานหรือทำงานน้อยลงมันก็เหมือนเครื่องเนี่ยเครื่องปั่นน้ำมันเนี่ยเครื่องไฟฟ้าเนี่ยหรือน้ำมันรถนั่นแหละน้ำมันรถเมื่อเราวิ่งแล้วน้ำมันมันก็หมดพอเราใช้พลังงานรถมันไม่วิ่งน้ำมันมันก็ไม่หมดฉันใดอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเกิดความว่าสงบเมื่อมาสงบแล้วมันก็รักษาพลังงานตาก็ไม่ต้องทำงานหนักหูก็ไม่ต้องทำงานหนักลิ้นก็ไม่ต้องทำงานหนักจมูกก็ไม่ต้องทำงานหนักกายกับจิตก็ไม่ต้องทำงานหนักเมื่อเราไม่สูญเสียพลังงานความหิวมันก็ไม่เกิดเพราะเรามาอยู่ทางสายเอกความรู้สึกมันเหลือน้อยลงความคิดมันก็เหลือน้อยลงการรับรู้ก็เหลือน้อยลงเนี่ยมันไม่ทำงานเหมือนกันแต่มันทำงานน้อยลงดังคนที่ทำงานทั้งวันมาย่อมหิวข้าวมากฉันใดคนที่มีความรู้สึกมากมันก็มีคนที่มีความรู้สึกมากทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะเกิดคำว่าหิวข้าวมากคนที่ไม่ทำงานมันจะไม่เกิดคำว่าความหิวฉันใดผู้ที่เข้ากรรมฐานจิตมันสงบตามันสงบจะอายตนะมันสงบคำว่าหิวก็ไม่เกิดมันเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันทำงานทั้งวันตาเห็นใบไม้เห็นไหมมันก็ไม่รู้สึกเกิดความอยากหูก็ได้ยินเสียงนกมันก็ไม่รู้สึกเกิดความอยากเห็นไหมจมูกสัมผัสกับกลิ่นธรรมชาติมันก็ไม่เกิดความอยากแต่พวกเราทั้งหลายลิ้นเรากินกับอาหารธรรมชาติมันก็ไม่เกิดความอยากลูกดูแลอยู่ในป่าในพระธุดงค์ถึงเพราะฉะนั้นการเดินธุดงค์อยู่ในป่าที่ไม่มีคนเนี่ยมันไม่มีสิ่งใดกระทบไม่มีสิ่งใดให้เรารู้มากมันจึงเกิดคำว่าทุกข์น้อยถ้ามันลุกมากถ้ามันรู้มากมันจะทุกข์มากในพวกเราทั้งหลายต้องพิจารณาส่วนมากทุกข์เนี่ยมันเกิดจากภายนอกมากระทบภายในเช่นอายตนะภายนอกอายตนะภายในนี่ถ้ามันไม่ได้รับการฝึกฝนมันจะเกิดความทุกข์ตลอดถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนอายตนะมันก็สงบเมื่อสงบมันก็ไม่ทุกข์ที่มันทุกข์เพราะมันไม่สงบเนี่ยพวกเราต้องเข้าใจว่ามันไม่สงบเราต้องพิจารณาไม่ว่าชาติไหนในโลกพวกเราทั้งหลายชาติไหนในโลกมันมีความทุกข์เสมอเหมือนกันหมดคนอยู่อเมริกาก็มีความทุกข์คนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีความทุกข์ไม่มีประเทศไหนในโลกความทุกข์ไม่มีความทุกข์ไม่มีเมื่อคนนั้นมีสติมีปัญญาคนที่มีสติมีปัญญาจะไม่มีคำว่าความทุกข์หรือความทุกข์ก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายคนที่มีสติมีปัญญาความสุขก็ไม่มีค่าความสุขไม่มีค่าไม่มีความหมายรู้ว่าสุขกับทุกข์มันเป็นของร้อนทั้งสิ้นรู้ว่าสุขกับทุกข์เป็นสิ่งที่คงสภาพเดิมไม่ได้จะไม่ยึดติดรู้ว่าสุขกับทุกข์มันแปรสภาพเราไม่ยึดติดมัน
มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จากเราไปเข้าไปเช่นนี้เหมือนเรานั่งเครื่องบินนั่นแหละแล้วก็ผ่านประเทศต่างๆในโลกผ่านทวีปต่างๆในโลกเหมือนเรานั่งรถผ่านจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเราหมดมาแค่เรารู้แล้วผ่านรู้แล้วผ่านรู้แล้วผ่านภาษาพาว่าให้เรารู้เฉยๆให้รู้เฉยๆหรือรู้สึกตัวสองคำรู้สึกตัวก็คือรู้เรื่องกายนั่นแหละว่ามันเจ็บปวดนะรู้สึกตัวก็ให้รู้ว่าว่าร่างกายมันปวดก็เป็นธรรมชาติของมันให้รู้ความจริงว่าร่างกายมันเจ็บปวดใครบ้านเกิดมาร่างกายไม่เจ็บปวดไม่มีร่างกายไม่เจ็บป่วยไม่มีใจไม่สบายใจมันไม่มีเราต้องธรรมชาติเบื้องต้นแต่ถ้าเรารับการฝึกฝนอบรมเราจะรู้เรื่องธรรมชาติเราจะอยู่เหนือธรรมชาติเจ็บป่วยก็รู้ว่าเจ็บป่วยหัวใจของคนที่มีวิชาปัญญาจึงรู้ความจริงอยู่เหนือความจริงจะแก่ก็ตายไม่แก่ก็ตายจะหนุ่มก็ป่วยไม่ก็คนแก่ก็ป่วยเด็กก็ป่วยความว่าเจ็บป่วยเหมือนกันหมดจะเป็นโรคก็ตายไม่เป็นโรคก็ตายจะไปหาหมอก็ตายไม่ไปหาหมอก็ตายเราจะเห็นความเป็นจริงแบบนี้เราจะไม่หลงนี่คือกลัวตายพอกลัวตายก็เงินมาหาทั้งชีวิตไปทุ่มเทกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บหมดเงินหมดแต่โรคภัยไข้เจ็บมันยังไม่หมดอันนี้คือปัญหาของเราคือเงินมันหมดแต่โรคภัยไข้เจ็บมันยังไม่หมดในพวกเราต้องพิจารณาโรคภัยไข้เจ็บมันยังไม่หมดเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันไม่หมดมันก็เกิดความทุกข์เพราะเงินมันหมดนี่แหละเราขาดสติกลัวตายเราขาดปัญญาเราก็กลัวตายไม่มีใครเกิดมาไม่ตายไม่มีใครเกิดมาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันเป็นปกติเสมอเหมือนกันหมดเรียกว่าผู้ที่มีวิชาปัญญาจึงรู้ความจริงเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายคนที่มีวิชาปัญญามันก็ใช้มันเกิดมาแล้วมันก็จะระหว่างที่มันแก่มันเจ็บระหว่างที่มันจะตายมันก็จะมีสติบำเพ็ญเพียรทำความดีนะทำความดีระหว่างที่มันแก่มันจะแก่ด้วยความดีเจ็บด้วยความดีตายด้วยความดีดังทหารตายในสนามรบนั่นแหละเห็นไหมทหารตายในสนามรบและทหารทำหน้าที่ความดีให้กับประเทศชาติในพวกเราทั้งหลายเราทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบถ้าเรามีสติจะตายความดีดังทหารชายที่ไปรบในชายแดนเหมือนทหารพราน5 คนตายเพราะปฏิบัติหน้าที่ถึงแม้เขาตายเขาก็ภูมิใจได้ทำหน้าที่ปกป้องชีวิตคนปกป้องแผ่นดินปกป้องประเทศชาติเห็นไหมได้รับว่าตายแล้วเกิดประโยชน์คนส่วนมากแก่ก็ไม่เป็นประโยชน์นะไม่เป็นประโยชน์มีจำนวนมากเกิดมาแล้วเบียดเบียนพ่อแม่ลูกที่เกิดมาแล้วไม่เป็นประโยชน์กับพ่อกับแม่เกิดมาแล้วเบียดเบียนพ่อแม่เกิดมาแล้วทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ตลอดเวลาเนี่ยก็มีอีกจำนวนมากลูกเนี่ยเกิดมาไม่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นที่เราพูดว่าเกิดมาไม่เป็นประโยชน์ส่วนลูกที่เกิดมาแล้วและเกิดประโยชน์เป็นประโยชน์เกิดมาแล้วแสวงหาแก่นของความดีสาระของความดีเกิดมาแล้วพึ่งพาธรรมะอาศัยธรรมะเนี่ยเกิดมาแล้วอาศัยธรรมะพึ่งพาธรรมะ
ในพวกเราทั้งหลายจึงเกิดคำว่าความดีเกิดขึ้นจึงรู้ว่าความดีเป็นที่พึ่งของกายของจิตจึงรู้ว่าความดีเป็นอาหารกายเป็นอาหารของจิตจึงรู้ว่าความดีเป็นอาภรณ์ของกายของจิตจึงรู้ว่าความดีเป็นแสงสว่างให้กายกับจิตนะพวกเราทั้งหลายจึงรู้ว่าความดีคืออาวุธเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้กายกับจิตเป็นหลงสิ่งที่เป็นอกุศลที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตรามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในข่าวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี521064750สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำได้ที่0818815690ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันसुभरो च अप्पकिच्चो च सल्लहुकबुद्धि सन्तीन्द्रियो च निपहो च अप्पगभ्भो कुलेषु अननुगिद्धो केचिताणभूतद्री ससावा थावराव अनवशेषा दीघावाये
मध्यमा रसकाणुकफूला बसंती आणि दूरे भूतावा संभवे शिवा सप्ते सत भवन्तु सुखितः न परो परं निकुब्बेथ नातिमन्येत कथचिन कञ्ची व्यारोसना कटिघसंज्ञा नायि मन्यस्य दुःखमिच्छेय सर्वलोकस्मिन् मानसं भावये अपरिमाणम् बुद्धम् अरोचतिरियं च असम्बाधम् अविरम् असततम् विगतमेधो ये संसतिम् अधिष्ठेया ब्रह्ममेतं विहारमिदमाह चित्तं च अनुपगम्य शीलवादसनेन सम्पन्नो कामेषु विनेयगेहम् न हि जातु गभतियं पुनरेतीतिขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็ขอน้อมนำเรื่องราวในพระสูตรที่ชื่อว่าพระสุตตันตปิฎกนำมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันวันนี้ในขุทกนิกายวิมานวัตถุนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในอิทธิวิมานวัตถุก็กล่าวถึงวิมานต่างทองพระโมคคัลลานะถามว่าดูก่อนเทพธิดาผู้ประดับองค์ทรงมาลัยทรงภัตราภรณ์สวยงามวิมานกำเมืองถ้าคนเมืองบอกอู้แล้วไผจะอู้เจ้าคุณกำลังรับฟัง CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาสวัสดีครับท่านผู้ฟังตีฮักทั้งหลายครับมาป้ากับรายการบ้านเฮามันเน็ตกับ CM77.com นะครับวันนี้ผมก็ทำน้อยดำเนินรายการเด้อนะครับก็
ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงเวลาบ่าย2 โมง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุส่งเสริมพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินนะครับก็วันนี้ปะกันแหมวันหนึ่งนะครับก็ตักตายกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หายหน้าหายตาไปบ่ได้อู้เอ่ยกันตังวิทยุนะครับเปิดเพลงกันฟังเพลงห้องก็ฟังรายการต่างๆนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็กำลังปรับปรุงสถานีเนอะนะครับเพราะว่าทางคอมพิวเตอร์นะครับก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับยังใช้บัตรได้เต็มที่นะครับก็ต้องขอสุมาอภัยตัวแล้วกันนะครับที่ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็ตอนนี้ก็มาฟังอย่างนั้นก็ลองฟังพอแล้วกันเนาะนะครับในการวันนี้นะครับ ท่านกำลังรับฟัง CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตลาอิมินาสักกะเลนะน้อมสักการะองค์พระสถานยกมือ10 นิ้วไก่คิ้วเกษาข้าขอปูจาไหวสากลมเก่าองค์พระสัมมาศาสดาเจ้าผู้ทรงปัญญาท่วมท้นสง่าราศีปารมีมากล้นประเสริฐเลิศด้วยพระคุณท่านทรงพิทักษ์พระศาสตร์บ่อศูนย์เมตตากำจุนตรัสมูลกิเลสใดแผ่บุญกำจุนแก่สัตว์โลกใดคือเขาพ้นภัยไร้ทุกข์ลดพ้นจากกองอบายมุขได้หันแสงแก้วแสงไฟท่านเป็นประทีปแก้วดวงสดใสฮือกำเนิดไตรรัตนะเจ้าตั้ง3 ประการใส่งามบ่เศร้าระบือนามไปตัวต้องราชธานีมีไตรรัตน์พร้อมน้อมกราบด้วยวันตีองค์แห่งพระพุทธชินสีตรัสรู้ชอบดีรู้โลกแจ่มแจ้งเจ้าพุทธทุกคนจดจำเตื่อมแท่งช่วยกันแนะนำจะไว้คือแพร่ขจายขยายไปใจเจ้าพุทธก็จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติเกิดความเรื่อมใสแก่คนทั่วไปอยู่ในโลกลาพระธรรมนำสุขทุกเมื่อแก่ข้าจะขอนำมาประพฤติข้าขอน้อมใจไว้สาระนึกถึงพระธรรมเจ้าบวรคือผู้แนะนำซึ่งคำสั่งสอนศิษย์พระชินวรทุกพระองค์เจ้าทุกพระองค์เนิดเจ้าผมก็จะเอาข้าวห่ำเรื่องธรรมะเรื่องธรรมหาจารย์มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพื่อประดับความรู้ซึ่งพอออกภาษาลาพระเจ้าวัดวาอารามต่างๆทุกแห่งในอดีตมากระจักเตศธรรมมหาชาติกันนะครับพุทธจนแล้วลอยกระทงพุ่นครับก็กันทศพรกันหิมปานกันตานะขันเนาะวันณประเวทกันตุจกกันจุลปนกันมหาปนกันกุมารเนาะกันมัทีกันสักบันกันมหาราชกันสักติและก็กันนครกัน13กันพอดีจะมาเล่าคือพี่น้องได้ฮับฟังหลายวันอยู่นะครับผู้สนใจใคร่ในธรรม13กันโปรดฟังเป็นข้าวห่ำกระเมืองวันนี้จะให้พี่น้องหมู่บ้านเฮาได้ฟังกันที่7กันที่7กันมหาปนกันที่8กุมาร
กันที่9 นาทีจะคือพี่น้องได้รับฟังเป็นข้าวห้ำกับเมืองครับกันทวน7นี่กันมหาปนลำดับธรรมันเทศนาถึงมหาปนกันทวน7ปริเชตอันพระพุทธเจ้าหากเทศนานมาส่วนพรามผู้หาพายามบดใดกันว่างวายนาเข้าไกลสู่ดงขวางด้วยหนต่างอันผ่านเจตบุตรหากบอกมันก็เตียวโศกป่าหิมอาวันแลจะเตะเทละโลเอาย่อๆดีกว่าดอกเป็นข่าวห้ามแต่จัตตาปัดตังกำยังบ่แล้วก้อยฟังเตอะแก้วแม่เมยปลายปอมฝนตอนปู่พามเท่าหน้าผากเขียมขนปะโตกันมหาปนท่วน7เด้อเจ้าก้อนใกล้ตามทำองค์คำเหนือเกล้าไข่ฮือหมู่เฮาได้หูปู่เท่าปุ่มหลามหลอกพามเสียหูใจจึงชอบสู้ยินดีบุญเข้าป่าไม้ไปปะฤาษีอัตจุตตะชียินดีบ่น้อยจึงจากกำหวานเหมือนตาลสูนอ้อยตีข้างหิมดอยเมื่อนั้นตุกพ่องก็จ้าปุจฉาที่สั้นเหมือนเป็นห่วงอันมาเหมือนเท่าแก่ข้าวเก่ากำซักเสริญจนฤาษีเจินย่างนอนกินข้าวลุงแจ้งลอยถีทะชีผู้เท่าถามถึงรำเนาป่าไม้วงกฎคีรีมีไหนแต่ไส้ขอตัวตั้นได้ไขมาหนตางกดโกงองค์ตาภาษาวิชัชนาไข่จ่าตอบถ้อยเป็นป่าดงนาลูกขาใหญ่น้อยพ่อผุนดีกอยหมดล่ำอาสมฤาษีมีใกล้หนองน้ำกลางเถื่อนถ้ำปูดอยดอกบัวดอกป้านพ่อปุ่นดีขอยยามลมจอยหอมตัวปากกว้างดอกซ้อนหอมไก่ดอกไม้ดอกไม้ดอกตั้งดอกเล็บมือนางอ่อนก้อมดอกสัลปีก็มีพั่มพร้อมตายเหินตันล้อมเอ็งจันของกินอิ่มต้องก็มีเหมือนกันบรรนุนบตันม่วงมันบาห้าหมู่พาราหารคือลูกไม้หัวมันนั่นนะครับพาราหารสุกหวานอยู่ท่าสัปปะขวยามากล่ำโกดสอไม้เห็นบ่แฟนตุ้มน้ำก้อยแก็บตีนถ้ำคำยวงละสมูลละเว้งปิวแดงกองหลวงฝ้ายเขือเป็นปวงขิงแกงยาแก้สัตว์มีหลายนกลายนกแต่ไก่เถื่อนนกแลแหลวหุ้งกะว่าวทันไหนไก่แจ้นกทุ่งแหลวหลวงหัวยุ่งแซวดงก็มีนกสปะในป่าในดงแต่มีตังนกเก้านกเขาละหงปาตาเอื้องดงตุ่มมงนกเป่าหน้าเขียวติดตังนกเขียวติดตังตังนกแขกเต่านกยางแยงเงาขอบน้ำสัตว์สี่ตีนกินหญ้าและน้ำก็มีจุกำจุปายละมั่งตำแน่จอนแจ้มีหลายกวางทลายงัวแดงเสือแผ่วราชสีนางนีบางแบ้วมีตังควายแล้วแหดจ้างโบกขลนีบ่มีเป่าว่างกลางป่ากว้างหิมดอยป่าข้าวป่ากั้งตังหูปล่อยหูปูหอยป่าแค่ตามอยป่าเจือเสียงท่านป่ายเจือเสียงท่านป่ายเจือเพื่อใจเองเมื่อตาภาษา
ฟู่จาก่าวต้านใจพรามก็สุกบันยิ่งนักจึงลาละสีที่อยู่สำนักจักหนีต้องพ่ายอำลา10 นิ้วน้อมก้มก้อมเกษาปะทักขีนาแล้วเข้าปากกว้างวงกฏคีรีเป็นที่สืบสร้างมักกาต่างต้านไทยกันตัสปนม่อนคนก้อนไก่ยกมือกับไหววันตาสั่งวัฒนาอำลาตะอิตนี้วาดวังกรรมก่อนเลยนายเฮยถามจะไปเขาวงกฏนะจะไปเสาะขอจารีกันหามาเป็นคนใจคือนางอมิตตาเมียฮักเนาะก่อนจะออกไปก็ยกมือไหว้วันตาหรอปะทักขีนาคือปะทักศีลและก็เข้าปากกว้างวงกฏคีรีเป็นที่สืบสร้างมักกาตาต้านไทยจะได้ละครับทีนี้กำลังเขาก็จะมาให้ท่านได้ฟังกันทวนแปดจะเป็นข้าวห่ำกำเมืองให้พี่น้องได้รับฟังกันกุมารละบันก็รู้สึกว่าเป็นที่นิยมกันเลิกกันนี้นะครับเชิญท่านฟังต่อจากนี้ครับเดือน20ลอยกระทงเดือนเปงกาอย่างนะครับเปิ้นจะเตะทำมหาชาติหลายวัดหลายวาทีเดียวครับจะมีการจะตั้งทำมหาชาตินั้นจะต้องตั้งขันตั้งหรอกมันมีขันตั้งจางร้อยมาร้อยอย่างเนี้ยนะครับขาดราชวัตร4แจงนาวิหารขาดราชวัตรเวทปลูกต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะในวิหารก็มีตุงตัวปึ่งตุงอะไรอย่างนะโอ้หลายอย่างแล้วครับลองถามทุกเจ้าเดินเดี๋ยวคือเข้าใจเตะทำหาจ่าโตประดึงขึ้นขันหลวงบนโลกเอาครับมาฟังกันกุมารบันกันท่วน8คือเป็นน้องได้ครับฟังครับถ้าจะเป็นเตะทำเมื่อกี้บอกว่าขึ้นนะโมบาลีอย่างเสร็จก็จะสาธาโวฟังลาปุริสาตังหลายอาสโมอันว่าอาสลมนี่บทแห่งพญาเวสสันตละอันไกลมาตราเต้าใดจูกาจักรพามมันก็เตียวไปด้วยหนทางไกลอันเจ้าจะตุตละลิสีใสหากบอกเสียงหนทางเต้านั้นแล้วมันก็ไปถึงจะข้างฝั่งแก้วโบคลานีเขาก็จะเป็นธรรมนะมันยาวเลยก้อนออกมาเป็นข้าวพี่น้องฟังย่อขึ้นคือกุมารบันกันท่วน8ลองฟังกันเนาะไปข่าวซออัฏฐวัดจังฟังฮือที่สั้นกันท่วน8นั่น101 กถามี101 กถานะครับพรามเท่าหัวล้านโดนดันลูกขาต้องตูตังมาเข่าวงกฏทันจนถึงเวลาค่ำมาเกิดกันยามเมื่อตะวันขะค่อยพรามเท่ากับยุดพักในดงสิ่งขอนเพื่อจักรับนอนรอวันลุ่งเพื่อเมียตั้งหลังบ่อหวังเสแสร้งยุดพักเอาแหงสืบเจื้อรอวันลุ่งขวายจายบ่หังเฮือเพื่อขอส่งเจ้ากุมารจักขอเดียวนั้นมันบอกเป็นการแม่ขอกุมารเปิ้นจักบอกคือพรามเท่าผมอ่อยก้อยเยาะยงยื้อฮือแม่มัดซีหนีป้นลุงแจ้งร้อยถีดีใจเหลือล้นสมกับด้านด้นต่างมามัดซีแม่ไทยเข้าไพรพฤกษาหาผลมาไม่ละมาถวายตั้นเจ้าพรามหันได้การกรานเข้าไปเฝ้าหมอบเนบคิงเนากราบนบว่าอัตตาคือตัวข้าเนี่ยนะอัตตาม่อนข้ามาปบเพื่อขอส่งเจ้ากุมาร
ขอสองนอไทยไปเป็นลูกหลานขอตันภูบาลฮือตานแก่ข้าฟังถ้อยว่าจีพามพรามเต่าพรามเท่าผีบ้าปูนเวตนายิ่งนักเพื่อโพธิญาณนะครับ ก็เลยตานลูกฮักใจจักป่าปื้มยินดีส่วนสองนอไทยได้ฟังว่าจีกันหาจะลีหัวอกแตกบ้างโอ้ยปากันลบหนีนาทีใหญ่กว้างใบบัวอำพางหัวไว้น้ำตากระไหลนองสองแก้วหมอนไทยเหมือนใจขาดเสียงจีวีหัวพรามลากลั่นลากกั้นบุบตีองค์แม่มัดชีมีไหนเสียจ้อยสองกุมารห้ามให้หามัดชีพ่อพญาไว้สันตละเอาตาลให้ผู้พามหล่นดีไปอยู่ในหนองดอกบัวใบบัวบังหัวไว้มีไหนให้จ้อยแม่มัดชีบ่มาห่วงหาอะไรลูกน้อยลอยคอหนาวเย็นแจ่น้ำขอพระปิตาจุงมาช่วยก้ำกัวพรามปั่นปั่มเอาไปไอ้เจ้าแม่พรามเท่าก็ย่องเยาะเสาะหาขวัญใจเตียวตางลงไปในหนองน้ำกว้างป้อยหันห้อยตีนย่ำดินสี่ข้างย่างตัวกันลงหนองนี้องค์พระปิตาจูงมาจักจี้วอนสองสีเจ้ากุมารมาเถอะลูกฮักป้อจักกล่าวขานเพื่อโพธิญาณขอตาลูกล่าตัวเองจะได้สำเร็จสัมโพธิญาณหวังว่าอย่างอั้นจะคือตานลูกตานมดตานลูกตานเมียมดขอตานลูกจ้าลูกล่าลูกเป็นคันใดไต่ไปเบื้องหน้าขอสองลูกยาจุงคิดนอเจ้าขวัญตาก็ได้มาลำปิดจึงคิดลอดด้วยตุยมาขึ้นจากหนองน้ำไปปบปิตามอบแนบป่าตาฝ่าตีนป่อเจ้าพระเวสสันดรก้อนแขนนอเน่าเข้าสู่หัวคามาติพักแล้วอธิษฐานเพื่อตานลูกฮักใจจักสอบสู้ยินดีสามโลกแผ่นฟ้าทั่วล่าสุขียออัญชุลีป่าละมีเจ้ายื่นซองหัวใจไปกับพามเท่าสู่ป่าลำเนาหนนี้กูมาละบันกันทวนแปดนี้ขอยังเต้าอี้เนินนายข้าวบรรยายขอขยายเต้าอี้ตัวนี้วาดวังกรรมก่อนเลยนายเฮ้ยเดี๋ยข้าวกันกุมารบันพระเวสสันดรได้ตานจารีกันหาฮื้อปู่พามเท่านะครับเพื่อตัวเองจะได้สำเร็จสัมโพธิญาณในการตานบะจ่างว่าก็เดี๋ยวลองฟังกันต่อไปนะครับคือกันทวนเก่านะครับ การท่วนเก้าคือกันมัดซีหรือมัดทีคนเมืองเขาว่าอย่างอันนะครับประเด็นในแม้แต่เตศทำก็ต้องเป็นฉบับย่อไปแล้วการมัดทีนี่มันทู่มันหนานะเป็นธรรมะนะครับนะโมเสตยังปานันตังลัญญามหาปันทวีอนนาเตตวาพระมนัสสะปิยะบุตเตสุทิเนสุญาวะพลมโลกาเอกโกลาหะลังชาตังอโหสีลำดำธรรมันเตสนามาถึงมันสีกันทวนเก่าอันพระพุทธเจ้าหากเตสนามาส่วนว่าพยา
สาปัญโยตานตัญญาณอันประเสริฐอันพระโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศหากบ่ปรารถนาเอาปิยาปุตเตสุในเมื่อพญาสันเวสันตละตนผ่านแพ้วอันประสาทคือลูกแก้วเป็นตาเสียงมันบอกให้ดีแล้วพี่น้องโอ้จะเอามาอย่างไฟกวยใบเป้ามะนาวดองของมันได้หมดเอาหน่อยนี่นะเอาไปข้าวห้ามข้าวซองเนาะไปวานวีดอะครับกันทวนเก้ากันมาที90พระคาถาวิสัชจะนั่งฟังใจแต่เล่ามาทีท่าทวนเก้าขอเล่าไข่จ๋ามาทีกันนี่90คาถาต้านผาธนาพุทธาแผ่กว้างเกิดโกละหนกุศลไฟสร้างดินห้อนดอยคางยามนั่งแผ่นดินหวั่นไหวดังไล่ที่สั้นทลาบถึงอันดงไผ่เวทสันตละสุกอกใจนอพระทรงชัยได้ตานลูกแก้วสร้างอานิสงส์สมปานผ่องแผ้วเป็นหลังปกแนวเลิศล้ำเทพพระเทวาอารักษ์ช่วยกำตัวเถื่อนทำพงพีแถลงวันนะเป็ดเป็นราชสีเสือคงก็มีเสือเหลืองควายขว้างตัวนางพญาเนื้อคิงกระด้างนอนเกิดหนตางคางห้องสวะหาบวางกรกับนางมาทีไปเสาะหาลูกไม้หัวมันจะไปฮืออันไปตามพญาเวสสันตละพญาเวสสันตละสัมตานลูกคือปู่พามเท่าไปงูเทวดากับเป็นเสือสิงกระติ้งแหลกเนรมิตตัวเองมาเกิดขวางตางนางมาทีไว้ครับสวะหาบวางกรวิงวอนร้องมัดซีกับหมายจ้องต่างไปเหมือนเป็นลางไห้สั่งหอนหัวใจกึดหัวไป2กุมารหน่อยเก็บลูกไม้ยามสุกเป็นป้อยกลางป่าดงดอยก็มีนักตั้งหมากหำฟันหน่วยตานหมากฟักหมากซักหมากกล้วยหมากปิ่นเงียนพ่อหน่วยไม้หมากไฟหน้ากินไม้เกวนสีนินบักเกวนนะหมากเกวนสีนินหำหอกหมานอกหมากอ้อยมีพร้อมโลหมากหาดนมงัวสุกงามเป็นสร้อยไม้ขะตุ่มดอยสปะเนี่ยมักกระตุ่มดอยสปะค่ำมืดลงแรงแสงสุริยะจักลับเหลี่ยมน้อยดอยคำแสงจันทร์เคลื่อนค่อยลอยงามประจำเป็นแสงส่องนำดงดำปากกว้างไม่ได้กินในอย่างนั้นเนาะพระจันทร์พอออกละราชสื่อสิงสีเสือสัตว์ตัวเทพสร้างลีกฮือโหนตางนางเต้านอกจากแขวนแล้วเนาะหมู่นกคืนหังเสียงดังเศร้าๆมันมาซีกับย่างก้าวเฮือนนอนพอเดือนเป่งฟ้าหมู่ดาวข่าวผ่อนไก่ป่ายองกรกระต่ายล่าเล่นเกยได้พ่อกอยลูกน้อยเกยเล่นบัดนี้มาเย็นค่ำแล้วถึงอาสลมคืนคมบ่แค้วเสาะหาลูกแก้วกุมารหาลูกฮักตึงบัดตักตอบขานตุกไหนบ่ปานบ่หันลูกเต้าเจ้าแม่เตียวสัตโซเซสีเดหาเจ้าใจสั่นมัวเมาลูกฮักยอมือไหวสาวาตาถามตักประจักษ์ที่แจ้งดวงไทยองค์เจ้าปีไทยว่านางนอกใจมีจู้ผู้ใดจึงไปอย่างอันนางสยบไปองค์ใจแต่งปั้นตัดพ่อรำพันหนักน้องพญาองค์ใจแก้ไขเรียกร้องน้ำลูกถูกต้องตัวนาง
ผิวพันนาดน้องมีสีมองจางพ่อคิ้วกลางแปดฝุ่นสูญญาเอายาฮือดมปกห่มนอล่าลุกฟื้นคืนมาได้คิดทรงเล่าความจริงฮือนางเม่งมิดอุทิศลูกเต้าเป็นตานมัดชีดอบน้อมพร้อมสาธุการสร้างบุญสมปานภูบานตันเจ้าฮักผาธนาบุญญาต้นเก้านิปานไฟเอาเมื่อซอยสังวันนาขี่ยาข้าวจ้อยขอจบเรื่องถ้อยวาตีสวัสดีมีสุขตัวหน้าตุกต่ำจ้าอย่าได้มาใจท่านผู้ฟังก่อนเลยนายเอ่ยนี่กันท่วนเก้ากันมาทีปะโตแต่ใจคอนี่เนาะกันท่วนเก้ามี90 พระคาถาท่านกำลังรับฟัง CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาอิมินาสักกะเลนะน้อมสักกะละองค์พระสถายกมือ10 นิ้วไก่คิ้วเกษาข้าขอปูจาไหวสากลมเก่าองค์พระสัมมาศาสดาเจ้าผู้ทรงปัญญาท่วมท้นสง่าราศีปารมีมากล้นประเสริฐเลิศด้วยพระคุณท่านทรงพิทักษ์พระศาสตร์บ่อศูนย์เมตตาการลุนตัดมูลกิเลสใดแผ่บุญกำจุนแก่สัตว์โลกใต้เฮือเขาพ้นภัยไร้ทุกข์ลดพ้นจากกองอบายมุกได้หันแสงแก้วแสงไฟท่านเป็นประทีปแก้วดวงสดใสฮือกำเนิดไตรรัตนเจ้าตั้ง3 ประการใสงามบ่เศร้าระบือนามไปตัวต้องราชธานีเนี่ยมีไตรรัตน์พร้อมน้อมกราบด้วยวันตีองค์พระแห่งพระพุทธชินสีตรัสรู้ชอบดีหูโลกแจ่มแจ้งเจ้าพุทธทุกคนจดจำเติมแท่งช่วยกันแนะนำจำไว้ฮือแผ่ขจายขยายไปใจเจ้าพุทธจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติเกิดความเลื่อมใสแก่คนทั่วไปอยู่ในโลกล่าพระธรรมนำสุขทุกเมื่อข้าจักขอนำมาประพฤติข้าขอน้อมใจไหวสารำลึกถึงพระธรรมเจ้าบวรคือผู้นำแนะซึ่งคำสั่งสอนสิทธิพระชินวรทุกพระองค์เจ้าทุกพระองค์เจ้าวันนี้จะเล่าเรื่องกันทน10 11 12คือพี่น้องได้รับฟังครับก่อนจากในธรรมมาเป็นข้าวห้ำข้าวซอเพื่อจะให้ได้ฟังง่ายขึ้นเข้าใจดีขึ้นอย่างได้เฮาก็ดีจะไปละไปลืมกันนะครับเดือนนี้ลอยกระทงบุญแถมกรรมปัทเท่าเปิ้นเป็นที่นิยมหลายวัดหลายวาเตศธรรมมหาจารย์กันครับประเดี๋ยวก็หาฟังกันได้ยากนะครับเจิญถ้าฟังได้ต่อจากนี้ครับ กันท่น10กันสักกะบัน
ล่ำดำทำมันเตสันนามาลอดสักกะบันกันโทกันทวนสิบแขวดกฎหมายแคว้นลำเลิกกันประเสริฐด้วยตาหน้าปาลามีเตโสมักว่าเตวิสุขัตติเยสุและกับเมื่อเต้ากษัตริย์ฤาษีตั้งสองพระองค์ยังเจียนจาสาธุการโคมคืนตันซึ่งอันไปมาตั้งดังอันในกาละเมื่อนั้นพญาอินตนวิเศษหูแจงเจตหอละไทยก็คดิ่งในใจว่าอันยังเวตสันตะโรราชาในวันวานี้เห็นแหละพระอินทร์กระห้อนใจแล้วแหละตานลูกไปมาตกหมดเสี่ยงแล้วนะครับในการท่วนสิบนี่สักกะบันมี43พระคาถาเอาเป็นข้าวห้ามข้าวสอฟังง่ายดีเนาะท่านเจ้าวัดจังมาฟังกันนี้โบราณก่อนขี้ปื้นจี้ไข่จ่าเป็นข้าวทำองค์พระสัทธากวีล้านนาจักจ่าก่าวแท่งโพธิสัตว์ตั้งใจยังแจ่มแจ้งได้ตามคำแปลงเมียฮักกล่าวถึงพระอินทร์อยู่ถิ่นพำนักตามนักฟ้าเจ้าดาวดึงได้มาล่ำปิดตั้งจิตนึกถึงมานั่งลำพึงถึงมัดมาซีเจ้ากลัวคนข่มเหงบอกเก่งนอนเน่ามาขอตัวเอาไปใจตั้นจึงประแปลงตนนะทะแลงตนเป็นคนขี้ไร้เป็นพรามบาปใบเตวมาเข้าไปนมัดองค์พระสัทธาข้าขอชายาเอาไปไว้บ้านจะเอาเมียจะขอเมียไปไว้บ้านแถมหม้อโพธิสัตว์ถีใจดีเสี่ยงท่านได้ตานเมียแปลงแต่ตักหยาดน้ำหมายตานได้ตานเมียฮักใจจักโจมจืดยินดีโหตานเมียไปหลายคนเด้อตานเมียใจจักโจมจืดยินดี3โลกแท้ซ่องผลบุญฤาษีปืนธรณีวันไหวลั่นล่าล้วนสาธุการบุญตานแก่กล้าฮื้อตานชายาเมียฮักแต่กันเนาะอำนวยกับเกยกืดอย่างเอียนเนอะตานเมียไปหลายคนเหมือนกันเขาก็มันขอคือมันไปกันเนาะมันจะมีลูกกับกันโลกอันที่มีลูกนี่ตานมาได้เขาเคยเมียฮักพระอินทร์กับแปลงกายอ้อยหน้าทุนตักข้าคือตนเจ้าอินตาขอคืนเมียฮักองค์แก้วแก่นตาขอคือบุญญาต้านจุงเป่งปล่อยนี่พญาอินทร์ก็ยังปนตาลฮับไปแล้วนะแล้วยังเอาคืนฮื้ออยู่ครับอำนวยนี่เขาบอกคืนแล้วขอไปถึงโพธิญาณไก่มาห่วงห้อยเหมือนดาวข่าวลอยเลิศฟ้าพระเวสสันดรขอปอนบ่อจ้าเพื่อผลเบื้องหน้าเนื้อในปอนที่ขอนี้มี8ประการอินตาประธานส่งใจไฟอ้างข้อ1ฟังเด้อนั่นขอป้อตนสืบสร้างยกโตดเบาบางล่วงพ้นข้อ2มีใจไทยคนบาปล้นพ้นจากเปิ้นฆ่าราวีข้อ3เป็นที่ฮักใจยิงอิถีไพร่ฟ้ายินดีมีใจสอบสู้4อย่ามีใจอะไรหลิงลู่อย่าเหมือนหอยงูเลี้ยวกดนะเปียงมิ่งขวัญใจบ่ได้ละลดมาทีแม่เจ้าองค์คำข้อ5มีอายุยืนยาวฉนำมีใจเป็นธรรมนำไปเบื้องหน้ามีลูกมีหลานสืบสารตัวล่าเคียงคู่อาณาถิ่นแคว้นข้อ6นั่นนะอย่าได้ขับแค้นสินทรัพย์เนืองแน่นอุดมพักษาหารติบเนืองนองสุขสมมาฮือเจยจมบ่มีหมดเชียงข้อ7แถมลาอย่าได้หมดเชียงของตาลเป็ดเปียงหมื่นจันก่อนฮือม่วนก่อนฮือม่วนใจคนได้สอบสั้นบริสุทธิ์ใจอันตัวมาข้อ8สุดท้าย
ตั้งเป็นสังกาขอองค์ปินตาฮือปอนหม่อนน้อยเมื่อยามดับขันโศกันเศร้าซ้อยจิตล่องลอยไปบ่จ้าลอยสู่สวรรค์ดุสิตจันฟ้าอยู่เหนือแหล่งล่าเมืองคนเสวยวิมุตติอันสภาผลปั้มเป็นมงคลอยู่จนเก่งกล้าหากว่ามดขันลงมาแหล่งล่าคือมีบุญญาเหนือจันเป็นสัพพัญญูความหูที่สั้นถึงอรหันต์เจ้านิพพานสั่งวรณามาเต่าอีเต่านี้วาดวางกรรมก่อนเลยนายเฮยอันนี้เป็นกันที่10นะครับมี43พระคาถาสักกบันนะครับเนี่ยธรรมะก้อนมาเป็นข้าวห่ำข้าวโซคือพี่น้องได้รับฟังเพื่อเข้าใจง่ายขึ้นจะได้ละครับเดือน20กระทงเนี่ยพอดึงเตดกันก็หลายวัดหลายว่ากันทีเดียวครับแต่อำนวยเอามาออกวิทยุเพื่อคือเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้สนใจใครในธรรม13กันมหาชาติเท่านี้นะครับครับรับฟังต่อเลยครับการจะเต้ทำ13กันเนี่ยตะก้อนสมัยตะก้อนผมเป็นพระน้อยครูบาจะต้องคัดเลือกเอาเสียงอย่างทำมหาราชกันต่อไปเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังนะก็จะต้องเล่นเสียงใหญ่ๆเสียงโค้งๆมหาราชตุจกมาทีได้ตั้งเสียงน้อยครับนิ่มนวลถ้าสักกติต้องเสียงแหลมเสียงแข็งเสียงแหลมถึงจะเต้สักกติปนจะต้องฟังเสียงพระน้อยตนใดหรือตุเจ้าตนใดที่จะฮือเต้ทำมหาจารย์นะครับคือเสียงดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับครูบาเจ้าปนจะเป็นคนนั่งฟังนะฮะทำอันนั้นต้องเสียงอย่างอันนะฮะล่ำดำทำมาสันนาส่วนว่าพระมหากษัตริย์สีและราชมัตนางวัตถีก็มีใจพิลมจมชื่นยินดีซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในกู่แก้วศาลาอินตาธิราชหากคือแต่งไว้เฮือแก่ตนวันนั้นแลจูนจังโกปีเบื้องปันปู่ชูโชคปู่พามก็เอาสองกุมารงามปีดองเข้าสู่ห้องบรรณาลัยเสียงหนดังไกลลิวโลดได้60 โยชน์ขนาดนามันจะว่าเงียวมาแถมประเทศทำนี่นะเสียงมันบ่ค่อยดีเวลามันเท่ามหาราชกำยังบ่แล้วก้อยฟังเตอแก้วนั่งจุ่มนุ่มฟังกล่าวถึงจูโชคหรือตุโจกซึ่งต้องพกผันเตียวต่างหลายวัน60 โยชน์ได้จุกเหลวฮ้อนเป็นเปียวไม่กัดยิ่งดวงในปวดต้องจวบตาวันแรงแสงมนอ่องจ้องนกบินสู่ห้องคืนคอนเน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำเท่าตาปอนหาตีรับนอนต้นไม้ใหญ่กว้างหันต้นไม้ขวาวนะครับกิ่งยาวสันล่างจักแป่งปางนอนตีนั่นเปียได้เครือเขาลากเอามากันหวัน2 มือเจ้ากุมารขืนปล่อยเอาไว้คงบ่ได้การมัดนอกกุมารนอนดินฝุ่นหญ้าแต่อัตตาตนบ่ทนรอท่าขึ้นนอนบนคาคบไม้เนาะตัวเองมันนอนบนแง่ไม้เอา2 กุมารมัดไว้ตีนต้นตีนอันที่เขาไม้ลุ่มหันนอนขี้ดินส่วนองค์ขาเตวาเทพไทยรักษาแคว้นใต้พงพีแต่งตนละไม้ค่ายตนฤาษีและแม่มัชชีมาช่วยปกป้อง
สละสลงองค์แยงช่วยกันแต่งย่องสองนอผู้บานเรียบร้อยขับกล่อมพาวเบาๆขับกล่อมเพลงเบาสองเจ้ารับม้อยโป้ยหายโศกเศร้าเคืองกาปืนต้นไม้นี้จารีกันหาเข้าสู่นิทราเตวาอยู่เฝ้าจวบแจ้งกลางหนตาวตนปู่พามเท่ากับป้าสององค์เยาเคลื่อนย้ายจักลู่ถูกังเหมือนดังจังไห้บอกว่ากำไส้ตุยมาไปถึงเก้ากลางต่างแยกสองขาลืมหนต่างมาตาก็จำมาได้มันตันใจตนมุ่งไปหนใต้โพธเมืองสนใจที่นั่นถ้าลงตุกขามาหลายลืบจันก็หาว่าอันสูญไปพรามเท่าตระนกสะดุ้งหัวใจมันเป็นจะใดมาโพธเหี่ยเมืองนี่มาโพธติดยาเมืองสีสนใจบุนะครับก็เลยปล่อยตามเปียวกับคนเดียวเก่าขี้อยู่เมือง4 ปีที่นั่นเอาแล้วก็เอาจะเอาก้าไทยตัวควายงัวหลายจังเงินทองคำฟันปันคำจ้างมาปอร้อยเงินห้อยเป็นกำร้อยสิ่งกี่คำนำมาคือค่าเนี่ยครับพูดถึงเอาแปลงคันตั้งเวลาจะเตะทำครับจ้างร้อยมาร้อยเครื่องนุ่งทะลงใต้ถุงเสื้อผ้าจุ่งน้อมนำมาหลายจังอาหารเลี้ยงดูอยู่ที่เมืองนั่นบ่มีอยากกันอันใดของกินของมักตักเต็มถลายย้อนกินลำไปต้องแตกตายเหจ้อยผู้พามครับกินจนต้องแตกครับเงินก็ไม่ได้กำคำก็ไม่ได้ห้อยเปิดยืดคืนเมืองลวดมั้งจวบกันพอดีสีเผือกเจ้าจ้างเปิ้นส่งตัวเจ้าคืนมาส่งมาหมดจังเผือกติดตามไปก็ส่งมาแล้วเป็นขวัญเมืองเก้าเป็นเจ้าขวัญตากู้พระบุญญาเวสสันดรเจ้าพระเจ้าสนใจอะไรลูกเต้าพระบ้านเมืองเห่าเหมือนนักจึงด้านไพศาลไผ่พลคึกคักจูงจักจวนเจ้าคืนมาสืบราชสมบัติครองราชรัฐาแทนพระบิดาชลาแก่เท่า11 กถามหาราชเจ้าขอย่างเสาเต่าดีสั่งวรรณนาขี่ยาเก่าจี้ขอปงเสียงนี่นอนายจบบรรยายขยายเสียงนี่เต่านี้วาดวางกรรมก้อนได้เฮยมหาราชกันท่วน11จะได้นะครับการเตะทำมหาราชตู้เจ้าเสียงใหญ่ๆนะม่วนขนาดครับฟังดึกหนาวอัดฮอตไว้นะเดินยี่นะพระบันดึงเปิงขนาดครับอันมหาราชได้ตัวผู้พามเท่าก็อกแตกตายเพราะมันกินจนต้องแตกทีนี้มากันที่12ครับสักกติเพราะอำนวยถนัดเพราะว่าเป็นพระมวยเตะทำตัวนี้ครับเวลาบอกปล่อยกันเอาลวดให้เลยมโนในไข่สักกติคำลิที่แจ้ดำลิที่แจ้งแถลงพญามี36ยกพระคาถาใจจื่นศรัทธาวันตากะไว้ผลเนื้อนาบุญเกื้อหนุนส่งได้สุขสมฤทัยสิ่งทรัพย์จารีกันหาปลาคนกองตับประดับเครื่องย่องเรืองไรมุจลินตะสละน้ำเย็นใสกลางป่าดงไผ่ก่อนไปหาเจ้าจ้างมาหลีปนหมู่คนนอนเน่าหมายมาฮับเอาองค์เต้ายุรญาติอู้จ๋าเดือดเศร้าตัวขงเขตดาวอลันจ้องจ่อตุงยืนซ่องโห่ห้องฮับขวัญสปะสปันเนืองนันตัวล่ามงคลดิถี4 ปีรอท่าเป็นเจ้าพญาครองแคว้นพระเวสสันดรได้ฟังเหมือนแม่ข้าศึกเนืองแน่นดงดีปูนดีงึดแต่แก่องค์เหลือสีลูกล่ำกวนคุยมัดสีหยดสร้อยอกสั่นขวัญหายมาหลายมาน้อยเลงพกพอกอยกองทัพ
หันเจ้าสนใจน้ำตาซึมซับมาฮับลูกแก้วเจยจมรีปนจางมาสู่อาสลมปากันจื่นจมปนมกับไว้ตนทะลงศิลหลายปีติได้ปัดภาคเวียงใจแต่ตักนางพุทธดีเตวีผ่องพักประจักษ์ที่แจ้งปารมีปัดภาคลูกไทยนับได้หลายปีป้าบำเพ็ญกรรมดีหลายปีที่สร้างน้ำตาก็ไม่ไหลเหมือนใจแตกบ้างน้ำตาองค์นางหลังย้อยจารีกันหาพุทธตาหน่อน้อยกอดหวันยอดซอยมัดชีเล่าเรื่องแต่เก้าพรามเท่าบุบตีจนถึง4 ปีนครเขตขันตุกยากเพียงใดจำไปอย่างอันร้องให้รำพันคำเจ้า6 กษัตริย์ต่างมาลุมเล่าปากันกอดเจ้าองค์คำสติขาดวะไลร่ำให้ตอบตังเป็นบุญหนุนนำจำมาปะกันได้ไพ่ฟ้าดิปนปากันล่ำให้เป็นล่มไปบ่ลูกฮ้อนถึงพระอินทร์ดับสิ้นความตุกหมายสุขแผ่ขึ้นอยู่เย็นโบกคาลปตกสัตว์ดับเข็นสิ้นกับหมดเวรสุดเจ้าสุดเจนองค์เจ้าปีกฟื้นหูคิงเป็นมิ่งขวัญเก้า6 องค์ล่มเงาไผ่ฟ้าจุ่มจื่นหัวใจไม้เรื่อยเมื่อยล้าเหมือนบัวกลีบเบ่งบานเป็นบุญยิ่งแล้วตามแนวถิ่นฐานนอโพธิญาณคืนบ้านเมืองแก้วเป็นเจ้าพญาประชาผ่องแผ้วสื่อปงปันแนวปิยะรจารีกันหาวันตาองค์พระเจิญปิดตาเจ้ามุนีเวสสันตละลาเป็ดเลสีพ่อแม่มัสีเป็นสีลูกน้อยจ้างอู้ก่าวจ้ามาลำพันถ้อยกึดตรองพ่อกอยพร้อมพักสั่งวัดนามาเมินแต่ตาขอพักยังจดจ้างวางลงก่อนว่าตรงไข่มาตรงนี้วาดวางกำก่อนเลยนายเฮย6 หน่อเต้าปะกันแต่ก่อนผมเป็นพระน้อยนี่เตะทำสักติตัวนี้ครับจาลีกุมาโลปีมุนจาลินตันสารลานตินเลขันทาวาลังนิวาสาเปตัวนั่นก็ตันทานเสียหาเปียนอย่างคานติมปิมมังการตาหาลาคังสังวินตาฮีลำดำธรรมันเตสันนามาส่วนว่าเจ้าจาลีสาลีโยวาลาเจ้ามานั้นเป็นหลานแห่งเต้าปรมาสีสนใจว่าทออับโดยว่าเป็นช่วงกันแล้วครับดังนั้นกันที่12นะครับเวลาจะเทศประกาศใจกราบศีล5เนาะออกจากกราบศีล5เสร็จแล้วก็เทศธรรมพอเทศธรรมแล้วก็กราบป่ายสักกติญาการลุ่งเรืองไรใสบ่อเศร้าก็จบกันไปเล่ากันที่12ก่อนเลยนายเฮ้ยแต่หวังว่าความหูเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับอาจจะเฮือนได้เล่าแก่ลูกหลานได้อยู่เหมือนกันและนี่อย่างตะกอนเนี่ยเพื่อจะต้องเตะทำเดือนนี้100 กระทงเนี่ยทำมหาจาด13กันมันเป็นบุญอย่างมหาศาลเนาะต้องมีขันตั้งใหญ่จ้าง100 ปะโทเผือกอ้อยเข้ามาอะไรอย่างต่างๆนะครับรักตุงแถมนอกขาดราชวัตรแถมพัดหลายอย่างทีเดียวครับเนี่ยเริ่มจากแห่เจ้าเข้าเมืองเนี่ยครับเนี่ยกันที่12นี่แหละครับเขาก็เอาในธรรมนะก้อนออกในธรรมมานึกจินตนาการขึ้นจนถึงเป็นการลอยกระทงเนี่ยครับงานเนี่ยครับผู้มองอีกับอู้กันมุ่งแต่สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องแห่งกรรมครับด้วยความหวังดีจากพ่อครูอำนวยกำลังพัฒน์สวัสดีครับ ท่านกำลังรับฟัง CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนา
บ่มีกู้ข้างกู้ซ้อนหนอเตรียมตนแสนโศกทุกยามเกิดเป็นคนจากหามีอย่างงามงามสักคนก็บ่ได้ย้อนว่าทรัพย์สิ่งพองเงินทองหาไตสั่งมาทุกยากไรบ่มีก็ที่สมควรมันตัวรุ่นจากอ่านข่าวเรื่องทุก108เอาเนาะทุกขังโลเกโลเปวัดทุกหัวมนคนชุกทุกในสงสารเพิ่นจะเอาไว้108ประการได้มาพบปานมนุษย์ลุ่มไตทุกห้อนทุกหนาวเจ็บเป็นป่วยไข้ทุกเป็นวัดไอกะเพาะทุกน้ำปัดดินทุกกินมาเคาะมันไหลออกกลชุดตานทุกเป็นดีนักทุกโลกซับจานทุกตมทุกค้างลูกหลานตันเต้าทุกอิดทุกหิวคนแก่คนเฒ่าทุกบ่มีแหงอ่อนนักทุกของบ่าวสาวทุกเรื่องความฮักอกฮักบ่ได้วิวาแม่ไม้แม่หางทุกอยู่เอกาทุกของสาวนาตายเขาบ่ได้ทุกซอกหากินยังต้องยังใส่ทุกหายลำไยหยากลำทุกเขาแห้งตายหายบ่มีน้ำทุกเมียเขาทำตับไฟทุกกินเขาแก้นทุกแน่นหัวใจทุกเมียย่อใจบ่มีป่าเขาทุกบ่มีไฟตั้งต้อยกินเหล้าย้ำเมียมัวเมาหาดตนข
เขาแข็งแกงจางก็ตุกลำล้นตุกจนรักปนงัวควายตุกมีลูกนักตุกมีหลานลายละวนละวานสัมปีสัมปอทุกของทหารไล่จับมันห่อที่เขาลุกล้านเขตค่ายตำรวจสำเน็จทุกจับพูดไล่ทุกเตียวสองไฟจับกุมทุกบ่าวบ่ฮักทุกสาวบ่หุ่มผูกเป็นจับกุมปุ๊บตีเห็นคาทุกว่ามีลุงบ่มีแม่ป้ามันเสียเวลาหลานห้องทุกไล่วงศาเอาหาปีน้องบ่ได้แต่งยองควงน้ำทุกเสียงนักร้องทุกน้องติดตามทุกเมียบ่งามทุกยำกินข้าวทุกว่าผัวโดนเป็นคนขี้เหล้าทุกผัวมัวเมาเล่นไพ่ทุกเมียรักหนีอันนั้นทำให้ทุกเขาบ่ใช้เงินยืมทุกบ้านเป็นปะทุกผาเป็นทึมเมียผลตกซึ้งทุกหลงย่อยแฟนทุกคนจมเบ็ดมัดคอบดแน่นปากาบรุดไปลุยทุกหี่ห่างกวางไตเขาอยากคุยทุกหมูบดคุยย้ำซ้อมทุกคนใจห้อนทุกเมียผูกหอมกำอุ่ยเอาป้อมกำเดียวก็เสียงทุกบ่อมียาทุกเมียอมเมียนทุกหมอยาเมียนหายจ้าทุกขายของเหลียเป็นทุกแม่ก้าทำให้บ่ได้พุดดืนทุกมีคนหักมันแล้วมาคืนทุกกินนอหืนปากบืนปื้อจืดทุกของจดทุกเป็นบ่ฮือปากันย่อมือขอแล้วคนวันปุ่มปามทุกแอวบ่แค้วบ่ได้ฮัดตายสักกำบ่มีกันก้าวทุกเมียตั้งจำทุกของผู้นำกำนั้นแต่บ้านทุกอบตก็มีหลายท่านเลี้ยงการบ้านเมียงสะปักสอตอสอชอทุกมีภาระปัญหาต้องใช้ชุมชนทุกไขวัดนกสัตว์ปีกสัตว์คนแพทย์ชัดตำบลฮกเหนือวิ่งไตทุกของคุณหมอรักษาคนไข้เป็นวัดไอโลกเก่าทุกคนส่งของรับเด็กลูกเจ้าทุกลืมมาเข้าย้ำแรงทุกบ่มีจ้อนย้ำเมียกินแกงบ่มีเมียแป้งทุกเงานั่งให้ห้องทุกเป็นห้องทุกเป็นใบตามกำเวียนไปจวบปกทุกขอกอสอใจมีบ่คบขายเขาบ่ได้ราคาทุกผักนาแรงทุกแน่นทุกนาทุกตอนสาขาลิ้วส่งชาเขาทุกไฟทุกมันติ้งหนุ่มติ้งเท่าตามคำคนเฮามนุษย์ทุกเป็นตุ่มมืนทายาหัวมุดในหลุมพามันคันทุกจำพวกนี้มันบ่เป็นกันก็เต้าจำตันจันติดมอนคาทุกที่เป็นผู้อยู่กองทัพนาผาดผันปัญญาความคิดสอนลูกสอนหลานแจงตามีฤทธิ์คิดลำช้างความดีหักปีหักน้องหักซักหักสีอย่าบาอย่าอีบ่ดีเข้าไกลเหตุการณ์ขับจำคำขยาใบละอ่อนเมียงไทย ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมเรื่องที่หนึ่งมักกลีผลคำนำเมื่อสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจบลงความตั้งใจเดิมของข้าพเจ้าคือเขียนเรื่องวัฏจักรชีวิตซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อจากสัตว์โลกครั้นมานึกดูว่าหลวงพ่อซึ่งหมายถึงพระครูเจริญในเรื่องได้เล่าประวัติของท่านสมัยเมื่อเป็นเด็กกระทั่งมาเป็นพระและได้พบมักกลีผลจึงเกิดความคิดใหม่ในการที่จะเขียนธรรมนิยายอิงประวัติของท่านโดยให้มีจุดสนใจอยู่ที่มักกลีผลจึงตั้งชื่อเรื่องว่ามักกลีผลเพื่อจะได้จบตอนไปต่อกับสัตว์โลกได้ครั้นเขียนเพลินไปถึง96บทก็ยังต่อกันไม่ได้และหลวงพ่อก็ยังไม่ได้พบมักกลีผลจึงต้องจบไว้ก่อนเพื่อจะไปเขียนวัฏจักรชีวิตตามคำเรียกร้องของท่านผู้อ่านบังเอิญช่วงจบมักกลีผลเกิดมีข่าวฮือฮาเรื่องนารีผลขึ้นข้าพเจ้าเองก็เคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทางทีวีจึงเปลี่ยนใจมาเขียนนารีผลและจะพยายามต่อกับสัตว์โลกให้ได้แล้วจึงจะไปเขียนวัฏจักรชีวิตเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในมักกลีผลข้าพเจ้าเองก็รู้สึกว่าช่างอัศจรรย์เสียจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยายมาเฟืองเรื่องหายสมบัติย้ายที่ได้เรื่องนโมพุทธายะทำให้พระนั่งได้เรื่องของหลวงตายีตลอดจนเรื่องความสุขสนของหลวงพ่อสมัยที่ท่านเป็นเด็กซึ่งบางเรื่องท่านก็ลืมไปแล้วเช่นเรื่องรับจ้างเขาเผาบ้านไปนึกได้ตอนบวชเป็นพระแล้วรถตกเหวทุกวันนี้รถคันก็ยังอยู่บนต้นยางที่ก้นเหวอีกเรื่องที่อัศจรรย์มากคือชายหนุ่มถูกธรณีสูบที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากผู้เห็นเหตุการณ์ก็คงแก่เฒ่าหรือล้มหายตายจากไปหลายคนแล้วเรื่องบ้านสามกระดาษที่บางแวกหลวงพ่อพูดถึงหลวงทารากับคุณหญิงห่วงส่วนคนอื่นๆข้าพเจ้าสมมุติขึ้นมาเพื่อให้การดำเนินเรื่องเป็นไปอย่างราบรื่นเรื่องไปเที่ยวโรงน้ำชาและเรื่องนางสาวบูหลันก็สมมุติขึ้นมาเช่นกันหลายท่านรวมทั้งข้าพเจ้าด้วยพากันสงสัยว่าหลวงพ่อเคยมีคู่รักหรือไม่เคยสัมภาษณ์ป้าม้วยในวัยเด็กของหลวงพ่อก็ได้ความว่าหลวงพ่อไม่เคยคิดแบบนี้กับใครแต่จะมีบทบาทเป็นผู้นำคุมแถวพวกสาวๆไปดูลิเกตามงานวัดและสั่งเด็ดขาดว่าห้ามแตกแถวซึ่งหมายถึงไปพูดคุยกับหนุ่มบ้านอื่นแต่เรื่องของแม่ประโยงก็มีจริงเพียงแต่เป็นคู่รักในอดีตของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งซึ่งหากข้าพเจ้าบอกชื่อบรรดานักปฏิบัติธรรมจะต้องรู้จักข้าพเจ้าจึงถือโอกาสดึงแม่ประโยงมาเป็นคู่รักของหลวงพ่อเพราะท่านเคยเล่าเรื่องแหวนเพชรให้ฟังสรุปใจความของเรื่องมักกลีผลก็คือต้องการนำเสนอต่อท่านผู้อ่านว่าเวรกรรมนั้นมีจริงเรื่องของหลวงพ่อเป็นประจักษ์พยานที่เด่นชัดที่สุดจึงขอจบคำนำลงด้วยพระพุทธวจนะว่ายาทิสังวปเตพีชังตาทิสังลพเตพลังกัญญาณการีกัญญานังปาปการีจักปาปกังบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วขอความเจริญในธรรมจงมีแด่สาธุชนทุกท่านและขออุทิศส่วนกุศลอันพึงได้จากการเขียนธรรมนิยายนี้ให้กับคุณลุงหมั่นแท้ตั้งบุคคลผู้ช่วยชีวิตหลวงพ่อไว้ขอจงได้รับส่วนกุศลจากข้าพเจ้าและผู้อ่านทุกท่านด้วยเทินสุทัสสาอ่อนค้อมธันวาคม 2539ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่หนึ่งอยู่กับยาย
เรือนปั้นหยาหลังใหญ่ตั้งตระหง่านดงไม้ร่มครึ้มพืชยืนต้นมีมะม่วงมะปรางขนุนน้อยหนาและละมุดแผ่กิ่งก้านสาขาอย่างเสรีด้วยที่กว้างขวางพอที่จะไม่ต้องแย่งกันชูลำต้นขึ้นจนสูงเสียดฟ้าทางด้านหลังซึ่งติดกับลำน้ำเจ้าพระยาใช้ปลูกพืชสวนครัวนานาชนิดมีตั้งแต่ฟักแฟงแตงกวาไปจนถึงตะไคร้ชายมะกรูดมะนาวส่วนหน้าบ้านนั้นทำเป็นแปลงปลูกไม้ดอกจำพวกบานชื่นบานไม่รู้โรยกุหลาบมะลิวันมะลิซ้อนและดาวเรืองกำลังออกดอกสะพรั่งด้วยเป็นฤดูเข้าพรรษาบ่ายวันนั้นท้องฟ้าโปร่งใสแสงแดดไม่จัดจ้าอากาศเย็นสบายด้วยลมพัดพาความเย็นจากแม่น้ำเจ้าพระยามาให้บนระเบียงหน้าบ้านยายวัย80กับหลานชายผมแกละวัย12กำลังช่วยกันเก็บกากข้าวสารในกระด้งอย่างขมักเขม้นนี่ไอ้หนูมะรืนนี้ยายต้องไปอยู่วัดศรัทธาพิรม2 คืนกับ3 วันเพราะที่วัดมีเทศมหาชาติเอ็งอยู่ดูแลบ้านช่องให้ดีนะยายเอ่ยขึ้นก่อนครับเรื่องนั้นยายไม่ต้องห่วงมีเทศมหาชาติก็ต้องเทศคาถาพันนำก่อนใช่ไหมครับเด็กชายเจริญถามเพราะเคยฟังเทศมาตั้งแต่อายุ5-6 ขวบถูกแล้วเหมือนเวลาที่ลิเกจะเล่นก็ต้องออกแขกเสียก่อนนั่นแหละยายเปรียบเทียบให้หลานฟังแต่ดูลิเกสนุกกว่าฟังพระเทศนะยายยิ่งเวลาที่ท่านเทศคาถาพันผมฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดโดยไม่ได้ละมือจากงานที่ทำจะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องฟังนะหลานพระท่านว่าผู้ใดฟังเทศครบ 1,000 คาถาจะได้อานิสงส์แรงเมื่อตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์ยายอ้างเรื่องอานิสงส์จะไม่บอกหลานหรอกว่ายายเองก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่เพราะยายนั่งหลับแต่เพราะท่านเทศเป็นภาษาบาลีใครเลยจะเข้าใจถ้ายายเป็นมหาปริญญาก็ว่าไปอย่างเพราะยายเองก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่ที่ไม่พูดเพราะกลัวจะต้องเสียหน้าใช่ไหมครับถึงแม้ยายไม่บอกแต่หลานชายก็รู้ทันที่ฟังเพราะอยากได้บุญนั่นแหละคราวนี้คนเป็นยายพูดเสียงอ่อยแล้วเมื่อไรยายจะนิมนต์พระมาเทศที่บ้านเราอีกล่ะครับเด็กชายผมแกละถามนอกจากจะไปอยู่วัดเพื่อเทศแล้วยายยังนิมนต์พระมาเทศมหาชาติที่บ้านทุกปีละ2 ครั้งโดยนิมนต์มาคราวละ3 รูปหนึ่งเดินคาถาจนจบ 1,000อีก2 รูปเทศแบบปุจฉาวิสัชนาแล้วว่าแหล่กับว่าทำนองทั้งหมดนี้ต้องเสร็จสิ้นในวันเดียวคงจะถัดไปอีกสัก2 วันพระเองถามทำไมหรือผมจะได้เตรียมตัวช่วยยายทำขนมนะครับเพราะยายต้องทำขนมตั้งหลายอย่างทั้งขนมโกงขนม3 เกลอข้าวเม่าทอดข้าวพองและเม็ดขนุนแล้ววันนั้นพวกป้าลุงเขาก็จะพากันมาเต็มบ้านรวมทั้งแม่ผมด้วยพูดอย่างนี้แสดงว่าเองคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะแม่เองน่ะยายถามอย่างใจทำไมจะต้องคิดถึงเนี่ยเขายังไม่คิดถึงผมคนพูดรู้สึกน้อยใจเขาคิดอยู่เสมอว่าพ่อแม่ไม่รักมิฉะนั้นคงไม่ยกเขาให้กับยายเองรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่คิดถึงเองหรือมีใครมาบอกยายพูดเข้าข้างลูกสาวแล้วยายรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดถึงผมหลานชายย้อนถามทำไมยายจะไม่รู้พ่อแม่ทุกคนย่อมรู้จิตใจของลูกไม่เช่นนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เขาได้หรือแต่พ่อแม่ผมไม่รู้จิตใจลูกแล้วก็ไม่รักลูกถึงได้เสือกใส่ไล่ส่งให้ผมมาอยู่กับยายคนในตำบลบางม่วงหมู่เขารู้กันทั้งนั้นว่าผมเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่รักทีพี่สาว9 คนเขาเลี้ยงได้แต่ผมคนเดียวเขาเลี้ยงไม่ได้ทำกับว่าผมไม่ใช่ลูกในเมื่อไม่รักแล้วให้ผมเกิดมาทำไมคำพูดพรั่งพรูออกมาจากปากของเด็กชายอายุ12ด้วยน้อยเนื้อต่ำใจว่าพ่อแม่ไม่รักไอ้หนูอย่าพูดอย่างนั้นบาปกรรมมหันต์เชียวนะที่พูดถึงพ่อแม่แบบนี้น่ะเอาละยายจะเล่าความจริงให้ฟังเองจะได้เลิกเข้าใจเขาผิดเสียทีแล้วยายจึงเล่าว่าพ่อกับแม่เองเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เองคิดสักหน่อยยายเองที่ไปขอเองให้มาอยู่เป็นเพื่อนเพราะเมื่อป้าลุงของเองเขาออกเรือนไปหมดรวมทั้งแม่เองด้วย
ยายก็อยู่กับตา2 คน ต่อมาตาของเองก็บวชเสียอีกในว่าหวังมรรคผลนิพพานยายก็อนุโมทนากับเขาด้วยเหตุนี้ยายจึงอยู่คนเดียวมาหลายปีกระทั่งแก่เฒ่าสังขารก็ร่วงโรยลงไปทุกวี่วันน้ำท่าก็ตักไม่ค่อยจะไหวเลยไปปรึกษากับหลวงพ่อเชื้อว่าจะไปขอลูกสาวแม่เองมาใช้สักคนหนึ่งหลวงพ่อเชื้อที่อยู่วัดศรัทธาพิรมใช่ไหมครับก็มีอยู่องค์เดียวนั่นแหละไม่น่าถามไม่ถามได้ไงอะครับก็เพราะหลวงพ่อองค์นี้แหละที่ทำให้ผมถูกยายเคี่ยนจนหลังลายสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพยายให้ผมไปส่งปิ่นโตเพนท่านทุกวันเขานึกถึงเหตุการณ์เมื่อ3 ปีก่อนตอนถูกยายทำโทษหนักใช่แล้วเองก็เอาไปกินกับพวกเด็กเลี้ยงควายทุกวันเหมือนกันอาหารไม่เคยถึงพระถึงเจ้ากระทั่งถูกยายจับได้วันนั้นถ้าท่านไม่บังเอิญมาแวะเยี่ยมยายก็คงจะยังไม่รู้แล้วเองก็จะบาปหนามากขึ้นแต่ตอนนี้ผมหมดบาปแล้วนะครับเพราะยายตีล้างบาปให้ผมตีต่อหน้าหลวงพ่อเชื้อเสียด้วยจะรอให้ท่านกลับเสียก่อนก็ไม่ได้หลานชายพ้อเอาเธอเรื่องเก่าอย่าเอามารื้อฟื้นฟังยายเล่าต่อดีกว่าแล้วคนอายุ80หากความจำยังดีเยี่ยมจึงเล่าต่อว่าหลวงพ่อเชื้อท่านแนะนำให้ขอเองมาอยู่ด้วยท่านมาดูหน่วยก้านแล้วเองจะดีกว่าเด็กผู้หญิงพูดพลางเพ่งพิษหน่วยก้านตรงหน้าเด็กชายรูปร่างผอมสูงผิวสีทองแดงแขนขายาวเก้งก้างคางเหลี่ยมในตาเล็กเรียวหากก็ฉายแววแห่งความฉลาดแก่มเจ้าเล่ห์ชนิดที่คนเก่งกาจอย่างยายยังตามไม่ค่อยจะทันยายก็เลยไปพูดกับพ่อแม่เองเขาก็ไม่เต็มใจจะยกให้หรอกแต่เพราะขัดหลวงพ่อเชื้อไม่ได้ก็เลยต้องให้ยายจึงเลี้ยงเองมาตั้งแต่อายุเองได้6 ขวบแต่ถ้าเองไม่เต็มใจจะอยู่กับยายจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่เองก็ได้คราวนี้คนที่รู้สึกน้อยใจคือยายผมยังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยสักหน่อยยายคิดมากไปได้ที่ยายเล่ามาก็แปลว่าพ่อแม่เขารักผมเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่มาเยี่ยมเยียนผมบ้างล่ะครับบ้านก็อยู่ไกลกันเท่าไรตำบลเดียวกันแท้ๆเด็กผมแกละยังคลางแคลงใจเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาล่ะลูกเต้ายั่วเยี้ยยังกับฝูงแย้แต่ละคนซนยังกะลิงแค่รบกับลูก9 คนก็หมดวันแล้วเกิดมาข้าก็ไม่เคยพบเคยเห็นเด็กผู้หญิงอะไรซนเสียยิ่งกว่าเด็กผู้ชายหรือเองว่าไม่จริงจริงครับแหมยายน่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเสียนานแล้วผมจะได้ไม่ถือโทษโกรธเคืองพ่อแม่เพียงแต่รู้ว่าเขารักผมก็หายโกรธหายน้อยใจส่วนเรื่องจะกลับไปอยู่บ้านผมไม่เคยคิดอยู่กับยายสบายกว่าเป็นไหนถึงจะถูกยายบ่นว่าเคี่ยนตีก็ยังดีกว่ากลับไปรบกับฝูงแย้แต่เหมือนฝูงลิงจริงไหมครับเขาพูดคล้องจองโดยไม่ได้ตั้งใจที่ยายบ่นว่าเคี่ยนตีกับเพราะรักเองหรอกนะยายชี้แจงรักแบบนี้ไม่ไหวบางวันยายตีผม3 เวลาหลังอาหารเลยนะครับไม่ตีก่อนอาหารด้วยก็บุญแล้วหรือเองอยากให้ทำแบบนั้นยายไม่ขัดข้องหรอกนะคนอายุ80ท้าทายไม่หรอกครับขอบคุณผมยังไม่อยากเป็นที่รักของยายมากมายถึงปานนั้นแต่ยายครับในเมื่อยายรักผมแล้วทำไมต้องตีด้วยล่ะครับถามอย่างกังขาโบราณสอนไว้ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตียายถึงต้องปฏิบัติอย่างที่โบราณท่านสอนแต่ผมไม่ได้เป็นทั้งวัวทั้งลูกของยายนี่นายายไม่น่าทำกับผมอย่างนั้นทั้งตีทั้งผูกหลานชายต่อว่านอกจากถูกเฆี่ยนแล้วเขายังถูกยายผูกขาล่ามไว้กับเสาปีละ2 ครั้งเพราะเวลาที่มีเทศมหาชาติที่บ้านยายจะบังคับให้เขาฟังโดยการผูกขาไว้กับเสาเรือนเขาไม่ชอบฟังเทศด้วยว่าเป็นเด็กฟังไม่รู้เรื่องแต่ยายอยากให้หลานได้บุญจึงต้องลงทุนผูกขาเขาไว้เหตุผลของยายคือถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะหนีไปวิ่งเล่น
ถึงเองจะเป็นหลานแต่ยายก็รักเองเหมือนลูกทุกวันนี้ก็คิดว่าเองเป็นลูกคนหนึ่งของยายแล้วยายไม่อายชาวบ้านเขาหรือครับคนเป็นหลานตั้งใจยั่วอายเรื่องอะไรล่ะยายสงสัยเรื่องที่ยายมีลูกตอนแก่น่ะสิอายทำไมเพราะยายไม่ได้ทำผิดยายจะอายคนอื่นก็ต่อเมื่อยายทำความชั่วเองจำไว้นะไอ้หนูพระท่านสอนว่าคนดีนั้นจะต้องรู้จักอายความชั่วเมื่อรู้จักอายเขาจะไม่ทำบาปทั้งต่อหน้าและรับหลังคนอื่นถ้าอย่างนั้นคนที่ทำชั่วรับหลังคนอื่นแต่ต่อหน้าไม่ทำก็แปลว่าเขาเป็นคนดีครึ่งเดียวใช่ไหมครับไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะชั่วซะยิ่งกว่าแบบแรกอีกเพราะเขาหลอกลวงทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นคนที่หลอกได้แม้กระทั่งตัวเองนั้นเลวไม่มีที่เปรียบเหมือนคนที่ต่อหน้าทำเป็นมิตรแต่รับหลังชอบรอบกัดใช่ไหมครับที่โบราณท่านว่าต่อหน้ามาพลับรับหลังตะโกนั่นแหละคนประเภทนี้น่ากลัวมากเองต้องหลีกให้ไกลๆอย่าไปคบหาสมาคมเป็นอันขาดโบราณท่านสอนไว้ว่าคบพาลได้ผิดคบบัณฑิตได้ผลคบคนชั่วพาตัวให้อับจนคบคนดีให้ผลจนวันตายเองจำไว้นะไอ้หนูยายรู้สึกว่าเพื่อนฝูงเองที่คบกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะดีสักไรขอให้เชื่อยายเถอะไม่เช่นนั้นเองจะต้องเดือดร้อนเพราะเพื่อนเริ่มต้นจากการคุยกันธรรมดายายก็เปลี่ยนเป็นเทศนาหลานชายรู้สึกรำคาญจึงเปลี่ยนเรื่องด้วยการถามขึ้นว่ายายครับคาถาพันคืออะไรครับทำไมเวลาที่พระเทศมหาชาติจึงต้องนำด้วยคาถาพันก่อนยายไม่ตอบหากยกกระด้งเดินออกไปฝัดที่นอกชานเพื่อละอองข้าวจะได้ไม่ปลิวเข้ามาในบ้านสิ่งที่หลานชายถามยายต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนตอบจะได้ไม่พลาดพลั้งให้ต้องอับอายขายหน้าฝัดข้าวเสร็จยายนำข้าวสารในกระด้งไปใส่ในโอ่งลายมังกรแล้วจึงตักข้าวสารในกระสอบใส่กระด้งขณะใช้ธนันทำด้วยกะลามะพร้าวตักข้าวยายคิดหาคำตอบไปด้วยได้ข้าวสารแล้วยายยกกระด้งออกไปฝัดที่นอกชานแล้วเดินเข้ามายังที่หลานชายนั่งเพื่อช่วยกันเก็บกากข้าวทิ้งมือยายทำงานขณะที่สมองทำหน้าที่คิดแล้วยายก็ได้คำตอบที่เรียกว่าคาถาพันเพราะในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกแบ่งออกเป็น13 ตอนยายเปิดฉากการสนทนาอีกครั้งแต่ละตอนเรียกว่า1 กันและแต่ละกันจะมีจำนวนคาถาไม่เท่ากันเช่นกันทศพรมี19 คาถาหิมพานต์134ทานกัน209วนปเวท57ชูชก79จุลพล35มหาพล80กุมาร101มัตสี90สักกบับ43มหาราช69ชกษัตริย์36และกันสุดท้ายชื่อนครกันมี48 คาถาเอ็งลองบวกดูสิได้ 1,000 หรือเปล่าเด็กชายละมือจากการเก็บกากข้าวสารทำท่าครุ่นคิดอยู่นานก่อนตอบว่ายายผมตกเลขยายเก่งจังที่จำได้หมดขนาดยายไม่ได้เรียนหนังสือนะนี่หลานชายชมอย่างใจจริงแล้วช่วยเก็บกากข้าวสารต่อก็ยายฟังเทศมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นทวดของเองเขาพายายเข้าวัดตั้งแต่ยังไม่หย่านมสมัยก่อนไม่มีนมกระป๋องขายลูกต้องกินนมแม่แล้วทวดเองเขาชอบไปฟังเทศที่วัดก็เลยกระเตงยายไปด้วยพูดแล้วจะหาว่าคุยมหาเวสสันดรชาดกทั้ง13 กันยายจำได้หมดถ้าเป็นพระก็ขึ้นธรรมาสน์เทศได้สบายยกเว้นแต่คาถาพันเท่านั้นที่ยายจำไม่ได้เพราะพระท่านเทศเป็นภาษาบาลีเลยฟังไม่เข้าใจนี่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายมีโอกาสเรียนหนังสือยายก็จะเรียนภาษาบาลีจะได้ฟังพระเทศคาถาพันรู้เรื่องแต่ถึงจะไม่รู้ยายก็ชอบฟังนะ
ภาษาบาลีไพเราะเพราะพริ้งมากยายชอบยายพรรณนาด้วยความซาบซึ้งแต่น้อยคุ้มใหญ่กระทั่งถึงวัยชราชีวิตของยายผูกพันแนบแน่นอยู่กับพระพุทธศาสนาความรู้ที่ได้ก็จำมาจากที่พระเทศน์ดังนั้นถึงจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หากยายก็รู้ซึ้งถึงเรื่องคุณงามความดีบาปบุญคุณโทษเรื่องนรกสวรรค์และยายก็นำความรู้เหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสพระท่านว่า3อย่างนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงสอนอย่างนี้งั้นผมก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับยายอีกหน่อยถ้าผมบวชผมจะเรียนภาษาบาลีจะได้แปลคาถาพันให้ยายฟังยายว่าดีไหมดีสิหลานถ้าเป็นอย่างนั้นยายดีใจตายเลยว้าผมไม่เป็นอย่างนั้นดีกว่าอ้าวทำไมล่ะก็ผมยังไม่อยากให้ยายตายนี่ครับยายตายแล้วผมจะอยู่กับใครกันล่ะเรื่องนั้นเองไม่ต้องห่วงคนอย่างยายไม่ตายง่ายๆหรอกเพราะยายไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนที่อายุสั้นเพราะเขาชอบฆ่าสัตว์ชอบทำลายล้างผลาญชีวิตคำพูดของยายทำให้เด็กผมแกละสำนึกถึงบาปกรรมเขาชอบหนียายไปยิงนกกับเพื่อนๆเป็นประจำยิงให้มันตกลงมาตายแล้วก็ไม่ได้เอาไปกินไปอยู่แต่ประการใดหากสิ่งที่ยายพูดมาเป็นความจริงก็แสดงว่าเขาจะต้องอายุสั้นเพราะก่อกรรมทำเข็ญไว้มากมายนักถ้าเช่นนั้นยายก็ไม่กลัวตายนะสิไม่กลัวแต่ก็ไม่อยากตายเพราะยังเสียดายสมบัติยายพูดง่ายแต่ฟังยากเรื่องสมบัติยายไม่ต้องห่วงหรอกครับรับรองว่าผมจะเป็นคนดูแลให้ดีที่สุดไม่ต้องให้พวกลุงป้าต้องมาเป็นภาระยายสั่งพวกเขาไว้เลยนะครับว่าอย่าได้มายุ่งกับผมเด็กชายจึงพูดกันท่าไว้ก่อนอย่าพูดอย่างนั้นสิหลานเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความโลภที่มีอยู่ในจิตใจของเองเรื่องสมบัติพัสถานเป็นของนอกกายตายไปก็เป็นของคนอื่นเอาติดตัวไปไม่ได้สิ่งที่มนุษย์จะเอาติดตัวไปได้ตอนตายคือบุญกับบาปเท่านั้นเองจำไว้นะไอ้หนูถ้าเช่นนั้นที่ยายว่าไม่อยากตายเพราะเสียดายสมบัติก็แปลว่ายายโลภเหมือนกันหลานชายแย้งยายพูดเล่นหรอกนะถ้าถึงคราวที่ต้องตายจะอยากหรือไม่อยากมันก็ต้องตายอยู่ดีและเมื่อเวลานั้นมาถึงยายก็จะไปชนิดที่ไม่ห่วงอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือทรัพย์สมบัติเอาเถอะถ้าเองอยากได้สมบัติของยายก็จะให้เพราะตั้งใจไว้แต่ต้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าพวกลูกๆของยายเขาจะมาวุ่นวายกับเองเพราะยายได้แบ่งให้พวกเขาไปครบทุกคนแล้วตอนออกเรือนที่ยังอยู่นี่เป็นของเองทั้งหมดคำบอกเล่าของยายทำให้เด็กชายเจริญปีติเสียนักขอบคุณมากครับยายพูดพร้อมกับประนมมือไหว้อย่างนอบน้อมที่ผมไม่อยากให้ป้าลุงมายุ่งเพราะจะเก็บไว้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ยายถ้าเป็นของคนอื่นยายก็จะไม่ได้บุญอะไรโดยเฉพาะป้าเหลียนรับรองว่าแกต้องขายเอาเงินไปซื้อเหล้ากินเพราะแกติดเหล้าแงมเขาหมายถึงลูกสาวคนโตของยายพูดถึงลูกคนนี้ยายรู้สึกหนักใจไม่รู้ว่ามันผ่าเหล่าผ่ากอมาได้ยังไงตากับยายไม่เคยดื่มเหล้าแต่นางเหลียนกลับเมาเช้าเมาเย็นเป็นอวชาตบุตรนางคนนี้ตายไปคงไม่แคล้วตกนรกนี่ยายไม่ได้แช่งลูกนะกรรมของมันทำตัวมันเองใครๆก็ช่วยไม่ได้ยายพูดโปร่งๆนรกอยู่ที่ไหนครับยายหลานชายถามคนอายุ80ชี้นิ้วลงไปทางใต้ถุนเรือนตอบว่าพระท่านบอกว่าอยู่ใต้ดินอย่างนั้นหรือครับเด็กชายละมือจากการเก็บกากข้าวแล้ววิ่งผุนผันลงเรือนไปนั่นเองจะไปไหนยายตะโกนตามหลังไปดูนรกครับเขาหายไปอึดใจใหญ่จึงวิ่งขึ้นมาหน้าตาเนื้อตัวเปรอะเปื้อนดินขยับเข้ามานั่งใกล้ๆผู้เป็นยายแล้วว่ายายนรกไม่เห็นมีสักหน่อยผมขุดดินลงไปตั้งลึกไม่ยักเจอนรกพบแต่ไส้เดือนกับกิ้งกือ
พูดพร้อมกับแบมือให้ดูยายเห็นไส้เดือนกับกิ้งกืออย่างละครึ่งตัวในอุ้งมือดำปีของหลานกิ้งกือนอนสงบนิ่งส่วนไส้เดือนดิ้นกระเดวกระเดวแล้วยายก็เลยช่วยตีล้างบาปให้หลานอีกวาระหนึ่งธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่2เด็กชายเจริญเวลาตี 4ของทุกวันยายจะลุกขึ้นสวดมนต์ภาวนาเป็นเวลา1 ชั่วโมงส่วนเด็กชายเจริญจะลุกขึ้นก่อไฟหุงข้าวให้ยายใส่บาตรซึ่งพระจะมาประมาณ6 นาฬิกาจากนั้นยายกับหลานจะลงไปช่วยกันพรวนดินถางหญ้าและเก็บพืชผักผลไม้ในสวนเพื่อนำไปขายในตลาดเมื่อจัดเรียงสินค้าลงในสาแหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงพากันกินข้าวเช้าเสร็จแล้วหลานชายตัวไปโรงเรียนส่วนยายหาบของไปขายยังตลาดอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าใดนักหากวันใดผลิตผลมีมากจนยายหาบคนเดียวไม่ไหวหลานชายก็จะแบ่งใส่สาแหลกอีกคู่หนึ่งหาบไปส่งยายถึงตลาดแล้วจึงจะไปโรงเรียนเมื่อขายของหมดยายก็จะหาบสาแหลกเปล่า2 คู่กลับบ้านวันรุ่งขึ้นยายตื่นนอนแล้วจึงเดินไปปลุกหลานชายซึ่งนอนอยู่อีกห้องหนึ่งไอ้หนูลุกขึ้นก่อไฟตั้งหม้อข้าวได้แล้วประเดี๋ยวจะไม่ทันใส่บาตรเองนี่ไม่ไหวเลยต้องให้ยายปลุกทุกวันเด็กอะไรขี้เกียจตัวเป็นขนไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่นยายปลุกพางบ่นพรางเด็กชายต้องฟังยายบ่นซ้ำๆซากๆอย่างนี้ทุกวันเมื่อไรยายจะสรรหาคำใหม่ๆที่ทันสมัยกว่านี้มาบ่นนะเขาจะได้ไม่เบื่อจะลุกหรือไม่ลุกถ้าไม่ลุกยายเหยียบนะคนอายุ80ขู่เมื่อเห็นคนอายุ12ยังนอนเฉยทำเป็นทองไม่รู้ร้อนคำขู่ของยายคงจะไร้ผลเพราะหลานยังไม่ยอมขยับเขยื้อนกายอยากลองดีหรือไงว่าแล้วยายก็ขึ้นเหยียบบนขาของเขาซึ่งคะเนแล้วว่าคงจะไม่ถึงกับหักแม้ดีจังเลยยายผมกำลังเมื่อยอยู่พอดียายมาเหยียบให้ผมทุกวันเลยนะตีนยายนิ่มๆเด็กชายยังไม่อยากลุกแม้จะรู้สึกเจ็บด้วยยายรูปร่างอ้วนงั้นหรือยายมียาแก้เมื่อยขนานเอกรอเดี๋ยวนะจะไปหยิบมาให้แล้วยายจึงออกไปหยิบไม้เรียวซึ่งเตรียมไว้สำหรับเคี่ยนเด็กผมแกะโดยเฉพาะทำจากกิ่งมะขามสดลิดเอาใบออกเคยเสียรู้หลานในเรื่องนี้มาแล้วเพราะเขาไปตัดกิ่งสโหนมาให้เป็นไม้เรียวกิ่งสโหนนั้นเบาตีแล้วคนถูกตีจะไม่รู้สึกเจ็บได้ไม้เรียวแล้วยายเข้ามาในห้องหลานอีกครั้งดึงผ้าห่มออกแล้วตีไม่นับหลานชายกระโดดเหย่งรีบวิ่งไปที่ครัวก่อไฟหุงข้าวไฟยังไม่ทันจะติดดีเขาจึงจับดุ้นฟืนใส่เข้าไปในเตาอีกความง่วงทำให้นั่งหลับสับประงกอยู่หน้าเตาไฟทั้งที่มือยังจับดุ้นฟืนอยู่1 ชั่วโมงผ่านไปยายสวดมนต์ภาวนาเสร็จจึงออกมาดูหลานด้วยไม่ได้ยินเสียงโขลกน้ำพริกเหมือนเช่นเคยเห็นหลานนั่งสับประงกอยู่หน้าเตาไฟยายไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงเข้าตบ2 ฉาดใหญ่ๆหน้าของคนที่ถูกตบหันไปทางซ้ายทีทางขวาทีเป็นไงตาสว่างหรือยังตบเข้าแล้วยายยังเยาะเย้ยเสียอีกสว่างโร่เลยครับโอ้โหหายง่วงเป็นปลิดทิ้งเลยเด็กผมแกระพูดพลางใช้มือรูปคำแก้มทั้งสองครั้นเห็นไฟยังไม่ติดจึงยกหม้อข้าวลง
จัดการหาขี้ใต้ไม้ขีดมาก่อไฟอีกครั้งเดี๋ยวได้ข้าวไม่ทันใส่บาตรหรอกยายกังวลทันสิยายเอาละไฟติดแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งให้แรงกว่านี้รับรองว่าทันพระแน่ๆเป็นอันว่าเช้านี้ยายก็ได้ใส่บาตรเช่นทุกวันแม้ว่าข้าวจะดิบๆแฉะๆเพราะฝีมือของหลานชายคนโปรดวันนี้เองไม่ต้องลงไปทำงานในสวนกับยายก็ได้ประเดี๋ยวจะไปโรงเรียนไม่ทันยายบอกอย่างหวังดีด้วยเกรงว่าหลานจะไปสายใครเขาเรียนหนังสือกันวันโกนล่ะยายคนเป็นหลานท้วงอ๋อจริงของเองวันนี้เป็นวันโกนนี่นะงั้นกินข้าวเช้าแล้วเราไปตลาดกันขายหมดแล้วจะได้ซื้อของมาเตรียมทำบุญพรุ่งนี้ตกลงครับถ้าอย่างนั้นตอนที่ยายไปทำงานในสวนผมขออนุญาตนอนต่อนะครับยังนอนไม่อิ่มไม่ได้ยายไม่อนุญาตเพราะไม่อยากปลูกฝังให้เองเป็นคนเกียจคร้านโบราณท่านสอนว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยนอนคอยวาสนาเองจำเอาไว้ยายคงจะเป็นคนโบราณมาเกิดนะครับเพราะอะไรๆก็อ้างโบราณอยู่เรื่อยเด็กชายสัพพยอกนี่เองอย่าพายายออกนอกเรื่องเร็วๆเข้าไปช่วยกันทำงานประเดี๋ยวก่อนไปตลาดช่วยแช่ถั่วเขียวให้ยาย2 ลิตรบ่ายๆจะได้ช่วยกันทำขนมวันนี้ทำขนมกงกับเม็ดขนุน2 อย่างก็พอส่วนพวกผลไม้เดี๋ยวไปตัดกล้วยในสวนมาสักเครือน้อยหนาก็มีพอให้เก็บส่วนละมุดที่ยายบ่มไว้เมื่อ2 คืนก่อนพรุ่งนี้ก็สุกพอดีเป็นอันว่าพวกผลไม้เราไม่ต้องไปซื้อเขาเอ็งเห็นประโยชน์ของความขยันหมั่นเพียรหรือยังนี่ถ้ายายพาเอ็งขี้เกียจเราก็ไม่มั่งมีเหมือนอย่างนี้จริงไหมจริงครับและผมก็เห็นว่ายายเป็นคนขยันที่สุดในตำบลนี้เมื่อไรที่เขามีการประกวดคนขยันประจำตำบลผมส่งยายเข้าประกวดแน่ๆมัวแต่พูดมากอยู่นั่นแหละรีบไปทำงานเร็วๆเข้าประเดี๋ยวจะสายยายพูดตัดบทแล้วลงเรือนไปก่อนผมขอล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับแล้วจะตามไปแต่ไม่ใช่แอบไปนอนเสียนะถ้าทำอย่างนั้นยายเคี่ยนหลังลายจริงๆด้วยไม่หรอกครับผมไม่ชอบถูกยายเคี่ยนบ่อยๆไม่สนุกเลยสักนิดนานๆครั้งยังพอว่าเพราะมันทำให้ชีวิตมีรสมีชาติขึ้นเด็กชายผมแกละพูดเป็นต่อยหอยตอนบ่ายขายของหมดแล้วยายจึงซื้อมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาวไข่ไก่และน้ำมันถั่วกลับบ้านเพื่อมาทำขนมอะไรที่ทำเองไม่ได้จึงจะซื้อเขาอย่างเช่นมะพร้าวยายเคยพยายามปลูกหากก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะสภาพของดินไม่เหมาะแก่การปลูกพืชดังกล่าวคนในตำบลนี้ซื้อมะพร้าวกินเพราะปลูกเองไม่ได้และมะพร้าวที่มีขายในตลาดนั้นส่งมาจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานียายผมหิวจังเรากินก๋วยเตี๋ยวกันคนละชามดีไหมครับหลานชายชวนยายตอบทันทีว่าไม่ดีหรอกหลานเรื่องอะไรจะต้องไปเสียเงินซื้อเขากินชามละตั้ง5 สตางค์2 ชามก็ตก10 สตางค์เสียดายเงินอะไรที่ต้องเสียเงินยายจะว่าไม่ดีไว้ก่อนงั้นกินคนละครึ่งชามก็ได้ยายกินเนื้อส่วนผมกินน้ำคนเป็นหลานต่อรองไม่เอายายไม่อยากเอาเปรียบเองยายปฏิเสธอย่างนุ่มนวลงั้นยายกินน้ำผมกินเนื้อก็ได้อ่ะคนพูดอยากกินจริงๆเอายายไม่อยากให้เองเอาเปรียบยายหาทางออกจนได้งั้นกินข้าวแกงก็ได้นะครับผมหิวแค่จานละ3 สตางค์เองข้าวบ้านเรามีทำไมจะต้องไปซื้อเขากินให้เสียสตางค์ยายไม่เห็นด้วยตามเคยกว่าจะถึงบ้านผมอาจหิวตายเสียก่อนก็ได้ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยายถึงขี้เหนียวอย่างนี้สงสัยเวลายายเข้าส้วมต้องถือตะไคร้ไปด้วยหลานชายว่าจะถือเข้าไปทำไมยายถามงงอ้าวก็เอาไปตัดขี้ยายน่ะสิคนขี้เหนียวอย่างยายต้องใช้ตะไคร้ตัดไอ้หนูยายเน้นเสียงพลางกัดฟันกรอด
นี่ยายยังไว้หน้าเองนะถึงไม่ตีเองกลางตลาดอย่ามัวพูดมากกลับบ้านกันได้แล้วป่านนี้นางดำนางด่างพากันหิวข้าวแย่แล้วเพราะเมื่อเช้ายายลืมเอาข้าวให้มันกินที่หมายายยังห่วงมันส่วนผมเป็นคนแท้ๆแล้วก็เป็นหลานยายกลับไม่ห่วงถ้าผมเกิดหิวจนเป็นลมตายกลางทางยายก็อย่ามาร้องไห้ก็แล้วกันคนอะไรใจหินเด็กผมแกละต่อว่าต่อขานหมาหรือคนยายก็รักเท่ากันนั่นแหละยายไม่ใช่คนลำเอียงเองอยู่กับยายมาตั้งนานน่าจะรู้นิสัยยายดีทั้งหมาทั้งเองก็ทำประโยชน์ให้กับยายพอๆกันหมามันเฝ้าบ้านส่วนเองก็หุงข้าวให้ยายกินทุกวันแม้ยายนี่ผมรับใช้ยายมาตั้ง5-6 ปีมีความดีเท่ากับหมาเองหรือเด็กชายเริ่มโกรธคนกำลังหิวมักโกรธง่ายอยู่แล้วเอาละถ้าเช่นนั้นยายให้เองดีกว่าหมาหน่อยนึงยังไงหมามันก็ไม่ได้เป็นหลานยายหุงข้าวให้ยายกินก็ไม่ได้ยายพยายามพูดเอาใจเมื่อเห็นหลานโกรธเด็กชายเจริญรู้แน่ว่ายายคงจะไม่ใจอ่อนยอมให้เขากินข้าวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวจึงรีบสาวเท้าเพื่อจะให้ถึงบ้านเร็วๆเขาไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดยายจึงตระหนี่เหนียวแน่นถึงปานนี้คิดไปก็น่าสงสารยายคงไม่รู้หรอกว่าเงินกลมที่ยายสะสมไว้ในกระบอกไม้ไผ่เป็นร้อยๆก้อนนั้นถูกเขาขโมยไปขายทุกวันพระขายเอาเงินไปเล่นทอยกองกับเพื่อนแล้วก็เล่นแพ้ได้ทุกครั้งจนเงินกลมของยายเกือบจะหมดกระบอกอยู่แล้วยายเคยเล่าว่าเงินเหล่านี้บรรพบุรุษของยายได้สะสมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ถ้ายายรู้คงลมจับแน่ๆคิดมาถึงตอนนี้เขากลับรู้สึกสงสารยายและไม่นึกโกรธที่ยายไม่อนุญาตให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเมื่อถึงบ้านยายจัดการเอาข้าวลงไปให้นางด่างกับนางดำก่อนแล้วจึงหาข้าวสู่ยายกินยายรู้สึกแปลกใจที่เห็นหลานดีเกินคาดหากก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเพราะยายเองก็หิวไม่แพ้กันอิ่มข้าวแล้วหลานชายจึงขออนุญาตยายครับขอผมงีบสักพักนะครับตื่นขึ้นมาจะได้ช่วยยายทำขนมยายเองก็อายุมากแล้วควรจะพักผ่อนเสียบ้างไม่ได้หรอกไอ้หนูยายไม่เคยนอนกลางวันแล้วก็ไม่อยากให้เองทำอย่างนั้นมันเท่ากับเพราะนิสัยเกียจคร้านเข้าไว้ในตัวเชื่อยายเธอแล้วเองจะเจริญผมก็เจริญอยู่แล้วนี่ยายไม่งั้นจะชื่อเจริญหรือคนเป็นหลานเริ่มจะหงุดหงิดอีกครั้งดูเหมือนยายชอบที่จะขัดใจเข้าไปเสียทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องกินกับนอนเอาละไม่ต้องพูดมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแทนที่เองจะนอนก็เอาเวลาไปอ่านหนังสือจะดีกว่าป.4 แล้วนะไม่เห็นอ่านหนังสือหนังหาบ้างเลยปีหน้าก็จะขึ้นมัธยมแล้วยายใช้งานยังกับผมเป็นทาสจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่านหนังสือล่ะเขาเอางานบังหน้าความจริงถึงจะมีเวลาว่างก็ไม่คิดจะอ่านหนังสือที่ไปโรงเรียนทุกวันก็ใช่ว่าจะไปเรียนแต่แอบหนีครูไปยิงนกตกปลากับเพื่อนๆบ้างไปโดดน้ำเล่นกันบ้างพอใกล้เวลาโรงเรียนเลิกจึงจะแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันพ่อแม่ผู้ปกครองไม่รู้ความจริงก็นึกว่าลูกหลานของตนไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่จะขึ้นมัธยมเลยแค่ป.4 จะสอบผ่านหรือเปล่าก็ยังเป็นปัญหาเองอย่าพูดอย่างนั้นไอ้หนูอย่าใส่ร้ายป้ายสียายถึงปานนั้นถ้าเองรักเรียนจริงๆกลางคืนเองก็อ่านหนังสือได้นี่เองเล่นนอนแต่หัวค่ำทุกวันขนาดยายไม่ได้เรียนหนังสือยังนอนดึกกว่าเองก็ผมยังเด็กกำลังกินกำลังนอนยายจะให้เหมือนคนอายุ80ได้ยังไงหลานชายเถียงไม่ลดละเอาละยายไม่เปรียบกับคนอายุ80ก็ได้เอาอายุ12เท่าเองนี่แหละเจ้าบุญชูหลานชายยายบุญช่วยนั่นปะไรเขาอายุเท่าเองเรียนชั้นเดียวกับเองมียายอายุเท่ากับยายของเองมีหนำซ้ำยายเขาก็ตาบอดเขาต้องปรนนิบัติยายทุกอย่างลำบากลำบนกว่าเองหลายเท่านักแต่ทำไมเขาเรียนเก่งแล้วก็สอบได้ที่1ทุกปีเมื่อยายพูดมาอย่างนี้เด็กชายผมแกละก็เถียงไม่ออก
จึงเปลี่ยนเรื่องพูดเสียทันใดยายครับผมว่าเรามาช่วยกันทำขนมดีกว่ายายจัดการนึ่งถั่วเขียวส่วนผมจะไปปอกมะพร้าวแล้วขูดให้ยายนะครับเถียงไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมยายค้อนให้วงหนึ่งแล้วลุกออกไปทำงานตามที่หลานมอบหมายยายนึ่งถั่วเขียวเสร็จจึงนำไปโขลกให้ละเอียดแล้วนำไปกวนกับน้ำกะทิใส่น้ำตาลปี๊บลงไปกวนจนแห้งแล้วนำมาปั้นถ้าเป็นขนมกงก็ปั้นเป็นรูปธรรมจักรแต่ถ้าเป็นเม็ดขนุนก็ปั้นเป็นเม็ดเท่ากับของจริงเด็กชายเจริญช่วยยายปั้นแล้วจึงเร่งไฟยายนำแป้งข้าวเจ้ามาละลายน้ำปนกับไข่ขาวตีจนขึ้นฟองเมื่อหลานชายเร่งไฟจนติดดีแล้วยายจึงนำกระทะขึ้นตั้งเทน้ำมันบัวลงไปค่อนกระทะเมื่อน้ำมันร้อนจึงเอาขนมกงซึ่งปั้นเป็นรูปธรรมจักรชุบแป้งข้าวเจ้าที่ตีกับไข่ขาวนำลงทอดจนเหลืองแล้วจึงตักขึ้นทอดขนมกงเสร็จแล้วยายนำกระทะทองเหลืองขึ้นตั้งไฟเพื่อเคี่ยวน้ำเชื่อมเมื่อน้ำตาลทรายขาวละลายจึงยกลงทิ้งไว้ให้เย็นแล้วจึงกรองด้วยผ้าขาวบางเอาพวกฝุ่นผงที่ติดมากับน้ำตาลออกไปหนูต่อยไข่ไก่5 ฟองใส่กะละมังมาให้ยายเอาไข่แดงที่เหลือเมื่อตะกี้ปนลงไปด้วยตีให้ขึ้นฟองนะยายสั่งซึ่งหลานชายก็ทำตามอย่างชำนิชำนาญเพราะเคยช่วยยายมาตั้งแต่ 6-7 ขวบเม็ดขนุนชุดแรกที่ตักออกมาจากกระทะทองเหลืองถูกนำมาเรียงลงในถาดเงินสีของมันเหลืองอลามราวกับทองคำแล้วก็น่ากินเสียจนเด็กชายอดใจไม่ไหวพอยายเผลอจึงหยิบเข้าปากไป2 เม็ดทั้งที่ยังร้อนๆไอ้หนูเม็ดขนุนหายไปไหน2 เม็ดยายถามพลางจ้องหน้าเขาอย่างจะกินเลือดกินเนื้อเมื่อกี้ยายนับไว้มันมี9 เม็ดบัดนี้เหลืออยู่แค่7ผมลองชิมดูว่าจะอร่อยเหมือนทุกครั้งไหมเด็กชายสารภาพหากก็มีเหตุผลประกอบกินก่อนพระเองจะต้องเป็นเปรตยายว่าเปรตเป็นยังไงเหรอยายตัวสูงเท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบลานยายบอกลักษณะของเปรตตามที่ได้รับฟังมาจากปู่ย่าตาทวดถ้างั้นก็ดีนะสิจะได้ไม่ต้องสอยมะม่วงมาปรางตัวขนาดนั้นก็ปลิดจากต้นได้เลยแล้วมือใหญ่ๆก็จะได้ไม่ต้องใส่กระบุงส่วนปากผมนั้นกว้างทำยังไงก็เป็นรูเข็มไปไม่ได้พูดแล้วก็อ้าปากเต็มที่จนเห็นลิ้นไก่ทำพูดดีไปเถอะไปเกิดเป็นเปรตแล้วเองจะรู้สึกยายว่ายายแล้วพรุ่งนี้จะทำกับข้าวอะไรไปวัดครับเด็กผมแกะเปลี่ยนเรื่องถามด้วยครั้นที่จะฟังยายบ่นน้ำพริกผักต้มแล้วก็ปลาเค็มป่นคลุกน้ำตาลทรายสมภารท่านชอบยายอ้างสมภารแท้จริงยายก็ชอบเหมือนกันค่ำวันนั้นยายกับหลานช่วยกันจัดเรียงข้าวของลงในสาแหรกมีทั้งของติดกันเทศและของใช้ของยายซึ่งได้แก่ผ้าผ่อนท่อนสบายด้วยว่าต้องไปอยู่วัดถึง2 คืน 3 วันส่วนเรื่องหมากพลูนั้นตัดออกไปได้เพราะยายเลิกกินหมากมาได้3 ปีเข้านี่แล้วไอ้หนูเอ็งไปขุดดินก้อนหนึ่งเตรียมไว้เสียตั้งแต่คืนนี้เลยเพราะพรุ่งนี้ต้องออกจากบ้านก่อนตี 5พระท่านเริ่มเทศคาถาพันเวลา5 นาฬิกาตรงยายออกคำสั่งไปวัดทีไรเขาจะต้องหาบของไปส่งยายซึ่งนอกจากจะมีข้าวของสำหรับถวายพระแล้วยังมีดินก้อนโตๆอีก1 ก้อนยายอธิบายว่าหาบดินเข้าวัดนั้นได้กุศลแรงเพราะเวลาคนไปวัดกันมากๆก็จะเหยียบดินของวัดติดเท้ากลับบ้านทำให้ดินวัดพร่องไปจึงต้องนำมาคืนด้วยวิธีนี้ถือเป็นการใช้หนี้สงฆ์เหมือนกันถ้าเช่นนั้นผมหุงข้าวทำกับข้าวไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับพรุ่งนี้จะได้ไม่ยุ่งหลานชายเสนอด้วยไม่อยากลุกตอนเช้ามืดไม่ต้องลำบากถึงปานนั้นพรุ่งนี้ตี 4ก็ทำทันเอาเถอะแล้วยายจะช่วยยายไม่สวดมนต์ภาวนาหรือครับไม่เป็นไรยายต้องไปทำวัดเช้าเย็นที่วัดอยู่แล้วบุญอยู่ที่ใจจะทำที่ไหนก็ได้บุญทั้งนั้นถ้าใจเป็นกุศลเอ็งจำคำที่ยายสอนนะไอ้หนูเอาบุญมาใส่ใจเราให้มากๆคนที่สะสมบุญไว้มาก
เมื่อถึงคราวคับขันบุญก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นช่วงที่ยายไปอยู่วัดห้ามเองไปก่อกรรมทำเขียนเหมือนที่แล้วมา ถ้ารู้ถึงหูยายเมื่อไรยายจะโยงเองไว้กับคือแล้วก็เคี่ยนให้เลือดซิบเลยจำเอาไว้เกิดเป็นคนต้องสร้างความดีไม่ใช่สร้างความเลวร้ายยายทั้งปลอบทั้งขู่ครับมียายดุยังกับเสืออย่างนี้ผมจะไปสร้างความเลวร้ายได้ยังไงหลานชายผมแกละว่าเอาละเดี๋ยวจัดของเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างเข้านอนได้พรุ่งนี้ตี 4ต้องตื่นยายสั่งแล้วจึงลุกออกไปห้องพระเพื่อสวดมนต์ภาวนา1 ชั่วโมงก่อนนอนเวลาตี 4:40ยายกับหลานก็พากันออกจากบ้านหลานชายหาสาแหรกยายหิ้วปิ่นโตเคลือบบรรจุอาหารหวานคราวนางด่างกับนางดำวิ่งมาส่งถึงประตูรั้วยายถือคบใต้มาด้วยเพราะมืดมองไม่เห็นทางอย่าลืมเอาข้าวให้มันกินทุกวันล่ะยายสั่งเพราะต้องออกจากบ้านไปถึง3 วันไม่ลืมหรอกยายผมไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกรรมอะไรหลานชายตอบออกน้อยใจในคำพูดของยายเมื่อวันวานที่ว่ารักเขาเท่ากับหมาแต่จะว่าไปแล้วนาง2 ตัวนี่มันก็น่าตรงที่ซื่อสัตย์และเสมอต้นเสมอปลายยายให้เฝ้าบ้านมันก็ไม่เคยหนีไปเล่นและที่สำคัญกว่านั้นคือมันไม่เคยขโมยเงินกลมของยายไปขายแต่ถึงอย่างไรเขาก็ต้องดีกว่ามันยายบอกว่าคนนั้นต้องดีกว่าหมาอยู่วันยังค่ำธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่3คาถาพันธ์ระยะทางจากบ้านยายถึงวัดสัทธาภิรมย์ใช้เวลาเดินประมาณ15 นาทียายหิ้วปิ่นโตมือหนึ่งอีกมือหนึ่งถือคบใต้2 ทางหลานชายหาบสาแหรกตามหลังอากาศยามเช้าช่างแสนบริสุทธิ์จนเด็กชายคิดตามประสาเด็กว่าเขาควรจะรีบสูดมันเข้าไปเก็บไว้ในปอดก่อนที่คนอื่นๆจะตื่นขึ้นมาแย่งยายอากาศดีจังยายหายใจยาวๆสูดออกซิเจนเข้าไว้มากๆนะยายเขาแนะนำทำไมต้องทำอย่างนั้นยายถามก็ประเดี๋ยวเวลาคนมามากๆจะต้องมาแย่งกันหายใจนะสิคนเป็นหลานอธิบายเองนี่งกกระทั่งอากาศที่หายใจเชียวนะไม่มากไปหน่อยหรือไอ้หนูยายว่าไม่หรอกยายคนอย่างผมชอบมองการไกลผมว่านะต่อไปในอนาคตเมื่อคนเกิดเพิ่มมากขึ้นก็ต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้แล้วทรัพยากรธรรมชาติก็จะร่อยหรอลงไปแม้แต่อากาศที่หายใจก็จะต้องแย่งกันยายไม่เชื่อก็คอยดูไปอีก 40-50 ปีข้างหน้ามันจะต้องเป็นอย่างที่ผมพูดยายคงไม่คอยดูหรอกเองคอยดูเผื่อยายก็แล้วกันเพราะกว่าจะถึงเวลานั้นยายคงตายไปเสียก่อนคนอายุ80ว่าอย่าเพิ่งตายสิครับยายพยายามหายใจกับกินข้าวเข้าไว้รับรองว่าไม่ตายเด็กชายแกระแนะนำแต่บางทียายก็ขี้เกียจหายใจขี้เกียจกินข้าวทำอย่างนี้มาตั้ง80 ปีจนเบื่อแล้วยายเล่นสำนวนบ้างถึงเบื่อก็ต้องแข็งใจหน่อยนะยายนะอยู่ดูหน้าเหลนก่อนเขาหมายถึงลูกของเขาเพราะเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็ต้องมีเมียแล้วก็มีลูกเฉกเช่นคนอื่นๆก็ดูมาตั้ง5-6 คนแล้วหน้ามันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละยายหมายถึงลูกของหลานๆยายมีหลาน38 คนเหลน5 คนแต่ลูกผมหน้าอาจจะแปลกไปจากคนอื่นๆก็ได้ยายไม่เชื่อก็ต้องลองนะครับแข็งใจอยู่ไปอีกสัก20-30 ปี
รับรองได้ดูหน้าลูกผมแน่ เกิดมันออกมาหน้าเหมือนลิงเองจะว่ายังไงยายนึกสนุกแหมยายอย่าดูถูกผมถึงขนาดนั้นสิครับถึงยังไงผมก็ไม่น่ามืดตามัวถึงขนาดจะคว้าลิงมาทำเมียให้เสียพันหรอกครับสาบานได้แล้วคนที่พูดเป็นต่อยหอยก็ต้องสงบปากสงบคำลงเมื่อเดินผ่านฐานพระเพราะกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ลอยมากระทบคานประสาทเขาใช้มือข้างที่ไม่ได้จับไม้คานปิดปากและจมูกเมื่อกลิ่นนั้นจางลงไปมากแล้วจึงพูดขึ้นว่าแม้ขี้พระนี่เหม็นจังนะยายพูดยังไม่ทันจบฝ่ามือของยายก็ฟาดเพียมาที่ปากจนเขารู้สึกเจ็บโชคดีที่ฟันไม่ร่วงแต่ถึงกระนั้นก็คงจะคลอนไปเหมือนกันอย่าพูดอย่างนั้นไอ้หนูบาปกรรมว่าพระว่าเจ้าเองจะต้องตกนรกรู้ไหมตบปากหลานแล้วยายจึงห้ามอะไรกันนี่ยายแค่ว่าขี้พระเหม็นก็ต้องตบปากกันด้วยหลานชายออกโกรธเรื่องทำร้ายร่างกายเขายายว่องไวนักเมื่อกี้ยายถือปิ่นโตด้วยมือซ้ายถือคบใต้ด้วยมือขวาแต่พอจะตบเขายายก็สามารถถือทั้งปิ่นโตทั้งคบใต้ไว้ในมือเดียวกันได้อย่างฉับพลันโดยไม่ลำบากยากเย็นแต่ประการใดไอ้หนูยายขอเตือนเองว่าอย่าได้พูดจ้วงจาบพระเจ้าแบบนั้นเองพูดล่วงเกินยายได้ยายไม่ถือแต่กับพระกับเจ้าเองอย่าทำอย่างนั้นท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ควรแก่การกราบไหว้บูชาไม่ควรที่เองจะเอามาพูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดความจริงต่างหากยายไม่ได้กลิ่นบ้างหรือยังไงหลานชายยังคงเถียงออกสงสัยว่าเหตุใดอาจมของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ถึงได้เหม็นร้ายกาจเช่นนี้ไอ้หนูเองอย่าวอนหาเรื่องเจ็บตัวยายสอนอยู่แมบเองก็ยังไม่ยอมฟังประเดี๋ยวเธอได้เจอดีห้ามพูดห้ามเถียงเมื่อเป็นคำสั่งของยายหลานชายจำต้องเชื่อฟังเหตุนี้ยายหลานจึงเดินกันไปเงียบๆกระทั่งถึงศาลาหลังใหญ่ผู้คนที่มานั่งรอฟังพระเทศน์คาถาพันมีราวๆ50 คนส่วนใหญ่จะเป็นคนเฒ่าคนแก่ดังนั้นเด็กชายเจริญจึงเป็นคนอายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้ที่มาฟังมิใช่ว่าจะมีศรัทธาประสาทะทว่าทุกครั้งที่เขาหาบของมาส่งยายจะต้องบังคับเคี่ยวเข็นให้ฟังคาถาพันจบเสียก่อนจึงอนุญาตให้กลับบ้านตายแล้วเองจะได้ขึ้นสวรรค์ยายจะพูดอย่างนี้เสมอกระบวนเกณฑ์ลูกหลานขึ้นสวรรค์ต้องยกให้ยายทั้งตำบลบางม่วงหมู่ก็มียายคนเดียวนี่แหละที่นิมนต์พระไปเทศมหาชาติที่บ้านปีละ2 ครั้งแล้วยายก็จะเกณฑ์ลูกหลานให้มาฟังหลานคนไหนชอบหนีไปวิ่งเล่นยายก็จะผูกขาไว้กับเสาเรือนและคนที่ถูกผูกขาเป็นประจำก็คือเด็กชายเจริญจรูนรัตน์หลานชายพี่จางน่ารักจังนะเห็นมาฟังเทศกับยายทุกครั้งส่วนหลานฉันไม่เอาเหนือเอาใต้เลยหาบของมาส่งแล้วก็รีบกลับไปนอนนางบุญปลูกวัย75ออกปากชมด้วยเห็นเด็กชายเจริญมากับยายทุกครั้งที่มีเทศมหาชาติก็ต้องบังคับเขี่ยวเข็นนั่นแหละถึงได้ยอมอยู่ไม่งั้นก็จะกลับไปนอนเหมือนกันนั่นแหละเด็กสมัยนี้ไม่ไหวเลยนะแม่บุญปลูกนะเขาไม่ชอบเข้าวัดไม่ชอบฟังเทศผิดกับสมัยพวกเรายายวิจารณ์ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละอีกหน่อยพอเขาเป็นพ่อคนแม่คนก็คงไม่พาลูกหลานเข้าวัดไม่เหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกเราซึ่งยึดมั่นอยู่ในพระศาสนาเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นางบุญปลูกคล้อยตามขณะที่เด็กชายเจริญนั่งทำตาปริบๆแล้วพวกเราก็ไปวัดกันถึงวันโกนวันพระก็จ้องจะไปวัดกันแล้วไม่เห็นต้องให้ผู้ใหญ่บังคับเขี่ยวเข็นเหมือนเด็กสมัยนี้ยายพูดแบบตีวัวกระทบคลาดหลานรู้สึกคันปากยิบหากก็ไม่กล้าออกความเห็นเขาไม่อยากถูกยายตีต่อหน้าทารกำนันจึงต้องท่องคาถาหลวงพ่อนิ่งหลวงพ่อทนหลวงพ่อทนหลวงพ่อนิ่งอยู่ในใจนี่ถ้าหมดคนรุ่นเราคงจะหาคนเข้าวัดยากหรือพี่จางว่ายังไงนางบุญปลูกถามอีกมันก็น่าวิตกอยู่เหมือนกันนะแม่บุญปลูกฉันว่าคงจะเป็นเพราะหนังขายยาหรือไม่ก็ลำตัดลิเกนั่นแหละที่ทำให้คนห่างเหินพระศาสนา
ายตั้งข้อสังเกตก็คงมีส่วนอยู่หรอกแต่ฉันว่าหนังขายยาอย่างเดียวนั่นแหละเพราะลำตัดลิเกนั้นสมัยเราเป็นเด็กก็มีให้ดูพวกเราก็ยังชอบมาวัดฟังพระเทศน์นั่นสิหรือเองว่ายังไงไอ้หนูยายถามหลานชายผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันแต่ถึงรู้ก็คงไม่ว่าเพราะดีไม่ดีถูกยายตีเปล่าๆผู้ใหญ่สมัยนี้ชอบรังแกเด็กนะครับยายพูดผิดหูหน่อยก็ทั้งหยิกทั้งตีเขาพูดนางบุญปลูกก็ตั้งใจประชดยายนั่นแหละก็ปากเองมันดีนะนี่พูดอะไรออกมาแต่ละทีไม่เคยห่างขุมนรกเลยที่ยายคอยดุว่าเคี่ยนตีก็เพราะไม่อยากให้เองตกนรกนั่นต่างหากล่ะยายแก้ต่างนรกอีกแล้วก็วันก่อนผมพิสูจน์แล้วนี่นาว่านรกไม่มีไม่เชื่อถามไส้เดือนกับกิ้งกือดูก็ได้หลานชายแย้งดูเอาเถอะแม่บุญปลูกเด็กสมัยนี้นอกจากจะไม่ชอบเข้าวัดแล้วยังปากคอเราะร้ายเถียงผู้ใหญ่คำไม่ตกฟากหลานแม่บุญปลูกเป็นอย่างนี้บ้างไหมร้ายกว่านี้หลายเท่าเชียวละฉันถึงได้ไม่สนใจใยดีกับมันพี่จ่างยังดีที่มีความอดทนมากกว่าฉันการสนทนายุติลงเมื่อสมภารถือตลปัดเดินขึ้นมาบนศาลาตรงไปยังธรรมาสน์ซึ่งสองข้างทางประดับตกแต่งด้วยกิ่งไม้ต้นกล้วยและต้นอ้อยทำเป็นซุ้มประตูป่าในว่าให้เหมือนทางเข้าเขาวงกฏการเดินคาถาพันมักตกเป็นหน้าที่ของสมภารที่เป็นเช่นนี้เพราะต้องการเรียกศรัทธาจากคนฟังซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์เรียบร้อยแล้วสมภารจึงให้ศีลจากนั้นจึงเริ่มเดินคาถาพันซึ่งยายฟังจนจำได้แม้ไม่เข้าใจในความหมายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวสสันตระชาตกังพุสสติวรวันนาเพวราสุทัสทาวเรปัทัพพยาจารุพังคียังตุยหังมานาโสปิยังเทวราชนะโมตายทุกิงปาปังกตังมายารัมมาจาเวสีมังทาเนวาโตวาตารณีรุหังนะเจวเตกตังปาปังนะเมตวัมสีอัปปิยาปัญญัญจะเตปริคีนังเยนะเตวังวัฏามิหังสันติเกมารนังตุยหังวินาภาโวภวิตสติปฏิคันหามิเมเตวเรทัสสะปวัตชโตวรัญเจเมอโทสกาสัพพภูตานามิสราสิวีราชาสัพพัทธันเตตัทธาอัสสังนิเวสเนสมภารวัดศรัทธาพิรมเดินคาถาพันกันทศพรที่เรียกว่าทัศวรคาถายังไม่ทันจบเด็กชายเจริญจรูนรัตน์ก็นั่งหลับสับประงกน้ำลายไหลยืดมิหนำซ้ำยังฝันเสียอีกว่ากำลังเล่นทอยกองอยู่กับเพื่อนๆแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อรู้สึกเสียวแปรบที่ก้นราวกับถูกมดตะนอยต่อยยายเห็นเขานั่งหลับจึงช่วยปลุกด้วยการหยิกแรงๆที่ก้นยายผมกลับบ้านก่อนได้ไหมครับเป็นห่วงบ้านเขาขออนุญาตความจริงแล้วไม่ได้ห่วงบ้านแต่ประการใดถ้าว่าจะไปเล่นทอยกองกับเพื่อนเหมือนที่ฝันนั่นต่างหากได้แต่ต้องฟังเทศคาถาพันให้จบเสียก่อน
ยายยินยอมหากก็มีข้อแม้เด็กชายผมแกะจึงไม่คิดต่อรองเพราะรู้ว่าอย่างไรเสียเขาก็เอาชนะผู้เป็นยายไม่ได้ดีไม่ดีอาจถูกตีต่อหน้าพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาให้ต้องอับอายขายพักเมื่อยายไม่ให้กลับเขาจึงจำต้องนั่งฟังเทศน์ตาเล็กเรียวจับจ้องที่ใบหน้าสมภารเหมือนว่ากำลังฟังอย่างตั้งอกตั้งใจวันนี้เราจะต้องชนะให้ได้ลองฝันล่วงหน้าอย่างนี้ต้องแปลว่าชนะไอ้พวกนั้นมันเล่นขี้โกงเราถึงได้แพ้เด็กชายอายุ12คิดวางแผนการเล่นทอยกองทั้งที่ตาจับจ้องอยู่ที่พระภิกษุบนธรรมาสน์สมภารเทศคาถาพันธ์จบลงเมื่อเวลา6 นาฬิกาบรรดาผู้ฟังต่างเปล่งเสียงสาธุกันเซ็งแซ่หลังจากที่นั่งฟังมา1 ชั่วโมงเต็มบางคนนั่งหลับน้ำลายไหลยืดเมื่อได้ยินเสียงสาธุก็สะดุ้งตื่นพลางเปล่งเสียงอนุโมทนาบ้างเพราะถึงจะนั่งหลับก็ยังอยากได้บุญอยู่ดียายผมกลับละแล้ววันมะรืนตอนเย็นๆจะมารับยายกลับบ้านนะครับเด็กผมแกะบอกผู้เป็นยายแล้วหันไปทางธรรมาสน์กราบท่านสมภาร3 ครั้งจึงลุกออกมาพ้นเขตวัดแล้วเด็กชายเจริญก็เดินตรงไปยังบ้านและถึงภายใน10 นาทีเพราะเดินตัวเปล่าไม่ต้องหาบของเหมือนเมื่อตอนไปเขาจัดการขุนข้าวนางด่างกับนางดำพร้อมทั้งสั่งการว่าเอ็ง2 ตัวเฝ้าไว้ให้ดีนะข้าจะออกไปธุระสักหน่อยบ่ายๆจะกลับมาสุนัข2 ตัวได้แต่ร้องหงิงๆหากพูดได้มันคงจะพูดว่าไปเถอะนายยังไงฉัน2 ตัวก็ต้องเฝ้าบ้านอยู่แล้วยายไม่อยู่ทีไรนายก็ไม่เคยเฝ้าบ้านสักครั้งถ้าฉัน2 ตัวเป็นอย่างนายรับรองบ้านนี้คงเหลือแต่เสาเรือนมอบหมายหน้าที่ให้นางด่างกับนางดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด็กชายผมแกะจึงหาข้าวเช้ากินตามลำพังอิ่มข้าวแล้วจึงจะออกไปเล่นทอยกองกับเพื่อนๆแต่ครั้นอิ่มข้าวกลับรู้สึกง่วงนอนจึงคิดว่าจะหลับเอาแรงสักงีบแล้วค่อยไปก่อนออกจากบ้านเด็กชายไม่ลืมที่จะหยิบเงินกลมในกระบอกไม้ไผ่ไปด้วย5 ก้อนวันนี้เอาแค่5 ก้อนก็พอถึงยังไงก็ต้องชนะถ้าได้เงินมากๆก็จะไปซื้อคืนมาจากตะแปะตอนถูกยายจับได้จะได้ถูกเฆี่ยนน้อยหน่อยเขาบอกตัวเองอาแปะว่าเอาเงินกลมมาขาย5 ก้อนเขาบอกเจ้าของร้านซึ่งเป็นคนจีนอายุราว60วังนี้ทำไมมีแค่5 ก้องทุกทีเห็นเอามาตั้ง10 กว่าก้องเจ้าของร้านสงสัยวันพระทีไรเด็กชายผู้นี้จะนำเงินกลมมาขายให้เขาครั้งละไม่ต่ำกว่า10 ก้อนวันนี้อ้วจะเล่นชนะประเดี๋ยวจะกลับมาซื้อคืนให้หมดเลยที่เคยเอามาขายให้อาแปะน่ะวันนี้จะขอซื้อคืนทั้งหมดพูดอย่างมั่นใจก็ไล่อาแปะคิดก้องละ2 สตางค์อะไรกันที่ซื้อผมยังซื้อก้อนละ1 สตางค์เองพอขายจะคิดตั้ง2 สตางค์เด็กชายว่าค้าขายก็ต้องคิดกำไรนะอาตีไม่งั้นจะรวยยังไงแต่อาแปะเอากำไรมากไปหน้าเลือดพูกให้ลีนะอาตีปูเหลียวอาแปะไม่ซื้อไม่ขายกระลือก็ยังไล่นะคงอึ่งมีถมเถเจ้าของร้านพูดโกรธใจเย็นๆนะอาแปะเอาเหอะเรื่องซื้อคืนค่อยว่ากันอีกทีจ่ายอ้วมา5 สตางค์ก่อนคนอายุ60จึงเปิดลิ้นชักนับเหรียญทองแดงให้เด็กชาย5 อันขอบใจมากประเดี๋ยวอ้วจะมาซื้อคืนนะเด็กชายกำเงิน5 เหรียญแน่นแล้วจึงเดินออกจากร้านไปคิดว่าเล่นได้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหลังจากนั้นจึงจะมาซื้อเงินกลมคืนเพื่อนำไปใส่กระบอกไว้ตามเดิมบ่ายคล้อยเด็กชายอายุ12เดินหน้าละห้อยกลับบ้านเขาไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไม่ได้ซื้อเงินกลมคืนจากตาแปะแรกๆเขาเล่นได้เงินเต็มกระเป๋าความที่เชื่อฝันจึงยังไม่ยอมเลิกคิดว่าวันนี้ต้องแก้แค้นเอาเงินคืนจากเพื่อนๆทุกคนแต่การกลับปรากฏว่าเข
เขาไม่เหลือเงินติดกระเป๋ากลับบ้านแม้แต่สตางค์แดงเดียวนางด่างกับนางดำกำลังนอนพักผ่อนจึงคร้านที่จะลุกขึ้นมารับเด็กชายผมแกระเดินขึ้นบ้านอย่างหงอยๆกินข้าวอิ่มแล้วจึงพูดกับตัวเองว่าโชคยังดีที่ยายไปอยู่วัด3 วันไม่งั้นก็ต้องรอไปถึงวันพระหน้าพรุ่งนี้เถอะข้าจะไปเอาคืนให้หมดขอยืมเงินกรมไปขายทำทุนอีกครั้งนะครับยายธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทสาอ่อนค้อมบทที่ 4 เทศ3 ธรรมาสน์วันพรุ่งนี้จะมีงานเทศมหาชาติเรือนปัญญาหลังใหญ่ของยายจึงดูคับแคบลงไปถนัดเมื่อลูกๆหลานๆมากันพร้อมหน้าเนื่องจากนิมนต์พระมาเทศปีละ 2 ครั้งยายจึงลงทุนซื้อธรรมาสน์3 หลังมาไว้ประจำบ้านจะได้ไม่ต้องไปขอหยิบขอยืมจากวัดและที่ต้องซื้อไว้ถึง3 หลังก็เพราะนิมนต์พระมาครั้งละ3 รูปซึ่งท่านจะขึ้นธรรมาสน์เทศโต้ตอบกันเรียกว่าเทศปุจฉาวิสัชนาการที่พระเทศ3 รูปในคราวเดียวกันคนโบราณเขาเรียกว่าเทศ3 ธรรมาสน์บรรดาลูกหลานที่เป็นผู้ชายช่วยกันตกแต่งสถานที่เริ่มตั้งแต่ประตูรั้วมาจนถึงบนเรือนโดยนำกิ่งไม้สดและต้นกล้วยต้นอ้อยมาตกแต่งทำเป็นซุ้มประตูป่าส่วนพวกผู้หญิงนำกระดาษสีมาตัดเป็นพวงมาลัยและเป็นรูปดอกไม้ประดับประดาตามเสาเรือนและประตูหน้าต่างรอบๆธรรมาสน์แต่งด้วยกระดาษหลากสีตัดเป็นลวดลายงดงามต้นกล้วยและต้นอ้อยผูกติดไว้ทั้ง4 มุมในแต่ละธรรมาสน์พวกถนัดทางทำอาหารก็เข้าครัวเตรียมทำกับข้าวและของหวานไว้เลี้ยงพระเลี้ยงคนซึ่งนอกจากจะเป็นลูกๆหลานๆของยายแล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงตลอดจนคนที่คุ้นเคยมาร่วมฟังเทศด้วยตกค่ำพวกผู้ชายช่วยกันจุดตะเกียงเจ้าพายุมาแขวนบนคือพวกเด็กๆพากันตื่นเต้นกับแสงไฟต่างวิ่งเล่นวิ่งไล่กันเป็นที่สนุกสนานขณะที่พวกผู้ใหญ่ช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้นด้วยหวังจะได้บุญการเตรียมงานเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา2 ยามผู้ที่บ้านใกล้พากันกลับไปหลับนอนยังบ้านเรือนของตนส่วนพวกบ้านไกลถือโอกาสนอนค้างที่บ้านยายแม่จวนมารดาของเด็กชายเจริญและเป็นลูกสาวคนเล็กของยายมากับลูกสาวทั้ง9 คนปล่อยให้ทิดพองผู้สามีเฝ้าบ้านแต่เพียงลำพังแม่จะนอนค้างคืนหรือว่าจะกลับบ้านครับเด็กชายผมแกระถามมารดาเอ็งอยากให้แม่ค้างหรืออยากให้แม่กลับล่ะเธอย้อนถามพบกันครั้งนี้ดูเหมือนว่าลูกชายเปลี่ยนไปแต่ก่อนเขาแสดงท่าทางหมางเมินเหินห่างไม่ยินดียินร้ายเมื่อพบกันมาบัดนี้กลับสนใจไถ่ถามก็แล้วแต่แม่สิครับถ้าแม่อยากกลับถึงผมจะอยากให้ค้างแม่ก็คงไม่ค้างใช่ไหมล่ะแต่วันนี้แม่ไม่อยากกลับเองจะให้แม่นอนที่ไหนเธอถามอยากจะบอกลูกว่าเธอจะนอนกับเขาเพราะถึงเวลาแล้วที่จะได้ระบายความอึดอัดขัดข้องที่หมักดองอยู่ในใจมาช้านานนอนห้องผมก็ได้ครับห้องออกกว้างเด็กชายถือโอกาสชวนด้วยอยากใกล้ชิดมารดาอันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องการความรักความอบอุ่นจากผู้บังเกิดเกล้าดีเหมือนกันเดี๋ยวนะให้แม่ไปบอกพี่ๆเองก่อนเธอลุกออกไปบอกลูกสาวให้พวกหล่อนจัดการปูที่หลับที่นอนกันเองบ้านยายมีเครื่องนอนครบทั้งที่นอนหมอนมุ้งและผ้าห่มเสร็จแล้วจึงกลับมาที่ห้องลูกชายซึ่งเขาปูที่นอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วแม้จะรู้สึกง่วงด้วยเลย2 ยามไปแล้วหากแม่จวนก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระ
ด้วยเคยปฏิบัติจนชินคืนไหนไม่ได้สวดมนต์คืนนั้นจะนอนไม่หลับนิสัยดีงามนี้ตกทอดมาถึงลูกๆของเธอพวกเขาสวดมนต์เป็นกันทุกคนเพราะเธอสอนลูกโดยทำเป็นตัวอย่างตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องคนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าการสอนลูกให้เป็นดีนั้นต้องสอนกันตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เด็กชายเจริญสวดมนต์เสร็จก่อนมารดาเพราะสวดเพียง5 บทคือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงและมหาการุณิโกแม่จวนก็สวด5 บทนี้มาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็กต่อมาหลวงพ่อเชื้อท่านแนะนำให้สวดกรณียเมตตาสูตรกับเมตตานิสังสสูตรเพิ่มอีก2 บทสวดมนต์เสร็จเธอจึงล้มลงนอนดึงบุตรชายคนเดียวเข้ามากอดเด็กชายกอดมารดาแน่นด้วยโหยหาความรักมานานไอ้หนูเอ็งไม่เกลียดแม่แล้วหรือทีท่าหมางเมินของลูกชายในวันเก่าๆทำให้เธอคิดว่าเขาเกลียดผมไม่เคยเกลียดแม่เป็นคำตอบของเด็กชายผมแกละแล้วทำไมเมื่อก่อนเอ็งถึงเฉยเมยหลบหน้าตาไม่มาหาแม่เพราะผมคิดว่าแม่ไม่รักผมนี่ครับเขาสารภาพใครบอกกับเอ็งล่ะใครว่าแม่ไม่รักเองไม่มีใครบอกหรอกครับผมคิดเอาเองก็แม่ยกผมให้ยายแล้วก็ไม่เคยดูมาแลผมได้เห็นแม่เพียงปีละ2 ครั้งตอนมีเทศแม่ไม่รักผมใช่ไหมครับคำพูดของลูกชายทำให้แม่จวนร้องไห้เธอกอดลูกแน่นพูดทั้งน้ำตาว่าโธ่ทุนหัวของแม่ถ้าไม่พูดออกมาแม่ก็ยังคงคิดว่าเองเกลียดแม่ที่แท้ก็น้อยอกน้อยใจเพราะคิดว่าแม่ไม่รักถ้ารักก็คงไม่ยกผมให้กับยายเขาตัดพ้อแม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเองไม่รู้หรอกว่าวันที่ยายมารับตัวเองไปนั้นแม่ร้องไห้ใจแทบขาดเพราะมีลูกชายอยู่คนเดียวในบรรดาลูก10 คนแม่รักเองมากที่สุดถึงพ่อเองเขาก็รักลูกชายมากกว่าลูกสาวแล้วทำไมถึงต้องยกผมให้ยายด้วยล่ะครับหรือเป็นเพราะรักจึงต้องผลักไล่ไสส่งเด็กชายแกล้งถามที่จริงยายเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วหากก็ยังอยากฟังจากปากมันอีกครั้งแม่จวนหยุดร้องไห้เล่าให้ลูกฟังว่าพ่อกับแม่ไม่คิดจะผลักไสไล่ส่งดังที่เองคิดแต่เพราะเห็นแก่หลวงพ่อเชื้อท่านอุตส่าห์แนะนำด้วยความหวังดีท่านเป็นผู้พิเศษนะไอ้หนูพ่อกับแม่คิดว่าท่านคงจะมองเห็นอนาคตของเองถึงได้ไม่อยากให้เองอยู่กับพ่อแม่หรือครับผมนึกว่าแม่เกรงใจยายเสียอีกเรื่องยายนั้นแม่ไม่ห่วงเพราะส่งพี่ๆเองมาก็ได้แต่พ่อกับแม่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อเชื้อท่านคงเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเองก็เลยต้องทำตามที่ท่านแนะนำที่สำคัญกว่านั้นคือพ่อเองเขากลัวอย่างที่แม่กลัวอะไรครับกลัวเองจะเป็นกระเทยน่ะสิมีพี่เป็นผู้หญิงหมดเลยเป็นห่วงว่าเองจะมากลายเป็นผู้หญิงไปอีกคนถึงตอนนี้เด็กชายหัวเราะคิกๆนึกไปถึงอีจ้อยเพื่อนร่วมชั้นเพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกของบิดามารดาอย่างแท้จริงก็ตอนนี้เอ็งขำอะไรหรือไอ้หนูแม่จวนอยากรู้ขำกระเทยสิครับแม่เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อจ้อยมันเป็นผู้ชายแต่เพื่อนเรียกอีจ้อยเพราะมันดัดจริตดีดดิ้นจีบปากจีบคอพูดแถมทำเสียงอ่อนเสียงหวานเดินตูดบิดไปบิดมาดูน่าเกลียดร้ายกว่านั้นนะแม่มันนุ่งกระโปรงมาโรงเรียนแม่มันร้องไห้ร้องห่มมาฟ้องครูว่าลูกชายไม่ยอมนุ่งกางเกงเอากระโปรงพี่สาวมานุ่งแล้วครูทำยังไงครูเขาก็เคี่ยนครับมันก็ยอมให้ครูทำโทษทุกวันจนครูเขาเบื่อไปเองเขาบอกแม่มันว่าให้ทำใจเถิดนึกว่าเป็นเวรเป็นกรรมพวกเพื่อนก็เลยเรียกมันว่าอีจ้อยจนติดปากเด็กชายพูดชอดรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขกว่าทุกวันน่าสงสารนะลูกฟังแล้วแม่สังเวชใจเหลือเกินเป็นความทุกข์อันใหญ่หลวงของพ่อแม่ที่ลูกมามีอันเป็นไปเช่นนั้นครับพ่อแม่ของมันก็กลุ้มใจมีลูกชายคนเดียวเสียด้วยเห็นเขาว่าพี่ๆมันเป็นผู้หญิงหมด
มันก็เลยอยากเป็นผู้หญิงบ้างผมโชคดีนะครับที่มาอยู่กับยายไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างอีจ้อยไปแล้วก็ได้พูดอย่างโล่งอกนั่นสิพ่อกับแม่ถึงต้องยอมยกเองให้กับยายไอ้หนูถ้าเองกลายเป็นกระเทยไปแล้วก็แม่ต้องฆ่าตัวตายแน่ๆอย่านะครับแม่ยายสอนว่าคนที่ฆ่าตัวตายต้องตกนรกลูกชายว่าถูกแล้วหลวงพ่อเชื้อท่านก็เคยสอนว่าคนที่ฆ่าตัวตายนั้นบาปหนาที่สุดต้องไปตกนรกหมกไหม้ถึง500 ชาติเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็ต้องฆ่าตัวตายติดกันถึง7 ชาติจึงจะหมดกรรมแปลว่าฆ่าตัวตายเพียงครั้งเดียวแต่ต้องไปตกนรก500 ชาติแล้วก็ต้องฆ่าตัวตายอีก7 ชาติอย่างนั้นหรือครับหลวงพ่อเชื้อท่านว่าอย่างนั้นแล้วแม่ก็เชื่อเพราะท่านเป็นผู้วิเศษผู้วิเศษเป็นยังไงครับแม่คือผู้สูงด้วยคุณธรรมเพราะได้ฝึกอบรมจิตมาดีแล้วทั้งได้เคยสร้างสมวาสนาบารมีมาแต่ครั้งอดีตชาติทำให้บรรลุคุณวิเศษต่างๆเป็นต้นว่าหูทิพย์ตาทิพย์รู้วาลจิตของผู้อื่นระลึกชาติได้มีอิทธิฤทธิ์เช่นเหาะเหินเดินอากาศได้เป็นต้นแม่จวนอธิบายจากปัญญาที่เกิดจากการฟังพระเทศน์คือสุตมยปัญญาคนเหาะได้มีจริงๆหรือครับผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคนตัวหนักกว่านกจะล่องลอยไปในอากาศได้ยังไงเด็กชายไม่อยากจะเชื่อได้สิลูกอย่างหลวงพ่อช้างวัดตึกราชาท่านก็เหาะได้ยายเองเล่าให้แม่ฟังว่าท่านเคยเหาะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ตามความเข้าใจของแม่คนที่เหาะได้นั้นเขาไม่ได้เอากายเนื้อไปแต่ไปด้วยกายทิพย์กายเนื้อนั้นหยาบและหนักส่วนกายทิพย์เป็นกายละเอียดและเบาพอๆกับอากาศจึงล่องลอยไปได้ถ้าเช่นนั้นผมจะบวชเป็นพระอย่างหลวงพ่อช้างเพราะผมอยากเหาะได้คนอายุ12พูดตามประสาเด็กก็ดีสิแม่จะได้ขอเกาะชายผ้าเหลืองไปเที่ยวป่าหิมพานต์ด้วยแม่พลอยนึกสนุกไปกับลูกไม่ได้หรอกครับแม่เป็นผู้หญิงประเดี๋ยวผมต้องอาบัติพระกับผู้หญิงถูกตัวกันไม่ได้ถ้าอย่างนั้นแม่ไม่ไปก็ได้คนเป็นแม่พูดงอนๆเอาอย่างนี้ดีกว่าให้พ่อไปกับผมแล้วกลับมาเล่าให้แม่ฟังดีไหมครับเด็กชายพยายามพูดเอาใจมารดาไม่ดีแน่เกิดพ่อเองไปได้มักกะลีผลเป็นเมียก็จะไม่กลับมาหาแม่คนพูดถึงมักกะลีผลคืออะไรครับเขาว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ต้นไม้นี้ออกลูกเป็นผู้หญิงรูปร่างสวยโสภาเหมือนเด็กสาวอายุ15-16ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าแม่หึงกระทั่งผลไม้ก็ไม่ใช่ผลไม้ธรรมดานี่นะไอ้หนูเขาว่ามักกะลีผลนี่สวยมากขนาดพวกฤาษียังแย่งกันเก็บเอามาทำเมียเวลาที่มันหล่นมาจากต้นส่วนพวกวิทยาธรและคนทันที่เหาะได้ก็จะเหาะไปปลิดเอามาทำเมียผมจะเก็บมักกะลีผลที่ออกลูกเป็นผู้ชายมาฝากแม่พ่อจะได้หึงบ้างแม่ว่าดีไหมครับไม่ได้หรอกไอ้หนูหลวงพ่อช้างท่านว่ามักกะลีผลต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นถ้าเป็นผู้ชายแปลว่าของเก๊ของแท้ต้องเป็นผู้หญิงมารดาของเด็กผมแกระอธิบายเธอเชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อช้างเล่าให้มารดาฟังดีละถ้าผมไปป่าหิมพานต์จะเก็บมาทำเมียบ้างเองเป็นพระทำอย่างนั้นก็ต้องอาบัติปาราชิกนะสิมารดาท้วงผมก็ฝากให้พ่ออุ้มมาเผื่อสิครับพอกลับมาผมก็จะสึกอย่าคิดลามกจกเปรตอย่างนั้นเองยังเด็กนะไอ้หนูเอาสมองไว้คิดเรื่องเรียนดีกว่านอนเถอะดึกมากแล้วแม่จวนพูดตัดบทแม่ชักหึงแล้วใช่ไหมกลัวพ่อจะเอามักกะลีผลมาทำเมียเด็กชายล้อเลียนมารดาแม่จวนไม่ตอบด้วยรู้สึกขัดเขินที่ลูกชายรู้เท่าทันเห็นมารดาเงียบไปเด็กชายจึงถามขึ้นว่าแม่ครับพรุ่งนี้พ่อจะมาฟังเทศน์หรือเปล่าครับมาสิถ้ารู้ว่าเองไม่โกรธไม่เกลียดพ่อกับแม่แล้วเขาคงจะดีใจมากตั้งแต่เองมาอยู่กับยายพ่อเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคนที่เคยอารมณ์ดีก็กลายเป็นหงุดหงิดโมโหง่ายเขารักเองมากนะไอ้หนู
แต่เขาก็ไม่เคยมาเยี่ยมผมเลยนะครับ ผมได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ปีละ2 ครั้งเท่านั้นนี่ถ้ายายไม่จัดให้มีเทศมหาชาติที่บ้านผมก็คงจำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้แล้วแม้จะหายน้อยใจหากยังไม่ไวประชดประชันก็พ่อเองเขาต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวส่วนแม่ก็ต้องอยู่บ้านดูแลลูกเต้าจะเอาเวลาที่ไหนมาบ่อยๆเองโตแล้วก็น่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่และพี่ๆเขาบ้างมารดาพูดตัดพ้อก็ผมนึกว่าพ่อแม่ไม่ต้องการผมแล้วจึงไม่อยากไปให้เห็นหน้าเอาเถอะครับต่อไปนี้ผมจะหมั่นไปเยี่ยมพ่อกับแม่ผมชักง่วงแล้วเรานอนกันดีกว่านะครับวันรุ่งขึ้นพวกหลานๆถูกปลุกให้ลุกมาฟังเทศคาถาพันซึ่งพระจะเริ่มเทศเวลา5 นาฬิกาตรงที่ยังเล็กนักก็ส่งเสียงร้องไห้กระจองงอแงเพราะนอนไม่เต็มอิ่มส่วนพวกที่โตหน่อยแต่ซุกซนชอบหนีไปวิ่งเล่นก็จะถูกยายจับผูกขาล่ามไว้กับเสาเรือนเป็นการบังคับให้ฟังสะใภ้คนหนึ่งไม่อยากให้ยายทำกับลูกอย่างนั้นหากก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาด้วยเกรงใจคนเป็นแม่ผัวจึงได้แต่เก็บความไม่พอใจไว้แต่ผู้เดียวจะว่าแม่ผัวลำเอียงหรือก็พูดไม่ได้เพราะมิใช่แต่ลูกของตัวเท่านั้นที่ถูกทำเช่นนี้ลูกของลูกสาวแท้ๆแม่ผัวก็ยังทำกว่าจะจับหลานคนนี้ผูกขาเสร็จก็เล่นเอายายเหนื่อยกระนั้นก็มีความสุขกับการเกณฑ์ลูกหลานขึ้นสวรรค์พวกลูกสาวลูกสะใภ้ของยายเขาไม่ยอมช่วยเพราะสงสารลูกของตนแต่ยายกลับคิดว่าถ้าหลานไปตกนรกจะยิ่งน่าสงสารกว่านี้หลายเท่านักจัดการกับหลานคนอื่นๆเสร็จแล้วยายก็เรียกหาหลานคนโปรดยายครับผมอยู่ป .4 แล้วยายเลิกผูกขาผมเสียทีนะครับเด็กชายวิงวอนด้วยรู้ว่าตนจะต้องเป็นจำเลยรายต่อไปไม่เป็นไรเอาไว้เองอยู่มัธยม1ยายค่อยเลิกผูกยายพูดง่ายๆเด็กชายรู้สึกว่าฟังยากผมสาบานว่าจะไม่หนีไปเล่นอย่างเด็ดขาดจริงๆนะยายไม่ชอบสาบทสาบานคนดีเขาไม่ต้องสาบานพูดอะไรคนก็เชื่อเพราะเขาไม่ยอมพูดเลาะและเหลวไหลไร้สาระยายถือโอกาสเทศก่อนพระเด็กชายพูดไม่ออกครั้นจะเถียงยายว่าเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ดูจะเป็นการโกหกซ้อนโกหกทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะยายเป็นบุคคลเดียวที่รู้เท่าทันเขาทุกเรื่องยื่นขามาเสียดีๆเร็วๆเข้าจวนได้เวลาแล้วยายเร่งเด็กชายอายุ12จึงจำใจให้ยายผูกขาเช่นเดียวกับหลานที่ซุกซนคนอื่นๆรู้สึกอับอายขายหน้าตรงที่เขาตัวโตที่สุดและอายุมากที่สุดในบรรดาผู้ที่ถูกผูกขาไม่เป็นไรปีหน้าก็ได้ขึ้นมัธยมแล้วเด็กผมแกละปลอบใจตัวเองแต่แล้วก็เกิดความคิดขัดแย้งขึ้นในใจแล้วถ้าเกิดสอบตกล่ะต่อไปนี้เห็นจะต้องตั้งอกตั้งใจเรียนเสียทีธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทธสาอ่อนค้อมบทที่5นางเมาส์ยายเรื่องพระเวสสันดรโกหกจ้างผมก็ไม่เชื่อเด็กชายเจริญเอ่ยขึ้นขณะนั่งช่วยยายห่อข้าวต้มหัวงอกเพื่อนำไปขายยังตลาดในวันรุ่งขึ้นไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรยายไม่จ้างเองหรอกเสียดายเงินยายตอบด้วยสีหน้าและน้ำเสียงปกติถึงจ้างผมก็ไม่เชื่อหลานชายย้ำอีกยายก็บอกแล้วว่าไม่จ้างเสียงของยายดังขึ้นกว่าตอนแรก
ถึงจ้างผมก็ไม่เชื่อคนอายุ12พูดซ้ำประโยคเดิมหมายยั่วยวนกวนโทสะคนอายุ80ยายรู้เท่าทันว่ากำลังถูกยั่วให้โกรธจึงปรับอารมณ์ที่กำลังจะร้อนไม่ให้ร้อนแล้วพูดว่าเรื่องของศรัทธาภาษาทะนี่เขาไม่ต้องจ้างกันหรอกหลานเอ้ยมันขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมของแต่ละคนคนที่เขาทำกรรมมาดีเขาจะมีปัญญาสูงมองสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นจริงส่วนคนทำกรรมชั่วจะอับเฉาเบาปัญญาย่อมมองสิ่งต่างๆด้วยตัณหาอุปาทานของตนอะไรที่จริงเขาก็ว่าเท็จแต่สิ่งที่เท็จเขากลับว่าจริงเพราะเขาทำกรรมมาอย่างนั้นแล้วอย่างผมนี่ทำกรรมมันยังไงครับหลานชายไม่วายยั่วคนดีมีปัญญาเขาจะรู้เองเขาจะไม่เที่ยวไปถามคนโน้นคนนี้หรอกว่าตัวเองทำกรรมมายังไงเพราะคนอื่นจะมารู้จักเราดีเท่ากับตัวเราเองไม่ได้แต่ยายรู้จักผมดียิ่งกว่าผมรู้จักตัวเองเพราะยายฉลาดก็ยายไม่ได้เป็นคนอื่นแม่ของแม่เองแท้เมื่อถูกหลานชมยายพลอยมีอารมณ์ขันนั่นสิครับแถมยายยังรักผมเหมือนลูกในไส้จริงไหมครับแต่เวลาเองดื้อคอยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ยายก็นึกว่าเองเป็นลูกคนอื่นยายสารภาพต่อไปนี้ผมจะไม่เป็นอย่างนั้นยายจะได้นึกว่าผมเป็นลูกของยายดีไหมครับเด็กผมแกระถือโอกาสประจบดีถ้าทำอย่างนั้นได้แล้วก็ดีที่หนึ่งเลยเชียวแหละแต่พ่อผมก็คงไม่ว่าดีหรอกนะถ้ายายมาเป็นแม่ผมน่ะทำไมหรือเขาคงไม่อยากมีเมียอายุตั้ง80นะสิครับถ้า18ยังพอว่าเด็กผมแกระพาออกนอกเรื่องจนได้ไอ้หนูเองอย่าคิดลามกจกเปรตอย่างนั้นประเดี๋ยวได้โดนไม่เรียวของยายอีกหรอกอยู่ดีไม่ว่าดีซะแล้วเองนี่ยายขู่เอาอีกแล้วผมแค่พูดเล่นๆไม่เห็นจะต้องเอาไม่เรียวเข้ามาเกี่ยวข้องยายตีผมจนก้นลายพร้อยไปหมดแล้วใครมาเห็นเข้าเขาจะหาว่าผมไม่บริสุทธิ์ผุดพองยิ่งสาวๆมาเห็นแล้วก็ผมหมดราคาเลยเองพูดอะไรยายไม่เห็นรู้เรื่องแหมยายแล้วก็ต้องให้ผมอธิบายขยายความอยู่เรื่อยคนฉลาดนี่เข้าใจอะไรยากจังเลยนะยายนะหลานชายพูดเน็บแนมหากคนเป็นยายกลับว่าใช่สิดูอย่างพระสารีบุตรนั่นปะไรท่านเลิศในทางปัญญาเป็นผู้มีความฉลาดรอบรู้เรียกว่าฉลาดที่สุดในบรรดาพระสาวกทั้งหมดขนาดพระพุทธองค์ยังตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าบุคคลที่พระสารีบุตรจะเป็นรองมีอยู่ผู้เดียวคือพระองค์นอกนั้นพระสารีบุตรไม่เป็นรองใครเรากำลังพูดเรื่องก้นลายนะยายทำไมยายถึงไปพูดถึงเรื่องพระสารีบุตรไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยยายอย่าพูดออกนอกเรื่องสิครับเกี่ยวสิหลานก็เองว่าคนฉลาดเข้าใจอะไรยากยายก็จะขอยกตัวอย่างเรื่องพระสารีบุตรให้ฟังว่าเพราะท่านฉลาดจึงบรรลุธรรมช้ากว่าพระโมคคัลลานะสหายของท่านเพราะคนฉลาดนั้นต้องคิดนานคิดทบทวนให้รอบคอบเสียก่อนถึงจะตกลงปรงใจเชื่อคนที่เชื่อง่ายมักถูกหลอกง่ายจำไว้นะไอ้หนูครับผมจะจำไว้ตกลงยายจะฟังผมพูดเรื่องก้นลายต่อหรือเปล่าครับหลานชายวกกลับมาเรื่องเดิมเอ็งอยากพูดหรือเปล่าล่ะถ้าอยากพูดก็พูดไปเลยยายฟังได้ทั้งนั้นแหละผมไม่อยากพูดหรอกครับแต่อยากให้ยายฟังก็เลยต้องพูดงั้นก็ว่าไปเลยอย่ามัวพิริให้เสียเวลายายเริ่มจะรำคาญครับผมจะพูดเดี๋ยวนี้คือผมกลัวสาวๆจะมาเห็นว่าผมก้นลายแล้วเขาก็จะคิดว่าผมน่ะผ่านการมีลูกมีเมียมาแล้วไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องมีลูกมีเมียเลยยายแย้งเกี่ยวสิครับยายก็ที่ผู้หญิงก้นลายผู้ชายเขายังรังเกียจเขาหาว่าเคยผ่านการมีลูกมีผัวมาแล้วหลานชายอธิบายตามภาษาเด็กแก่แดดเอ็งเข้าใจผิดแล้วไอ้หนูคนที่ท้องลายต่างหากที่ผ่านการมีลูกมาแล้วก้นลายไม่เกี่ยวยายเองก็ก้นลายเพราะตอนเด็กๆยายผอมแต่พอเป็นสาวรุ่นเกิดอ้วนปุบปับ
เนื้อหนังมันขยายไม่ทันเลยแตกเป็นริ้วๆนี่ถ้าเกิดเป็นตรงท้องเขาก็หาว่ายายไม่บริสุทธิ์ผุดพองยายเผลอบอกความลับอย่างนี้นี่เล่ายายถึงชอบเคี่ยนผมก้นลายเหมือนตัวเองแหมผมเพิ่งรู้วันนี้เองว่ายายก้นลายนี่ถ้าหากไม่บอกผมก็คงไม่รู้เพราะเห็นยายนุ่งจงกระเบนปิดมิดชิดดีคนเป็นหลานได้โอกาสแก้แค้นคนอายุ80เพิ่งจะตระหนักชัดว่าตนนั้นฉลาดแต่ไม่เฉลียวจึงต้องเสียรู้คนอายุ12ผู้ซึ่งฉลาดแกมโกงรู้แล้วก็อย่าเที่ยวเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังล่ะไม่เช่นนั้นยายจับเองโยงกับคือเคี่ยนไม่นับเลยยายขู่เพราะเสียรู้หลานไปแล้วครับผมจะไม่บอกใครถ้าไม่เผลอเขารับคำหากก็มีข้อแม้ยายเห็นว่ากว่าจะห่อข้าวต้มเสร็จต้องใช้เวลานานนับชั่วโมงจึงอยากเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้หลานฟังถึงเขาจะยังไม่ยอมเชื่อในวันนี้วันข้างหน้าเขาอาจจะเชื่อก็เป็นได้ถึงเวลานั้นยายคงจะตายไปแล้วหากก็ยังได้ชื่อว่าเป็นคนแก่ที่น่าบูชาเพราะได้ทำดีไว้กับลูกทำถูกไว้กับหลานไอ้หนูยายจะเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้เองฟังเองจะเชื่อหรือไม่ยายไม่ว่าแต่เองต้องฟังเข้าใจไหมครับเมื่อยายบังคับผมก็จะฟังแต่จะเข้าใจหรือไม่อันนี้ผมยังตอบไม่ได้ไว้ยายเล่าจบถึงจะตอบหลานชายอดเสียมิได้ยายคร้านที่จะต่อปากต่อคำจึงเล่าถึงประสบการณ์สมัยที่ยายยังสาวให้หลานฟังไอ้หนูที่ยายเชื่อว่าเรื่องพระเวสสันดรมีจริงเพราะเคยฟังพระเทศน์มาตั้งแต่ยายยังเป็นเด็กพอยายโตเป็นสาวรุ่นก็ได้ฟังจากปากหลวงพ่อช้างเพราะยายทวดเขาใช้ให้ยายไปส่งปิ่นโตท่านทุกวันท่านอยู่ในป่าช้าวัดตึกราชาฉันอาหารมื้อเดียวยายต้องเอาปิ่นโตไปส่งท่านถึงในป่าช้าหรือครับถูกแล้วยายไม่กลัวผีหลอกหรือครับผีอะไรมันจะมาหลอกกลางวันแสกๆล่ะไอ้หนูแล้วถ้าเป็นกลางคืนยายจะกล้าไปหรือเปล่าไปส่งปิ่นโตนะหรือพระท่านไม่ฉันกลางคืนหรอกไอ้หนูยายตอบแบบเลี่ยงๆสมมุติว่ายายทวดใช้ให้ยายเอาเครื่องดื่มร้อนๆไปถวายท่านเช่นน้ำขิงน้ำมะตูมอะไรพวกนี้ยายทวดเขาไม่เคยใช้ยายไปหาพระกลางค่ำกลางคืนแบบนั้นแล้วท่านก็ไม่ดื่มอะไรท่านฉันมื้อเดียวฉันแล้วก็แล้วไม่ต้องมีเครื่องดื่มอย่างที่เองว่างั้นสมมุติว่าท่านอาพาธแล้วยายทวดใช้ให้ยายเอายาไปถวายท่านไม่เคยอาพาธหรอกไอ้หนูท่านแข็งแรงไม่เคยเจ็บไข้ยายเลี่ยงอีกคนเป็นหลานไม่ยอมแพ้ถามอีกว่างั้นผมสมมุติใหม่ก็ได้สมมุติว่ายายจะต้องไปหาท่านที่ป่าช้าในเวลากลางคืนยายจะไปไหมยายไม่ไปหรอกไอ้หนูยายเป็นสาวเป็นแส่ไปหาพระในยามวิกาลเช่นนั้นชาวบ้านเขาได้เอาไปนินทากันทั่วบางยายไม่ทำอย่างนั้นแน่ถ้าเช่นนั้นผมถามยายตรงๆโดยไม่ต้องสมมุติก็ได้สมมุติว่ายายจะต้องไปที่ป่าช้าตอนกลางคืนยายจะกลัวผีไหมก็ไหนเองว่าไม่สมมุติยายเอาตัวรอดอีกจนได้ยายผมชักโมโหแล้วนะเอาอย่างนี้ผมจะถามใหม่ตอนยายเป็นสาวน่ะยายกลัวผีไหมไม่กลัวยายตอบทันทีถ้าเช่นนั้นก็แปลว่ายายสามารถไปป่าช้าในเวลากลางคืนได้ไปไม่ได้หรอกหลานเพราะถึงยายจะไม่กลัวแต่ยายก็ไม่กล้ายายตอบตามตรงเพราะจนมุมแล้วถูกหลานชายต้อนให้จนมุมจนได้ครับยายเล่าต่อเถอะผมอยากรู้แค่นี้เองรู้แล้วว่ายายไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้าเสียงนั้นบ่งชัดว่าเยาะเย้ยยายไม่เถียงด้วยไม่มีอะไรจะเถียงจึงเล่าต่อว่ามีอยู่วันหนึ่งยายไปเจอแขกนั่งอยู่ยายก็ถามหลวงพ่อว่าแขกคนนี้มาจากไหนยายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนหนวดเครามันยาวรุงรังเชียวละไอ้หนูเอ้ยยายยังจำแขกคนนั้นเด็ดติดตามมาจนทุกวันนี้ แล้วหลวงพ่อท่านตอบว่าอย่างไรครับท่านบอกว่า
แขกคนนี้เหาะมาจากป่าหิมพานต์แล้วก็ตกลงมาที่ป่าช้าแห่งนี้ขาหักไปไหนไม่ได้ท่านจึงให้อยู่ด้วยแบ่งอาหารให้กินแล้วก็ช่วยรักษาขาข้างที่หักยายก็เจอแขกทุกวันแต่ไม่ได้พูดกันเพราะแกพูดไทยไม่ได้แต่หลวงพ่อช้างท่านพูดกับแขกรู้เรื่องเพราะท่านสำเร็จฌานแล้วก็พูดภาษาสิงหนได้ท่านเก่งมากนะไอ้หนูหลวงพ่อช้างองค์นี้น่ะพูดด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้นครับผมเชื่อว่าท่านเก่งยังไงก็เก่งกว่าหลวงพ่อเชื้อองค์ที่ทำให้ผมถูกยายตีจนหลังลายน่ะไอ้หนูเองอย่าพูดอย่างนั้นอย่าไปเครียดแค้นท่านประเดี๋ยวเองจะตกนรกเสียเปล่าๆคนดีนั้นเขาจะไม่เพ่งโทษผู้อื่นแต่เขาจะสำรวจตรวจสอบตัวเองว่ายังบกพร่องตรงไหนยังขาดคุณธรรมข้อไหนที่ยายตีเองเพราะเองผิดเองอย่าไปโยนความผิดให้หลวงพ่อเชื้อท่านครับผมไม่โยนก็ได้นิมนต์ยายเล่าต่อเถอะครับหลานชายนิมนต์หากไม่ได้ประนมกรเพราะมือไม่ว่างเสียงเห่ากันโชคของนางด่างกับนางดำดังมาทางประตูหน้าบ้านตามด้วยเสียงเรียกชื่อยายใครมาเรียกไอ้หนูเองลองไปดูสิยายสั่งเด็กชายละมือจากงานที่ทำเดินเร็วๆออกไปที่นอกชานแล้วมองไปที่ประตูรั้วเห็นเด็กหญิงมะลิยืนอยู่กับนางเมาก็ใจฝ่อรู้ว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่จึงรีบวิ่งลงเรือนไปยังประตูหน้าบ้านน้ามาทำไมไม่มีใครอยู่บ้านหรอกผมอยู่คนเดียวเขารีบบอกรู้ว่านางเมาจะต้องมาฟ้องยายเรื่องที่เขาแกล้งลูกสาวของนางแล้วยายเองไปไหนมารดาเด็กหญิงมะลิถามอย่างเอาเรื่องไปตลาดครับคงกลับค่ำน้าอย่าคอยเลยวันหลังค่อยมาใหม่ไม่ได้ข้ามีเรื่องด่วนที่ต้องชำระในวันนี้รอถึงพรุ่งนี้ไม่ได้เอาเถอะขอข้าขึ้นไปนั่งรอบนบ้านก็ได้นางพูดเสียงขุ่นอย่าเลยนะเสียเวลาเปล่าๆบางทียายอาจจะไม่กลับถ้าค่ำมากแกก็จะไปนอนที่บ้านแม่ผมเด็กชายบ่ายเบี่ยงถ้าเช่นนั้นอยู่ที่นี่ก่อนถ้าค่ำแกยังไม่มาก็จะตามไปบ้านแม่เองผมว่าไปรอที่บ้านแม่ผมดีกว่าเห็นยายว่าจะไปค้างที่นั่นเด็กชายพยายามปัสสาวะให้พ้นตัวถึงอย่างไรเขาก็จะไม่ยอมให้นางเมาพบกับยายมะลิเอ็งพาแม่เอ็งไปบ้านแม่ข้าเถอะไปเขาสั่งเพื่อนเด็กหญิงไม่พูดหากค้อนใส่เขาด้วยชังน้ำหน้าเจ้าเด็กผมแกะผู้นี้ทำให้หล่อนต้องอับอายเพื่อนฝูงหล่อนร้องไห้จนตาบวมเป่งคิดจะไม่เล่าให้มารดาฟังแต่ก็ถูกผู้เป็นแม่ซักไซ้จนต้องเล่ายายนั่งรอฟังข่าวอยู่เห็นหลานหายไปนานจึงเดินออกมาดูที่นอกชานอ้าวแม่เมาหรอกหรือเชิญขึ้นมาบนบ้านก่อนนางเมาจ้องหน้าเด็กชายอายุ12เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อแล้วจึงเดินเข้าประตูมาเด็กชายคิดจะเรียกให้สุนัข2 ตัวมาไล่กัดแต่นางด่างกับนางดำคงไม่ยอมร่วมมือด้วยเมื่อเห็นว่านายยืนคุยกับผู้มาเยือนมัน2 ตัวก็กลับไปนอนพักผ่อนด้วยกำลังกินกำลังนอนเด็กหญิงมะลิเดินตามมารดาขึ้นมาบนเรือนโดยมีเด็กชายเจริญเดินคอตกรั้งท้ายเด็กผมแกะลงนั่งทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหากใจนั้นเจียนจะขาดอยู่ร้อนๆรู้สึกสงสารยายที่ต้องรับฟังความร้ายกาจของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อเขาตกลงปรงใจว่าจะไม่หนีครูไปยิงนกตกปลาเพราะกลัวจะสอบป.4 ไม่ผ่านเขาก็ทำได้ตามนั้นแต่ก็มีอันถูกครูทำโทษแทบทุกวันอย่างวันนี้ก็ถูกเฆี่ยนถึงครึ่งโหลเพราะเป็นหัวโจกยุให้เพื่อนผู้ชายเปิดกระโปรงเพื่อนผู้หญิงแรกๆเจ้าพวกนั้นไม่ยอมทำตามเขาจึงใช้คารมอันคมคายพูดหวานล้อมจนเพื่อนๆยอมจำนนถ้าใครทำไม่ได้คนนั้นหน้าตัวเมียให้ไปเอากระโปรงพี่สาวมานุ่งเสียจะได้เป็นเพื่อนกับอีจ้อยมันเท่านั้นเองบรรดาเด็กชายที่ปากยังไม่ทันจะสิ้นกลิ่นน้ำนมก็พากันทำตามบัญชาของผู้นำพวกนักเรียนหญิงพากันร้องวิดว้ายด้วยอับอาย
ขณะที่นักเรียนชายพากันหัวเราะชอบอกชอบใจ แล้วทั้งผู้นำและผู้ตามก็ถูกครูลงโทษด้วยการเฆี่ยนเด็กชายเจริญจรูนรัตน์โดนหนักกว่าเพื่อนไปไหนกันมาไอ้หนูเอ็งไปหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงแขกไปคนอายุ80สั่งหลานชายไม่ต้องฉันไม่อยากกินของมันไอ้โจร500นางเมาด่าหลานต่อหน้ายายอะไรกันแม่เมามาถึงก็ทำหน้ายักหน้ามารเรื่องอะไรมาด่าหลานฉันอย่างนี้มันไปปล้นไปฆ่าใครเข้ามาหรือแม่เมาถึงเรียกมันอย่างนั้นยายพูดอย่างไม่พอใจรู้ว่าหลานชายตัวดีจะต้องไปก่อเรื่องไม่ดีไม่งามไว้แต่ก็คงจะไม่ถึงกับไปปล้นไปฆ่าใครเขายายรู้จักหลานของยายดีนางเมาเห็นยายเข้าข้างหลานยิ่งโกรธหนักขึ้นนางขู่ว่าถ้าป้าเล่นเข้าข้างหลานแบบนี้ฉันไม่พูดด้วยก็ได้ดีละฉันจะไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านดีกว่านางทำทีลุกขึ้นคิดว่าอย่างไรเสียยายจะต้องทัดทานไว้ไปเลยแม่เมาถ้าผู้ใหญ่บ้านเขาไม่รับฟ้องจะไปฟ้องกำนันก็ได้ยายท้าถ้ากำนันเขาไม่รับฟ้องน้าไปฟ้องในอำเภอนะเห็นผู้เป็นยายเข้าข้างเด็กชายก็มีกำลังใจจึงพูดยั่วนางเมาไอ้หนูเรื่องของผู้ใหญ่เองอย่ายุ่งเด็กก็อยู่ส่วนเด็กยายปรามนางเมาเห็นยายเอาจริงจึงนั่งลงพูดออมชอมว่าป้าฉันน่ะไม่ได้โกรธเคืองอะไรป้าหรอกนะแต่หลานชายป้ามันมาแกล้งลูกสาวฉันป้าไม่รู้อะไรเจ้านี่มันร้ายกาจนักคนเขารู้กันทั้งบางว่ามันเกเรป้าเองก็เป็นคนดีมีศีลธรรมฉันไม่อยากให้ชาวบ้านเขาเอาไปนินทาว่าหลานยายจ่างเป็นไอ้มหาโจรทั้งที่ยายจ่างถือศีลกินเพลใครจะนินทาว่าร้ายยังไงฉันไม่สนใจหรอกจ้ะแม่เมาพระพุทธองค์ท่านสอนว่าเราห้ามการนินทาไม่ได้คนที่พูดมากก็ถูกนินทาคนพูดปานกลางก็ถูกนินทาคนพูดน้อยก็ถูกนินทาคนไม่พูดเลยก็ยังถูกนินทาการนินทามันมีมาตั้งแต่ครั้งอดีตแล้วก็จะยังมีต่อไปในอนาคตฉันถือเป็นเรื่องธรรมดาจ้ายายถือโอกาสเทศโปรดสองแม่ลูกเอาเถอะป้าไม่ถือก็ไม่เป็นไรแต่หลานป้าสิมันมาแกล้งลูกสาวฉันให้ต้องอับอายป้าต้องลงโทษมันให้ด้วยไม่เช่นนั้นฉันไม่ยอมไอ้หนูมันไปทำอะไรเองหรืออีหนูยายถามเด็กหญิงมะลิลูกสาวนางเมาไม่ตอบหากร้องไห้กระซิกยายจึงหันไปเล่นงานหลานชายตัวดีไอ้หนูเอ็งไปทำอะไรลูกสาวเขาผมเปล่าทำนะครับยายเพื่อนผมทำต่างหากเด็กผมแกละแก้ตัวก็เอ็งนั่นแหละตัวดีเอ็งไปยุพวกมันไม่ทำเอ็งก็หาว่าเป็นหน้าตัวเมียเด็กหญิงชี้หน้าว่าร่วมชั้นเรียนเด็กชายคิดว่าคงจะต้องถูกยายทำโทษหากก็ผิดคาดเพราะยายพูดเสียงปกติว่าแล้วครูเขาว่ายังไงบ้างอีหนูยายถามเด็กหญิงมะลิเขาเคี่ยนจ้ะยายเขาเคี่ยนมัน6 ทีเพื่อนกันคนละ3 ทีอ้าวมันก็ถูกลงโทษแล้วนี่นาแล้วแม่เมาจะให้ฉันทำอะไรอีกฉันว่ามันยุติธรรมแล้วนะไอ้หนูเอ็งถูกตรงไหนที่ขาครับพูดพร้อมกับยืนหันหลังให้ยายดูยายเห็นริ้วแดงเรียงกัน5-6 ริ้วบางริ้วก็มีสีเขียวคล้ำนางเมาเห็นแล้วก็ใจอ่อนจึงพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่างหัวมันเถอะฉันไม่เอาเรื่องก็ได้จะว่าไปแล้วอีหนูมันก็ยังกว่าเพื่อนของมันตรงที่มันยังใส่ตะปิ้งส่วนเพื่อนมันไม่ได้ใส่ตะปิ้งเงินหรือทองจ๊ะยายถามอย่างสนใจด้วยยายเองก็มีเก็บไว้หลายอันเงินจ้ะขืนให้ใส่ตะปิ้งทองคนเขารู้แกวจะได้มาทุบหัวมันน่ะสิฉันลาแล้วนะป้านางเอ่ยลาแล้วลุกลงเรือนไปพร้อมกับลูกสาวเด็กชายเดินไปส่งถึงประตูบ้านอุตส่าห์ยกมือไหว้ขอบคุณที่นางไม่เอาเรื่อง
แต่นางเมาส์กลับว่าเอากองไว้นั่นแหละข้าไม่อยากรับไหว้ไอ้โจร500นางพูดสะบัดแล้วจูงลูกสาวเดินจากไปแม้จะถูกด่าหากเด็กชายก็รู้สึกโล่งอกที่ไม่ถูกทำโทษเขารีบขึ้นเรือนไปช่วยยายทำงานต่อช่วยกันห่อข้าวต้มเสร็จแล้วเด็กชายจึงก่อไฟส่วนยายเรียงมัดข้าวต้มลงในปีบยกขึ้นตั้งบนเตาแล้วจึงใส่น้ำลงไปจนท่วมข้าวต้มทุกมัดจากนั้นก็จะใช้เวลาต้มประมาณ2 ชั่วโมงเศษเพื่อให้ข้าวเหนียวสุกทั่วทุกเม็ดที่ต้องต้มนานเพราะข้าวเหนียวที่นำมาใช้ทำข้าวต้มหัวงอกนั้นไม่ต้องนำไปผัดกับกะทิเสียก่อนเมื่อต้มสุกดีแล้วข้าวต้มทุกมัดจะถูกตักออกมาเรียงใส่กระด้งทิ้งค้างคืนไว้พอตี 5ก็แก้ใบตองออกโรยด้วยมะพร้าวขูดคลุกกับเกลือป่นเล็กน้อยฝีมือทำข้าวต้มหัวงอกของยายนั้นนับว่าเป็นเลิศในตำบลจึงขายหมดก่อนเจ้าอื่นแต่ยายก็ไม่ได้ขายทุกวันนานๆจึงจะแสดงฝีมือสักครั้งยกปีบข้าวต้มลงจากเตาและตักออกมาเรียงในกระด้งแล้วยายจึงสั่งหลานชายว่าไอ้หนูเอ็งไปหยิบไม้เรียวมาให้ยายทีสิเอามาทำไมล่ะยายหลานชายถามรู้สึกเสียวๆที่ก้นจะทำโทษเองที่ไปเปิดกระโปรงลูกสาวเขาผมไม่ได้เปิดเพื่อนมันเปิดต่างหากนั่นแหละถึงเองจะไม่ได้ลงมือเองแต่วจีกรรมกับมโนกรรมก็เป็นของเองฉะนั้นเองจะต้องได้รับโทษคราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่ทำอีกก็ครูเขาทำโทษผมแล้วนี่ครับและผมก็ได้ให้สัญญากับครูแล้วว่าจะไม่ทำอีกแต่เองยังไม่ได้ให้สัญญากับยายผมให้สัญญาครับว่าจะไม่ทำอีกไอ้หนูถึงยังไงยายก็ต้องเคี่ยนเองไม่เป็นไรครูเขาเคี่ยนที่ขาแต่ยายจะเคี่ยนที่ก้นจะได้ไม่ซ้ำรอยเดิมดีเท่าไรแล้วที่ไม่ทำโทษเองต่อหน้าคนอื่นยายอุตส่าห์พูดเอาบุญเอาคุณนั่นเพราะยายกลัวผมไม่ช่วยห่อข้าวต้มให้เสร็จต่างหากล่ะหลานชายรู้เท่าทันแต่ตอนนี้ยายห่อข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไม่ต้องกลัวว่าเองจะไม่ช่วยไปหยิบไม้เรียวมาเด็กชายผมแกระผู้น่าสงสารจึงต้องเดินเสื่องไปหยิบไม้เรียวตามคำบัญชาของผู้เป็นยายธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่ 6 เลี้ยงลูกให้ถูกวิธีไอ้หนูไข่ปลาต้มปลาร้าหมดแล้วใช่ไหมยายถามเด็กผมแกระหมดแล้วครับยายคนเป็นหลานตอบทำไมเองไม่บอกยายล่ะเมื่อเช้าขายของหมดยายจะได้ซื้อได้หามาเองนี่ไม่รอบคอบเลยนะอย่างนี้จะไปเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนได้ยังไงยายบ่นถ้ามันลำบากนักผมบวชไม่สึกก็ได้หลานชายประชดน้ำหน้าอย่างเองนะหรือจะบวชไม่สึกยายว่าไม่ทันจะครบ3 วัน 7 วันผ้าเหลืองก็ร้อนเสียแล้วน่ะสิผู้เป็นยายปรามาสยายอยากรู้ก็ต้องคอยดูว่าแต่ว่าจะให้ผมไปซื้อไข่กับปลาต้มปลาร้าหรือเปล่าครับเด็กชายถามที่จริงเขารู้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าของ2 อย่างนี้หมดแต่ที่ไม่บอกยายเพราะอยากจะซื้อเองจะได้กินของสดๆซึ่งมีรสมีชาติกว่าเวลาซื้อไข่ยายจะเลือกซื้อฟองที่เปลือกมันร้าวยายว่าจะได้ไม่บาปส่วนปลาดุกที่จะนำมาต้มใส่ปลาร้านั้นยายก็จะเลือกซื้อปลาที่ตายแล้วแถมบางครั้งก็มีกลิ่นตุๆเวลานำมาโขลกน้ำพริกจึงทำให้รสชาติไม่อร่อยเหมือนปลาสดๆเด็กชายจึงคอยหาโอกาสไปซื้อเอง
เพราะนอกจากจะได้ของสดแล้วยังได้เม้มสตางค์ไว้เป็นค่าขนมอีกด้วยก็ต้องไปนะสิไม่งั้นพรุ่งนี้เช้าจะไม่มีกับข้าวใส่บาตรยายเดินไปหยิบเงินมาส่งให้ไม่ไหวสั่งว่าเลือกไข่ที่ร้าวๆนะแล้วปลาดุกก็เอาที่ตายแล้วครับเขารับทำไปอย่างนั้นเองเรื่องอะไรจะเสียเวลาไปเลือกไข่ที่มันร้าวซึ่งกว่าจะครบ1 โหลก็กินเวลานานเด็กชายใช้วิธีซื้อฟองดีๆแล้วมาแอบเคาะตรงประตูรั้วก่อนเข้าบ้านทำอย่างนี้มานมนานโดยที่ยายไม่รู้ส่วนปลานั้นพอชี้ตัวไหนแม่ค้าเขาก็ทุบหัวให้เสร็จสับไม่เห็นจะยากเย็นแต่ประการใดยายกำลังดายหญ้าอยู่ข้างต้นมะม่วงเห็นหลานเดินมาแต่ไกลก็คอยจับตาดูสงสัยมานานแล้วว่าเวลาที่ใช้ไปซื้อไข่กับปลาเหตุใดหลานชายจึงมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูรั้วเป็นนาน2 นานก่อนจะเข้ามาในบ้านยายแอบมานั่งยองๆข้างรั้วผู้ระหงเขามองไม่เห็นเพราะต้นผู้ระหงบังกำลังใช้ก้อนหินเคาะเปลือกไข่ทีละฟองละฟองครั้นถึงใบสุดท้ายก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงอันมีอำนาจของยายดังก้องขึ้นเบื้องหลังไอ้หนูใครบอกใครสอนเองให้ทำอย่างนั้นอารามตกใจเด็กชายเคาะไข่ใบสุดท้ายแตกเละคามือยายมาปรากฏกายอยู่เบื้องหน้ามือทั้ง2 ข้างเท้าสะเอวยายถามว่าใครสอนให้เองทำอย่างนั้นเสียงของยายทั้งดุทั้งดังไม่มีใครสอนครับของผมเองอ้อฉลาดดีนี่เรื่องชั่วร้ายแล้วก็เองฉลาดนักสอบได้ที่1ทุกทีแต่เรื่องคุณงามความดีเองกลับสอบตกไปรีบขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ยายสั่งเสียงเฉียบขาดหลานชายเดินก้มหน้างุดๆขึ้นไปบนบ้านวางถุงไข่กับปลาลงแล้วเดินไปหยิบไม้เรียวมาให้ยายโดยไม่ต้องให้บอกเขาวางไม้เรียวไว้ข้างถุงกับข้าวไปล้างมือล้างไม้ให้สะอาดสะอ้านเสียก่อนเด็กผมแกะก้มลงหยิบไม้เรียวขึ้นมาถือเตรียมจะเดินไปยังตุ่มน้ำหลังบ้านทำไมต้องเอาไม้เรียวไปด้วยก็ยายบอกให้เอาไปล้างบอกเมื่อไรเดี๋ยวนี้เองยายว่าไปล้างมือล้างไม้ให้สะอาดสะอ้านเสียก่อนผมก็เลยจะเอาไปล้างเขาพูดเลียนเสียงยายนี่เองอย่ามากวนประสาทยายนะประเดี๋ยวได้ถูกเฆี่ยนเป็น2 เท่ายายขู่เด็กชายจึงวางไม้เรียวไว้ตามเดิมแล้วออกไปล้างมือยังตุ่มน้ำหลังบ้านแกล้งถ่วงเวลาให้เนิ่นนานเพื่อยายจะได้หายโมโหโกรธาทำไมช้านักเอ็งมือใหญ่มากหรือไงถึงได้ล้างนานอย่างนั้นยายตะโกนว่ามาตอนนี้ยังไม่ใหญ่หรอกครับตอนเป็นเปรตถึงจะใหญ่ยายบอกว่าคนเป็นเปรตมือจะใหญ่เท่าใบลานผมเลยซ้อมล้างไว้ก่อนเขาตะโกนตอบยายครั้นจะต่อปากต่อคำจึงนั่งรอหยิบห่อปลามาแก้ดูยิ่งฉุนเฉียวหนักขึ้นปลาดุกหัวยุบลงไปมีเลือดไหลออกมาตามรอยแตกในความฉุนเฉียวนั้นยายรู้สึกสลดใจเริ่มสำรวจตรวจตัวเองว่าบกพร่องตรงไหนยายพยายามเลี้ยงดูเด็กผมแกะอย่างดีที่สุดอบรมพร่ำสอนให้เขาเป็นคนดีหลวงพ่อเชื้อเคยสอนยายว่าเลี้ยงลูกให้ถูกวิธีต้องทำความดีให้ลูกดูยายก็ปฏิบัติตามที่ท่านสอนมาโดยตลอดลูก7 คนของยายเป็นคนดี6 คนส่วนนางเหรียญลูกสาวคนโตนั้นผ่าเหล่าแต่ยายก็ทำใจได้เมื่อคิดเสียว่าไม้ไผ่ยังต่างปล้องพี่น้องยังต่างใจมีลูกดี6ชั่ว1ก็ยังดีกว่าดี1ชั่ว6เพราะถึงจะเกิดท้องเดียวกันก็ใช่ว่ากรรมจะต้องเหมือนกันครั้นมาถึงหลานยายก็ใช้วิธีเดียวกับที่ใช้กับลูกแต่เหตุไฉนจึงล้มเหลวโดยสิ้นเชิงหรือเป็นเพราะว่ายายใจร้อนวู่วามใช้ไม้แข็งมาตลอดยายน่าจะลองใช้ไม้อ่อนดูบ้างล้างมือเสร็จแล้วเด็กผมแกะจึงกลับมานั่งพับเพียบเรียบร้อยต่อหน้าคนเป็นยายพูดเสียงอ่อยๆว่ายายครับผมผิดไปแล้วเอาละไอ้หนูคราวนี้ยายจะยกโทษให้
ต้องสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีกเข้าใจไหมยายพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนทั้งที่ต้องฝืนใจแต่มันอร่อยนะครับยายปลาสดๆอร่อยกว่าปลาตายเห็นยายหายโกรธเขาจึงกล้าแสดงความคิดเห็นถูกแล้วไอ้หนูยายรู้ว่ามันอร่อยแล้วไข่สดๆมันก็อร่อยกว่าไข่ร้าวๆที่ลมเข้าแล้วใช่ไหมใช่ครับผมถึงต้องขัดคำสั่งของยายการกินของสดทำให้ท้องไม่เสียนะครับอย่างเวลาที่ผมพลากุ้งกินที่บ้านเพื่อนผมเอากุ้งฝอยเป็นๆมาโขลกกับกระเทียมพริกขี้หนูแห้งใส่น้ำปลาบีบมะนาวโอ้โหอร่อยอย่าบอกใครเชียวกุ้งมันยังเต้นยิบๆอยู่ในปากแม่เพื่อนผมเขาไม่เห็นว่าอะไรยังชมว่าผมทำอร่อยแล้วท้องก็ไม่เสียถ้าเอากุ้งตายมาทำท้องเสียทุกทีไม่อร่อยด้วยเอาละยายขอถามเองนิดเดียวว่าถ้าให้เองลองมาเป็นกุ้งดูบ้างจะเอาไหมไม่เอาครับตอบทันควันทำไมล่ะอร่อยไม่ใช่หรืออร่อยคนกินนี่ครับแต่กุ้งมันคงปวดแสบปวดร้อนน่าดูถ้าอย่างนั้นเองก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ควรเบียดเบียนชีวิตสัตว์เราไม่อยากถูกเบียดเบียนฉันใดสัตว์อื่นเขาก็ไม่อยากถูกเบียดเบียนฉันนั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องจำเอาไว้นะหลานเกิดเป็นคนต้องสร้างความดีอย่าไปสร้างความเลวร้ายจะได้ไม่อายตัวเองแต่ใครๆเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นถ้าคนพากันคิดอย่างยายก็ไม่มีคนมาขายปลาให้เราซื้อกินหลานชายยังคงเถียงไอ้หนูยายสอนเองบ่อยๆว่าอย่าไปเพ่งโทษผู้อื่นแต่ให้สำรวจตรวจสอบตัวของเราเองใครเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเราทำตัวของเราให้ดีเข้าไว้จะได้ไม่ไปเกิดในอบายงั้นคนอื่นเขาพากันตกนรกเองก็ไปตกกับเขางั้นสิก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ครับดีซะอีกจะได้เป็นเพื่อนกันเด็กชายกลับเห็นเป็นเรื่องสนุกมันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะสิหลานเมืองนรกมันไม่เหมือนกับเมืองมนุษย์ที่เราสามารถหาเพื่อนกินเพื่อนเล่นได้แต่ในเมืองนรกไม่มีใครเป็นเพื่อนใครด้วยต่างคนก็ต่างถูกลงโทษทันอย่างแสนสาหัสไม่มีเวลามาคบเพื่อนอย่างในเมืองมนุษย์หรอกหลานเอ้ยทางที่ดียายว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าถ้าไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าไม่ได้ขอให้มาเกิดในเมืองมนุษย์อีกก็ยังดีถ้าเองขืนสร้างกรรมทำชั่วเองจะต้องไปเกิดในเมืองนรกเชื่อยายเถอะยายพยายามกล่อมเกลาจิตใจหลานชายยายพูดยังกับว่าเคยไปเห็นเมืองนรกมาแล้วอย่างนั้นแหละเด็กชายไม่เชื่อว่านรกมีจริงเคยสิหลานถึงยายจะไม่เคยเห็นเมืองนรกที่อยู่อีกภพภูมิหนึ่งแต่นรกในเมืองมนุษย์ยายเคยเห็นมาแล้วอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ใจของเรานี่แหละที่เรียกว่าสวรรค์ในอกนรกในใจยังไงล่ะเมื่อเรามีความสุขใจก็ปิติยินดีแช่มชื่นเบิกบานดังได้ขึ้นสวรรค์แต่ถ้าเราทุกข์ทนหม่นไหม้ใจก็เศร้าหมองร้อนรนกระวนกระวายเหมือนกับอยู่ในนรกอย่างคนที่ถูกล่ามโซ่ถูกไว้ในคุกก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นใช่ไหมครับเด็กชายถามด้วยเคยได้ยินคนที่ไปติดคุกมาเขาพูดให้ฟังถูกแล้วที่คนเขาไปติดคุกก็เพราะเขาทำกรรมชั่วเช่นคนที่ไปปล้นไปฆ่าเขาตายต้องตกนรกทั้งนรกในเมืองมนุษย์และในปรโลกสมมุติว่าเองไปฆ่าเขาตายต้องติดคุกอันนี้เท่ากับตกนรกในเมืองมนุษย์และเมื่อเองตายไปก็ต้องไปตกนรกในปรโลกหมายความว่าต้องตกนรกทั้งในชาตินี้และชาติหน้าอย่างนั้นหรือครับเด็กชายชักจะหวาดหวาดแม้ไม่เชื่อถูกแล้วแต่ผมไม่เคยไปปล้นไปฆ่าเขานี่ครับแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำเช่นนั้นแต่กรรมชั่วเล็กๆน้อยๆที่เองทำอยู่ก็ควรจะเลิกเสียเพราะถึงมันจะไม่ร้ายแรงเท่าไรแต่ก็ได้ชื่อว่าสะสมกรรมชั่วกรรมมันมีผลมีวิบากนะหลานนะคนที่ทำกรรมชั่วบ่อยๆจนเคยชิน
จะทำให้กิเลสในตัวงอกงามขึ้นส่วนคนที่สะสมกรรมดีไว้มากก็จะทำให้กิเลสเครื่องเศร้าหมองในตัวลดน้อยลงเขาก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆและถ้าเขาดำเนินอริยมรรคมีองค์8กระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานเขาก็จะบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวงเพราะอย่างนี้ยายถึงไม่อยากให้เองก่อกรรมทำชั่วเพราะไม่อยากเห็นเองตกนรกอยากเห็นเองบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นพระอรหันต์ต่อไปในภายภาคหน้าผมไม่ตกนรกหรอกครับยายเพราะไม่มีนรกจะให้ตกเด็กชายยังดื้อรั้นยายรู้สึกอ่อนใจใช้ไม้แข็งก็แล้วไม้อ่อนก็แล้วหลานชายก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเห็นจะต้องวางอุเบกขาคิดเสียว่าเป็นกรรมของเขาทำกรรมมาอย่างนี้จึงต้องมาเป็นอย่างนี้ยายถอนใจแรงๆ1 ครั้งบอกหลานว่าเอาของไปเก็บในครัวแล้วก็จัดการหุงหาอาหารเสร็จแล้วให้ลงไปช่วยยายดายหญ้าในสวนค่ำๆค่อยกินข้าวกันยายไม่เคี่ยนผมแล้วหรือครับเด็กชายทวงถามเขาถูกยายเคี่ยนแทบทุกวันจนรู้สึกชินวันไหนไม่ถูกเคี่ยนวันนั้นเป็นนอนไม่หลับยายไม่เคี่ยนเองอีกแล้วเพราะมันไม่ทำให้เองดีขึ้นไม้เรียวของยายไม่มีความหมายสำหรับเองแล้วคนอายุ80พูดโปร่งๆมีสิครับยายถ้าไม่มีไม้เรียวของยายผมอาจเลวร้ายยิ่งกว่านี้ยายอย่าเลิกเคี่ยนผมเลยนะครับเขาขอร้องไอ้หนูนี่เองพูดจริงๆหรือล้อยายเล่นยายรู้สึกพิศวงพูดจริงๆครับวันไหนถูกยายตีความสุขกินได้นอนหลับถ้าอย่างนั้นยายก็จะเลิกตีเองไม่ใช่เพราะไม่อยากให้เองมีความสุขหรอกนะแต่ยายกลัวเองจะวิปริตผิดมนุษย์มนาแค่นี้ยายก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วอย่าให้มันหนักกว่านี้เลยนะหลานยายยังไม่อยากอายุสั้นคนอายุ80น่ะไม่สั้นแล้วละยายคนเป็นหลานแย้งแต่ยายอยากให้อายุยืนถึง100 ปีจะได้ช่วยเลี้ยงลูกให้เองไงล่ะผมตัดสินใจแล้วว่าจะบวชไม่สึกแต่เอาเถอะถ้ายายอยากอยู่ถึง100 ปีผมไม่บวชก็ได้ประเดี๋ยวจะไม่มีใครหุงข้าวให้ยายกินตักน้ำให้ยายอาบไม่เป็นไรถ้าเองจะบวชจริงๆยายไปขอพี่สาวเองมาทำหน้าที่แทนได้ขอให้เองบวชไม่สึกอย่างที่พูดเถอะยายกลัวจะไปไม่ตลอดรอดฟังนะสิรับรองผมว่ายน้ำเก่งยังไงก็ต้องให้ถึงฝั่งจนได้นั่นแหละเด็กชายยั่วเอาละไปทำงานได้แล้วพูดมากเสียเวลาทำมาหากินยายจะลงไปถางหญ้าแล้วนะคนถูกยั่วพูดตัดบทตกลงยายจะไม่เคี่ยนผมจริงๆหรือครับขอสักทีก็ยังดีนะครับพูดพร้อมกับหยิบไม้เรียวส่งให้ยายรับไม้เรียวมาแล้วหักเป็น2 ท่อนโยนออกหน้าต่างไปสงบจิตสงบใจเสียบ้างนะหลานนะยายพูดเสียงเรียบจากนั้นจึงเดินลงเรือนไปยังสวนหลังบ้านเด็กชายเจริญหยิบถุงไข่กับปลาเดินไปในครัวจัดการก่อไฟตั้งหม้อข้าวระหว่างรอให้ข้าวเดือดเขานำปลาดุกออกมาผ่าท้องควักเอาไส้ออกตัดเงี้ยงทั้ง2 ข้างออกด้วยเสร็จแล้วจึงนำไปล้างจนสะอาดหยิบไข่ไก่ออกมา2 ฟองทุบใส่กระมังใบเล็กใช้ช้อนตีจนขึ้นฟองซอยหัวหอมเติมน้ำปลาลงไปเมื่อข้าวสุกเขานำหม้อหลนปลาร้าขึ้นตั้งไฟเติมน้ำและปลาร้าลงไปอีกต้มจนเดือดจึงใส่ปลาดุกลงไปทั้งตัวปิดฝาให้สนิทเพื่อไม่ให้ปลาเหม็นคาวจากนั้นจึงเอาพริกสดที่ยายเก็บจากต้นเตรียมไว้ให้มาเสียบไม้พร้อมกับหัวหอมหัวกระเทียมยกหม้อหลนปลาร้าลงจากเตาแล้วเขาจึงเผาพริกและหอมกระเทียมยายเก็บผักไว้ให้เขานำผักบุ้งกับผักตำลึงมาต้มส่วนผักกฐินนั้นรับประทานสดๆได้ผักสุกแล้วจึงทอดไข่จากนั้นจึงต้มข้าวให้นางด่างกับนางดำ
ซึ่งใช้ปลายข้าวมาต้มใส่หัวปลาดุกลงไปเป็นน้ำเชื้อลำดับสุดท้ายคือตำน้ำพริกเขาหยิบครกหงายขึ้นนำพริกและหอมกระเทียมที่เผาสุกแล้วมาแกะเปลือกออกแล้วโขลกรวมกันใส่เกลือเม็ดเคืองๆลงไป1 เม็ดยายสอนว่าน้ำพริกจะมีรสชาติขึ้นให้เติมเกลือลงไปการทำกับข้าวให้อร่อยต้องมีเคล็ดเช่นเครื่องปรุงจะต้องใส่เป็นจำนวนขี้พริกครกนี้เขาใส่พริกสด9 เม็ดกระเทียม1 หัวหอม3 หัวเกลือ1 เม็ดจากนั้นจึงแกะเนื้อปลาดุกใส่ลงไปโขลกให้ละเอียดแล้วตักใส่ถ้วยเทน้ำปลาร้าใส่คนให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้น้ำพริกรสเด็ดที่เขารู้ว่ามันอร่อยโดยไม่ต้องชิมทำกับข้าวเสร็จเด็กชายลงไปที่สวนหลังบ้านช่วยยายถางหญ้าพรวนดินเพื่อรอเวลาอาหารค่ำวันนี้มีการบ้านหรือเปล่ายายถามขึ้นไม่มีครับเขาตอบความจริงครูให้การบ้านทุกวันแต่เขาไม่จำเป็นต้องนำมาทำที่บ้านสั่งเพื่อนให้มาตอนเช้าเขาก็ไปลอกเพื่อนส่งครูไม่เห็นจะยากเย็นที่ตรงไหนงั้นเดี๋ยวอิ่มข้าวแล้วให้อ่านหนังสือไปจนถึง3 ทุ่มจึงค่อยนอนอีกไม่กี่เดือนก็จะสอบแล้วอย่าลืมว่าเองจะต้องสอบให้ผ่านจะได้ขึ้นไปเรียนมัธยมกับเขาเรียนที่ไหนดีล่ะยายเด็กผมแกระถามเพราะโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ขณะนี้มีแค่ชั้นประถมปีที่4ไปสอบเข้าวัดโบสถ์ก็แล้วกันใกล้บ้านเราหน่อยถ้าเกิดสอบไม่ได้ล่ะครับหลานชายวิตกต้องได้สิเป็นหลานยายจางสอบไม่ได้ก็เสียชื่อแย่ถ้ายายกลัวเสียชื่อก็ช่วยไปสอบแทนผมด้วยแล้วกันเขาเริ่มยั่วยายไม่ต่อกรอนด้วยเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลยต้องยอมให้เด็กผมแกระคนนี้เยาะเย้ยถากถางชาติหน้าฟ้าใหม่หากได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกขอให้ลูกได้มีโอกาสเล่าเรียนเขียนอ่านกับเขาบ้างเถิดเจ้าประคุณยายอธิษฐานในใจธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่7หม้อข้าวแตกยายครับค่ำนี้ผมขอไปดูหนังสือที่บ้านเพื่อนนะครับใกล้สอบแล้วเด็กชายเจริญเอ่ยขึ้นขณะนั่งกินข้าวมื้อเย็นกับยายบ้านเพื่อนคนไหนล่ะยายเห็นเป็นเรื่องแปลกที่คนเป็นหลานหันมาสนใจการเรียนบ้านไอ้จุกครับอาจจะกลับดึกสักหน่อยเขาออกตัวแท้ที่จริงได้นัดกับเด็กชายจุกและเพื่อนๆจะไปดูหนังกลางแปลงกันคืนนี้มีหนังขายยามาฉายที่วัดตึกราชาไปก็ได้แต่อย่ากลับดึกนักนะยายจะรอเปิดประตูให้คนเป็นยายอนุญาตหารู้ไหมว่าถูกคนเป็นหลานหลอกอีกวาระหนึ่งอย่ารอเลยครับประเดี๋ยวจะง่วงนอนเปล่าๆยายเข็นบันไดขึ้นได้เลยผมจะปีนเข้าทางหน้าต่างเด็กชายบอกด้วยเคยทำเช่นนี้บ่อยครั้งเกิดตกลงไปขาแข้งหักจะว่ายังไงยายเป็นห่วงก็คงจะดีกว่าคอหักมั้งครับเด็กชายเริ่มยวนแต่ยายว่าคอหักดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งรักษาให้เสียเวลายายพูดประชดครับถ้าอย่างนั้นผมจะพยายามให้คอหักแทนแต่ถ้าเกิดคอหักแล้วยังไม่ตายยายจะว่ายังไงคนเป็นหลานรู้สึกสนุกที่ได้ต่อล้อต่อเถียงยายก็จะพาไปออกงานวัด
เก็บตังค์คนดู รับรองว่ารวยแน่ก็ดีนะสิครับผมจะได้มีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวกินทุกวันจะซื้อให้นางด่างกับนางดำมันกินด้วยหลานชายประชดมาพูดมากอยู่นั่นแหละรีบกินให้อิ่มแล้วก็ไปเสียทีเดี๋ยวยายจะช่วยล้างชามเองคนอายุ80แสดงความมีน้ำใจขอบคุณครับผมอิ่มแล้วเด็กชายยกขันเงินบรรจุน้ำฝนขึ้นดื่มแสดงว่าอิ่มไม่ได้ต้องกินข้าวให้หมดจานก่อนกินทิ้งกินขว้างอย่างนี้เมื่อไรถึงจะรวยยายเอ็ดเด็กชายจึงต้องกินข้าวที่เหลือนั้นจนหมดแล้วจึงลุกออกมาล้างมือล้างไม้เตรียมตัวไปบ้านเด็กชายจุกไม่ลืมที่จะหยิบสมุดและหนังสือไปอย่างละเล่มทำให้การโกหกในครั้งนี้ดูแนบเนียนยิ่งขึ้นยายตื่นนอนตั้งแต่ตี 4เช่นเคยก่อนที่จะสวดมนต์ยายไปปลุกหลานชายให้ลุกหุงข้าวใส่บาตรไม่มีแม้สักวันที่เขาจะลุกเองโดยไม่ต้องให้ยายปลุกไอ้หนูตื่นได้แล้วเมื่อไรเองจะเลิกนิสัยไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่นเสียทีนะเด็กอะไรขี้เกียจขึ้นทุกวันยิ่งโตก็ยิ่งขี้เกียจยายบ่นเด็กชายยังงัวเงียเพราะเมื่อคืนกลับถึงบ้านเมื่อ2 ยามล่วงไปแล้วจึงใช้อุบายหลอกยายว่ายายครับผมขอนอนตื่นสายสักวันเถอะเมื่อคืนดูหนังสือกันดึกมากเลิกตั้ง2 ยามแน่พูดทั้งที่ยังงัวเงียไอ้หนูเองจะนอนยายก็ไม่ว่าหรอกนะแต่ต้องหุงข้าวใส่บาตรแล้วก็กินข้าวกินปลาให้อิ่มน้ำสำราญเสียก่อนจึงค่อยกลับมานอนเมื่อยายพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเขาไม่อาจจะนอนต่อไปได้จึงลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซไปที่ครัวนึกโกรธยายจนอยากจะกลับไปอยู่กับบิดามารดาก่อไฟเสร็จเขาหยิบหม้อข้าวมาคดข้าวที่เหลือใส่ชามไว้แล้วนำหม้อข้าวไปล้างตักข้าวสารใส่2 ทนานครึ่งซาวน้ำทิ้ง1 ครั้งแล้วตักน้ำใส่จนท่วมข้าวสารใช้นิ้ววัดให้ได้3 องคุลีจึงยกขึ้นตั้งไฟจากนั้นก็นั่งหลับสับประงกอยู่หน้าเตาไฟนั่นเองยายสวดมนต์ภาวนาเสร็จจึงเดินมาดูหลานเห็นควันขโมงพวยพุ่งออกมาจากเตาไฟก็เอ็ดตะโลลั่นอะไรนั่นไฟยังไม่ติดอีกหรือแล้วจะทันใส่บาตรหรือนี่เสียงของยายทำให้เด็กชายสะดุ้งเขารีบใส่ฟืนลงไปในเตาความรีบเลยกระทุ้งเสี้ยหม้อข้าวแตกเสียงดังเพะเพราะเป็นหม้อดินตายแล้วกระทุ้งเสี้ยหม้อข้าวแตกเลยเอ็งแกล้งประชดยายใช่ไหมไม่ได้เจอไม้เรียวมานานเนื้อมันคันหรือยังไงยายไม่เสียเวลาเดินไปหยิบไม้เรียวคว้าไม้ขัดหม้อข้าวได้ก็ฟาดลงบนหลังหลานอย่างไม่นับเด็กผมแกละรู้สึกเจ็บมากกว่าทุกครั้งเขาพยายามยื้อแย่งไม้จากมือยายอ้อเดี๋ยวนี้เองกล้าสู้ยายหรือปีกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหมยายหยุดตีแล้วยืนหอบฮักๆด้วยเหนื่อยเด็กชายมองดูหน้าผู้เป็นยายอย่างโกรธแค้นแม้มิได้ร้องไห้หักน้ำตาของลูกผู้ชายก็ไหลรินอาบแก้มยายผมจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ยายกับผมทำบุญร่วมกันมาแค่นี้สิ้นสุดกันทีพูดจบก็ก้าวฉับๆเข้าไปในเรือนเพื่อจัดเตรียมข้าวของทนอยู่กับยายต่อไปอีกไม่ได้แล้วเจ็บทั้งกายปวดทั้งใจจนเหลือจะกล่าวยายรู้สึกเสียใจที่ทำรุนแรงกับหลานจนเกินกว่าเหตุคำพูดของหลานช่างเสียดแทงใจยายยิ่งนักต่อแต่นี้ไปใครเล่าจะมาหุงข้าวให้ยายกินตักน้ำให้ยายอาบจริงอยู่แม้ยายจะมีหลานถึง38 คนแต่ก็ไม่นึกรักและผูกพันกับคนไหนมากกว่าเจ้าผมแกละคนนี้อยากจะเข้าไปงอนง้อหากก็เกรงว่าหลานจะได้ใจจึงได้แต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่ในครัวไม่มีแก่ใจแม้จะหุงข้าวเพราะหม้อก็แตกไปแล้วเด็กชายเจริญเก็บเสื้อผ้าและหนังสือบรรจุลงหีบใส่เสื้อผ้าทำด้วยหวายนึกตะขิดขวงใจที่จะต้องกลับไปอยู่บ้านบิดามารดาพี่สาว9 คนที่ไม่คุ้นเคยกันด้วยการอยู่กับยายเสียนานจนมีความรู้สึกว่าพี่น้องร่วมท้องเป็นคนอื่นแต่ไม่ไปก็เกรงจะเสียหน้า
เพราะได้ลั่นวาจาออกไปแล้ว รู้สึกปั่นป่วนในหัวใจคิดไม่ตกว่าควรจะทำอย่างไรดี หรือว่าจะทนอยู่กับยายต่อไปถ้าเช่นนั้นเขาก็ต้องทนให้ยายทุบตียายใจร้ายกับเขาเหลือเกินแค่ทำหม้อข้าวแตกลูกเดียวยายตีเหมือนเขาเป็นวัวเป็นควายทำอย่างกับว่าตีเขาแล้วหม้อข้าวมันจะกลับมาติดกันดังเดิมอย่างนั้นแหละเด็กชายอายุ 12แกล้งประวิงเวลาให้เนิ่นนานเผื่อยายกลับใจเข้ามางอนง้อเขาจะได้ถือโอกาสไม่ไป40 นาทีต่อมาเขาก็ยกหีบหวายออกมาจากเรือนยายยังคงนั่งอยู่ในครัวเด็กชายมองออกไปที่ประตูรั้วหน้าบ้านเห็นพระภิกษุ5 รูปเดินเรียงแถวอย่างสงบเสงี่ยมผ่านไปยิ่งนึกถึงความผิดของตนที่ทำให้ยายไม่ได้ใส่บาตรวางหีบบรรจุเสื้อผ้าและหนังสือลงแล้วจึงเดินไปหายายนั่งลงกราบแทบเท้าพร้อมกล่าวคำขอขมาลาโทษยายครับผมเสียใจที่ทำให้ยายโกรธต่อแต่นี้ไปยายจะไม่ต้องโกรธผมอีกผมขอลาไปอยู่กับพ่อแม่คำพูดของหลานทำให้คนใจแข็งเช่นยายถึงกับร้องไห้โฮแล้วทั้งยายทั้งหลานก็โผเข้ากอดกันต่างฝ่ายต่างร้องไห้ดูน่าเวทนาไอ้หนูยายขอโทษที่ตีเองหนักไปหน่อยต่อไปนี้ยายจะไม่ทำอย่างนี้อีกเองอย่าทิ้งยายไปเลยนะหลานนะเด็กชายซ่อนหน้าแอบยิ้มทั้งกำลังร้องไห้ดีใจนักที่ยายพูดในสิ่งที่เขาอยากให้พูดผมเสียใจที่ทำหม้อข้าวแตกยายเลยไม่ได้ใส่บาตรหลานชายตีหน้าเศร้าไม่เป็นไรหรอกไอ้หนูหม้อข้าวยายซื้อใหม่ได้แต่หลานยายมีคนเดียวหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ยายช่างเปรียบเทียบใครว่ายายมีหลานตั้ง38 คนหลานชายแย้งและหยุดร้องไห้ก็ไม่รู้จะร้องไปทำไมในเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่ยายไม่คุ้นกับหลานคนอื่นๆบางทีก็เลยคิดว่ามีเองอยู่คนเดียวยายตอบตามจริงผมก็เหมือนกันถ้าให้กลับไปอยู่กับพ่อแม่ผมก็ไม่คุ้นกับพวกพี่ๆคงไม่มีความสุขเหมือนอยู่กับยายเด็กชายพูดออกไปแล้วก็นึกเสียใจไม่น่าบอกความลับให้ยายรู้อย่างน้อยๆก็เก็บไว้เป็นเครื่องต่อรองเวลาที่ถูกยายเคี่ยนแปลว่าเองก็ไม่อยากไปจากยายใช่ไหมคนชื่อจางเกิดความรู้สึกว่าตนนั้นเป็นต่อแต่ถ้ายายตีผมแบบนี้อีกผมก็จะไปทั้งที่ไม่อยากไปหลานชายพูดจริงจังยายให้สัญญาว่าจะไม่รู้แก่โทสะเช่นนี้อีกเอาละประเดี๋ยวเราอุ่นข้าวเย็นกินกันสายๆค่อยออกไปซื้อหม้อข้าววันนี้วันโกนเอ็งไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ใช่หรือครับแล้วพรุ่งนี้ยายต้องไปค้างที่วัดอีกหรือเปล่าเด็กชายถามเขานัดกับเพื่อนไว้แล้วว่าจะไปเล่นทอยกองกันก็คงต้องขโมยเงินกลมของยายไปขายอีกครั้งไม่เช่นนั้นก็ไม่มีเงินทำทุนไปสิหลานถึงจะออกพรรษาแล้วก็ต้องไปอย่างน้อยๆก็ได้สงบจิตสงบใจในวันอุโบสถคนแก่ก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งชีวิตใกล้ความตายเข้าไปทุกวันจึงต้องสะสมคุณงามความดีเข้าไว้จะได้เป็นเสบียงในการเดินทางต่อไปในปรโลกสิ่งที่ยายพูดหลานชายไม่เข้าใจเท่าใดนักหากก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเพียงแต่รู้ว่าพรุ่งนี้ยายจะไปอยู่วัดก็พอใจแล้วปกติยายจะไปนอนวัดทุกวันพระเว้นเสียแต่ว่าเจ็บไข้ไปไม่ไหวจึงจะงดเด็กชายจุกกับเด็กชายโก้พากันเดินลัดเลาะมาตามคันนาเพื่อจะไปบ้านเด็กชายผมแกะคนทั้ง3นัดแนะกันจะไปเล่นทอยกองกับเด็กอื่นๆที่ท้ายตลาดเมื่อเดินผ่านป่าละเมาะเด็กชายจุกมองไปเห็นชายผู้หนึ่งกำลังทำยงโย่ยงหยกอยู่ที่บ้านท้ายควายเผือกจึงบอกเด็กชายโก้ให้ดูเฮ้ยโก้เอ็งดูอะไรนั่นสิตาคนนั้นกำลังทำอะไรน่ะเด็กชายโก้มองตามแล้วว่าอ๋อตาช่วยหมอนี่ชอบปี้ควาย
พวกข้าแอบดูกันเป็นประจำแกมีควายอยู่ฝูงหนึ่งทั้งอีเผือกอีดำโดนแกข่มขืนมาแล้วทั้งนั้นเด็กชายโก้เล่าถึงการกระทำของนายช่วยว่าแบบนี้ก็แย่สิเราไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ปรับไหมแกดีไหมเด็กชายจุกชวนอย่าเลยประเดี๋ยวเจ้าแกะมันจะคอยเราเข้าไปยั่วให้แกอายเล่นดีกว่าแล้วคนทั้งสองก็เดินเข้าไปใกล้เด็กชายจุกตะโกนใส่ว่าลุงทำอะไรน่ะไอ้อายผีสางเทวดาบ้างหรือไงนายช่วยตกใจที่มีผู้รู้เห็นการกระทำอันน่าปัสสีของตนแซงทำเป็นโมโหโกรธาด้วยการกระโดดลงจากบั้นท้ายควายเผือกตะโกนด่าไปว่าไอ้พวกเด็กเวรพวกมึงมาทำอะไรอยู่แถวนี้พ่อแม่มึงไม่สั่งไม่สอนหรือยังไงเมื่อถูกด่าเด็กทั้งสองรู้สึกโกรธจึงตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงไม่แพ้กันพวกข้ามาแอบดูคนจันไรมันข่มขืนควายน่ะสิเด็กชายจุกนำก่อนพ่อแม่แกสอนให้เอาควายทำเมียหรือไงเด็กชายโกะด่าบ้างนายช่วยโกรธหัวฟัดหัวเวียงชี้หน้าด่าเด็กทั้งสองด้วยถ้อยคำหยาบคายข้าจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ปรับไหมแกเด็กชายโกะขู่เมื่อรู้ว่าเจ้าสองคนนี้หัวหมอนายช่วยก็ใจเสียกระนั้นก็พูดกับเด็กทั้งสองว่าพวกมึงอย่ามาหาเรื่องกับกูหน่อยเลยเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามายุ่งกับเรื่องของผู้ใหญ่อีเผือกอีดำกับควายกูจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของกูเฮ้ยจริงของแกว่ะเราไปกันเถอะเด็กชายโกะชวนแล้วคนทั้งสองจึงพากันเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของเด็กชายผมแกละเวลาใกล้เที่ยงนายพวงรู้สึกหิวข้าวจนตาลายเขาตื่นตั้งแต่ตี 4แบกไถจูงควายไปนาแต่ดึกแต่ดื่นแล้วก็ลงมือไถนาตั้งแต่ตี 5นางพึ่งเมียเขาจะนำข้าวมาส่งตอนสายๆขณะนี้ก็จวนเพลแล้วยังไม่เห็นนางมาบุรุษวัย 40รู้สึกหงุดหงิดขัดเคืองด้วยทั้งหิวทั้งเหนื่อยครั้นเห็นคนเป็นเมียหาบสะแรกเดินมาแต่ไกลก็ใจชื้นกระนั้นเมื่อนางมาถึงก็อดด่ามิได้มัวทำอะไรอยู่ไม่รู้หรือไงว่ากูหิวจนแสบท้องแล้วนางพึ่งมาเหนื่อยเมื่อถูกคนเป็นผัวด่าก็อารมณ์เสียจึงโต้ไปว่าข้าก็เป็นได้นอนแผ่อยู่นี่นะไปทำบุญที่วัดกลับมาถึงก็รีบจัดข้าวปลามาให้แกนี่แหละมึงห่วงพระมากกว่าผัวหรือยังไงทำไมไม่ไปเป็นเมียพระเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปล่ะคนเป็นผัวพูดพันๆเพราะความหิวนี่อย่าเอานรกมาให้ข้านะนางพึ่งว่าพลางจัดสำรับกับข้าวให้สามีนายพวงเห็นข้าวที่อัดไปในหม้อใบเล็กมีปริมาณน้อยคงจะไม่เพียงพอกับความหิวก็ให้ฉุนเฉียวหนักขึ้นคว้าไม่คานได้ก็ตีเมียเป็นการใหญ่นางพึ่งพยายามต่อสู้ป้องกันตัวหากก็สู้แรงสามีไม่ไหวตายเสียเถอะมึงนายพวงพูดพร้อมกับใช้ไม้คานฟาดไปที่ต้นคอภรรยาเต็มแรงนางพึ่งล้มลงแน่นิ่งไปเป็นเวลาเดียวกับที่เด็กชายทั้ง3กลับจากเล่นทอยกองเดินผ่านมาเห็นเข้าจึงวิ่งเข้ามาห้ามหากก็ช้าไปเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไปตีนะพึ่งเขาอย่างนั้นเกิดเขาตายไปจะว่ายังไงเด็กชายจุกต่อว่านายพวงเพิ่งจะได้สติวิ่งเข้าไปกอดเมียพลางร่ำไห้พึ่งเอ็งอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งทิ้งข้าไปช่วยกันหามไปที่สุขศาลาดีกว่าเด็กชายโกะแนะนำเด็กชายเจริญเอามืออังที่จมูกของนางพึ่งแล้วพูดว่าน้าพึ่งตายแล้วเท่านั้นเองนายพวงก็ร้องไห้โฮโฮกอดศพเมียไว้แน่นมีเรื่องอะไรกันนักหนาถึงกับต้องฆ่าแกล้งกันอย่างนี้เด็กผมแกละถามข้าโมโหหิวเลยทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนายพวงพูดเสียงปนสะอื้นเด็กชายทั้ง3ช่วยกันจับคอผู้ตายหมุนดูปรากฏว่าหมุนได้รอบทิศคอหักตายเด็กชายจุกลงความเห็นณพวงต้องติดตารางเด็กชายโกะว่านายพวงถึงกับคอตกรู้สึกสมองตื้อตันจนคิดอะไรไม่ออกเขาไม่อยากติดคุกลูกๆจะอยู่กันอย่างไรในเมื่อแม่ก็มาตายพ่อก็ไปติดคุกในที่สุดจึงพูดกับเด็กทั้ง3ว่าพวกเองช่วยข้าด้วยอย่าให้ข้าต้องไปติดคุกเลย
นึกว่าสงสารลูกๆข้าเถอะเขาวิงวอนบอกว่าเป็นลมตกคันนาคอหักตายดีไหมนายพงษ์เสนอดีสามเสียงรับขึ้นพร้อมกันจากนั้นคนทั้งสี่มีผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสามจึงช่วยกันหามศพนางพึ่งตรงไปยังวัดตึกราชาเพราะใกล้บ้านนายพวงน่าจะมีค่าปิดปากพวกผมบ้างเด็กชายโก้เอ่ยขึ้นขณะช่วยกันหามศพไปใกล้จะถึงวัดเรื่องสลักสำคัญอย่างนี้มันต้องมีค่าปิดปากเอาเถอะข้าจะให้เองคนละ10 สตางค์นายพวงรีบบอกคิดว่าเสียเงินก็ยังดีกว่าไปติดตารางเด็กชายเจริญรู้สึกพึงพอใจกับข้อเสนอของคนที่กลายเป็นฆาตกรเพราะวันพระหน้าเขาจะได้มีเงินเล่นทอยกองโดยไม่ต้องขโมยเงินกลมในกระบอกไม้ไผ่ไปขายธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่8โรงเรียนวัดโบสถ์ปีการศึกษานี้โรงเรียนวัดโบสถ์รับนักเรียนเข้าเรียนชั้นมัธยม1จำนวน40 คนมีนักเรียนที่จบจากโรงเรียนประถมมาสมัครสอบทั้งหมด90 คนเด็กชายเจริญจรูนรัตน์จะต้องสอบให้ได้คะแนนชนะคนอื่นๆ50 คนเป็นอย่างน้อยจึงจะได้เรียนโรงเรียนวัดโบสถ์วันประกาศผลสอบยายอุตส่าห์ไปฟังด้วยชื่อของหลานชายคนโปรดอยู่ลำดับที่40พอดิบพอดีแม้ยายจะอ่านหนังสือไม่ออกแต่ก็รู้ด้วยการขอให้คนที่อ่านออกช่วยอ่านให้ฟังจะเชื่อแต่หลานชายคนโปรดหาได้ไม่ด้วยเคยถูกหลอกมาหลายครั้งหลายคราจนละอาในหัวใจที่จริงผมจะเอาที่1ก็ยังได้แต่กลัวคนอื่นเขาจะคอมเมนต์เลยเอาที่สุดท้ายดีกว่าเด็กผมแกระอุตส่าห์คุยอวดยายถึงอย่างนั้นก็น่าจะเอาที่2ไม่น่าเอาที่โหลแบบนี้ยายอดขัดคอไม่ได้แต่ที่สุดท้ายมันโก้กว่านะยายเพราะใครๆก็เห็นชื่อเราเขาจะได้จำได้หลานชายไม่วายโอแต่ยายเสียวนะสิเกิดพลาดพลั้งไปนิดเดียวก็อดเรียนกันโธ่มือชั้นนี้แล้วยายรู้ไหมพอผมรู้ว่าเขารับ40 คนผมก็บอกตัวเองเลยว่าผมจะต้องสอบให้ได้คนที่40มันทำยากกว่าการสอบได้ที่1อีกนะยายเพราะเราต้องเดาใจเจ้าคนที่มันได้ที่39กับที่41ต้องคะเนดูว่ามันจะทำคะแนนได้เท่าไรแล้วเราก็ทำคะแนนให้แพ้คนแรกแต่ให้ชนะคนหลังคนสอบได้ที่สุดท้ายคุยจ้อครั้นเมื่อเข้าไปรายงานตัวกับครูใหญ่คนขี้คุยก็หน้าจ๋อยลงไปถนัดหลานป้าจ่างโชคดีนะครับผมนึกว่าจะไม่ได้เรียนเสียแล้วเพราะแกสอบได้ที่41พอดีคนที่ได้ที่1เขาอยากจะไปเรียนที่บางกอกก็เลยสละสิทธิ์ผมจึงขยับคนที่ได้ที่2มาเป็นที่1คนที่ได้ที่41เลยเลื่อนขึ้นมาเป็นที่40เด็กชายผมแกระทำหน้าปั้นยากเพราะถูกยายเยาะเย้ยด้วยสายตาเหมือนจะบอกว่าไอ้หนูยังจะมีหน้ามาคุยอีกแน่แล้วเสื้อผ้าต้องซื้อใหม่หรือเปล่าจ้าครูฉันหมายถึงชุดนักเรียนน่ะยายถามหากใช้ของเก่าได้ยายก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อหามาให้เขาใหม่คงต้องซื้อใหม่ทั้งชุดนักเรียนและรองเท้าถุงเท้านั่นแหละป้าเพราะเครื่องแบบนักเรียนมัธยมกับนักเรียนประถมไม่เหมือนกันอ้อแล้วต้องมีเสื้อยืดคอกลมสีขาวสำหรับเรียนวิชาพละศึกษาอีกคนละตัวยายฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจอะไรที่ต้องเสียเงินยายจะไม่สบายใจไว้ก่อนออกจากโรงเรียนแล้วหลานชายจึงชวนผู้เป็นยายไปซื้อเสื้อผ้าและรองเท้าถุงเท้า
เพราะเหลืออีกไม่กี่วันโรงเรียนก็จะเปิดยายซื้อกระเป๋าหนังสือให้ผมใหม่ด้วยนะครับหลานชายบอกครูเขาไม่ได้สั่งยายตอบห้วนๆแล้วยังอ้างครูเป็นสักขีพยานอีกด้วยแต่ใบเก่ามันขาดแล้วขาดอีกผมอายเพื่อนทำไมจะต้องอายในเมื่อเราไม่ได้ไปลักไปขโมยของใครเข้ามาไม่เป็นไรมันขาดตรงไหนเดี๋ยวยายจะเย็บให้ไม่ต้องหรอกครับเสียเวลาทำงานยายเปล่าๆเดี๋ยวผมไปขอเงินแม่มาซื้อก็ได้เด็กชายบอกนับแต่วันที่มีเทศที่บ้านยายครั้งหลังสุดเขากับบิดามารดาก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเมื่อได้ประจักษ์ชัดว่าตนยังเป็นที่รักของผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองความอึดอัดขัดข้องน้อยเนื้อต่ำใจพลันมาลายลงสิ้นเองจะทำอย่างนั้นไม่ได้ประเดี๋ยวพ่อกับแม่เองจะมาว่ายายไม่รับผิดชอบยายห้ามด้วยเกรงจะเสียหน้าตั้งแต่เอาหลานมาเลี้ยงก็ไม่เคยไปรบกวนเรื่องเงินทองจากลูกสาวเลยถ้าเช่นนั้นยายก็ต้องซื้อให้ผมเด็กชายพูดอย่างเป็นต่อตกลงซื้อก็ซื้อยายตกปากรับคำโดยง่ายจนคนเป็นหลานรู้สึกแปลกใจแต่ต้องเป็นปีหน้านะปีหน้าฟ้าใหม่ยายคงรวยกว่านี้เด็กชายหมดแรงไม่อยากจะรบเร้าจึงประชดว่าเอาเถอะครับจะเป็นปีหน้าหรือชาติหน้าผมก็ไม่ว่าทำยังไงได้อยากเกิดเป็นหลานยายจางขี้เหนียวก็ต้องอย่างนี้แหละยายไม่พูดว่าอะไรก็ชนะแล้วยายจะต้องพูดอีกต่างเดินกันไปเงียบๆกระทั่งถึงร้านขายเสื้อผ้าเด็กชายได้เห็นความตระหนี่เหนียวแน่นของยายชัดเจนยิ่งขึ้นก็คราวนี้เพราะกว่าจะซื้อได้ยายก็เข้าร้านนั้นออกร้านนี้จนครบทุกร้านเพื่อเปรียบเทียบราคากันเจ้าของร้านที่เป็นคนไทยแทบจะไล่ยายออกจากร้านหน้าเงาหน้างอเหมือนมือนางกวักที่เขาอุตส่าห์ตั้งไว้หน้าหิ้งพระเพื่อเป็นเคล็ดในการเรียกคนเข้าร้านส่วนเจ้าของร้านที่เป็นคนจีนกลับมีน้ำอดน้ำทนยิ้มแย้มแจ่มใสแม้ยายจะต่อรองราคาลงมาตั้งครึ่งตั้งค่อนในที่สุดยายก็พาเขาเข้ามาในร้านตะแปะที่เขาขโมยเงินกลมของยายมาขายให้เป็นประจำว่ายังไงอาตีวันนี้ลือมีเงินกลมมาขายอีกหรือเปล่าตะแปะทักทายเด็กผมแกะขยิบตาทำปากขมุบขมิบเป็นสัญญาณว่าห้ามพูดเรื่องเงินกลมต่อหน้ายายตาแปะผู้ฉลาดและเฉลียวจึงหันไปพูดกับยายว่าสวัสดีครับคุณยายวันนี้อากาศดีจังเลยนะครับร้อนจะตายหรือยังว่าอากาศดีสงสัยจะไม่เต็มเต็งยายว่าเอาดื้อๆครับร้อนก่อนร้อนเขารีบคล้อยตามเห็นท่าทางหงุดหงิดของยายตาแป๊ะชักใจฝ่อหากก็ต้องทำใจดีสู้เสือด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ร้อนจ้ะไม่ใช่ร้อนอะไรอยู่เมืองไทยมาตั้งนานยังพูดภาษาไทยไม่ชัดยายถือโอกาสสอนภาษาไทยให้ตาแป๊ะทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยเรียนหนังสือเมื่อกี้ลือว่าอะไรนะได้ยินเสียงเงินกลมเด็กผมแกละตกใจคิดว่ายายลืมไปแล้วเสียอีกรีบแก้ตัวแทนตาแป๊ะว่าเขาพูดกับตาคนนั้นต่างหากตาคนที่เดินออกจากร้านตอนเราเข้ามาน่ะใช่ไหมอาแปะตาแป๊ะรีบสนับสนุนว่าใช่เลี้ยวอีจะเอาเงินกลมมาขายอ้วไม่มีจะกินแล้วหรือไงถึงได้เอาสมบัติของปู่ย่าตายายออกขายกินยายกำลังอารมณ์ไม่ดีเพราะจะต้องจ่ายเงินจึงพานว่าตาคนนั้นหลานชายทำตาปริบๆอย่างร้อนตัวเพราะรู้ดีว่าคนที่ยายตำหนินั้นเป็นใครตกลงวันนี้คุณยายจะซื้ออะไรครับซื้อชุดนักเรียนให้หลานเอาชุดเดียวก่อนนะไอ้หนูปีหน้าค่อยซื้ออีกชุดยายบอกด้วยความเสียดายเงินอย่างสุดแสน2 ชุดดีกว่าคุณยายจะได้เปลี่ยนกลางตาแปะเสนอหรืออย่ายุ่งนะนี่มันหลานอ้วนนะไม่ใช่หลานลือยายพูดแบบพันๆครับไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งตาแปะพูดอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว
เด็กชายไม่แสดงความคิดเห็นเพราะยายก็คือยายไม่ว่าเขาจะคิดหรือเห็นเป็นประการใดผลสุดท้ายยายก็จะเอาตามที่ยายคิดเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเห็นหลานทำหน้าสังกตายอย่างนั้นยายจึงตัดอกตัดใจซื้อชุดนักเรียนให้เขา2 ชุดเสื้อพละ1 ตัวรองเท้าถุงเท้าอย่างละคู่ด้วยสนนราคาที่ตาแป๊ะอยากจะฆ่าตัวตายหากไม่คิดว่าเด็กชายเจริญเป็นลูกค้าเก่าและกำไรที่ได้จากเงินกลมนั้นมากพอที่จะนำมาถัวกับการขาดทุนในครั้งนี้แล้วล่ะก็จะไม่ยอมขายเด็ดขาดทันทีที่ถึงบ้านเด็กชายก็เอาเสื้อผ้ามาลองอีกครั้งเสื้อพละตัวเล็กเกินไปตาแป๊ะคงจะหยิบให้มาผิดยายจึงว่าเอาไปเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่กว่านี้2 เบอร์รีบไปเดี๋ยวนี้แหละเพราะยังไม่ทันข้ามคืนเด็กชายจึงไปปรากฏตัวที่ร้านตาแป๊ะอีกครั้งอาแปะว่าเอาเสื้อมาเปลี่ยนมันครับใส่ไม่ได้เขาวางถุงเสื้อลงตรงหน้าตาแป๊ะยังไม่ทันจะหยิบขึ้นมาดูเจ้าของร้านผู้ชาญฉลาดก็ชิงพูดเสียก่อนว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสื้ออ้วซักเลี้ยวยืกลายถ้าอ้วซักประเดี๋ยวลือก็ไม่ยอมให้คืนน่ะสิอ้วรู้หรอกหน้าเด็กชายเถียงลือจะคืนทำไมล่ะพอซักเลี้ยวมันก็ยืกก็ใส่ไล่จะต้องมาคืนทำไมแม้จะจริงดังที่เจ้าของร้านพูดหากเขาก็ยังไม่อยากจะยอมแพ้เรื่องอะไรจะต้องไปใส่เสื้อที่ซักแล้วยืดอยากจะได้ที่ใส่พอดีตัวมากกว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เด็กชายบอกตัวเองแล้วเดินกลับบ้านด้วยความผิดหวังตาแป๊ะแกให้เปลี่ยนหรือเปล่ายายถามทันทีที่เขามาถึงไม่ให้หรอกยายแกว่าเสื้อแกซักแล้วยืดได้ไม่ต้องเปลี่ยนอย่าซักเชียวนะไอ้หนูรับรองว่าแกไม่ให้เปลี่ยนถ้าเองซักยายพูดอย่างรู้เท่าทันตาแป๊ะผมก็คิดอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกยายพรุ่งนี้ผมจะลองเอาไปเปลี่ยนดูอีกทีเผื่อแกจะให้เด็กชายยังมีความหวังตอนสายของวันรุ่งขึ้นเด็กชายเจริญไปหาเด็กชายจุกที่บ้านเพื่อชวนไปเป็นเพื่อนที่ตลาดเฮ้ยจุกไปตลาดกันหน่อยไปทำไมวะเด็กชายผู้ไว้ผมจุกตรงกลางศีรษะถามข้าจะเอาเสื้อยืดไปเปลี่ยนซื้อมาเมื่อวานแล้วใส่ไม่ได้มันครับทำไมเองไม่เอาไปเปลี่ยนเสียตั้งแต่เมื่อวานล่ะข้ามคืนแล้วเขาจะให้เปลี่ยนหรือเด็กผมจุกวิตกแทนก็ต้องลองดูเมื่อวานข้าไปเปลี่ยนแล้วแกไม่ให้วันนี้เลยจะลองไปอีกทีไปก็ไปแต่ข้าต้องตักน้ำให้เต็มหมดทุกตุ่มก่อนแม่สั่งไว้ถ้าแกกลับจากนามาเห็นน้ำแห้งโอ่งข้ามีหวังถูกเคี่ยนแน่เด็กชายพูดอย่างสำนึกในหน้าที่ไม่เป็นไรข้าจะช่วยตักไปเอากระแตงมาให้ข้าทีแล้วเด็กชาย2 คนก็ช่วยกันตักน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาใส่ตุ่มบนเรือนจนเต็มหมดทุกใบซึ่งกว่าจะเสร็จก็เหงื่อไหลใครย้อยไปตามๆกันทำงานเสร็จแล้วคนทั้งคู่จึงพากันไปตลาดครั้นถึงร้านตาแป๊ะเด็กชายเจริญก็ส่งถุงเสื้อให้เปลี่ยนคำพูดเสียใหม่ว่าอาแปะยายอ้วให้เอาเสื้อมาเปลี่ยนเขาต้องอ้างยายเพื่อข่มขวัญตาแป๊ะเปลี่ยนทำไมมันหลวมก็เมื่อวานเขาบอกมันครับแล้วแกไม่ให้เปลี่ยนวันนี้จึงต้องบอกว่ามันหลวมเมื่อแกตกลงยอมให้เปลี่ยนค่อยเลือกเอาตัวที่ใหญ่กว่านี้2 เบอร์ตามที่ยายสั่งมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสื้อร้านอ้วซักเลี้ยว6 ลายคำพูดของตาแปะทำให้เด็กชายชวนเพื่อนเดินออกจากร้านในทันทีเขารู้ว่าขืนต่อล้อต่อเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ยิ่งแกรู้ความลับเรื่องที่เขาขโมยเงินกลมของยายมาขายก็ยิ่งไม่เป็นการสมควรที่จะไปมีเรื่องกับแกทางที่ดีควรผูกมิตรไมตรีกันเข้าไว้จะได้พึ่งพาอาศัยกันในวันข้างหน้า ค
ความที่อยากได้กระเป๋าหนังสือใหม่เด็กชายเจริญจึงไปหาลุงเขยซึ่งเขาเรียกว่าอาแปะป้าเหรียญมีสามีเป็นคนจีนผู้ซึ่งขยันทำมาหากินถึงกระนั้นยายก็ไม่นิยมชมชอบเขยคนโตทั้งนี้เพราะเขาประกอบมิจฉาอาชีวะอาชีพของเขาคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ค้าขายวันหนึ่งเขาจะฆ่ามันนับ10 ตัวเพื่อนำไปขายในตลาดยิ่งเทศกาลตรุษจีนเขาจะฆ่านับร้อยตัวเลยทีเดียวเด็กชายไปรับจ้างลุงเขยเชือดคอไก่เป็นวันที่3โดยที่ยายไม่รู้เหลือเวลาอีก2 วันโรงเรียนจะเปิดหากเงินที่ได้ยังไม่พอซื้อกระเป๋าเขาก็จะหนีโรงเรียนมาช่วยอาแปะทุกวันว่าที่จริงแล้วเขาชอบงานแบบนี้มากมันสนุกและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกวันแรกที่เขามาทำงานลุงเขยได้แสดงวิธีเชือดให้ดูไก่และเป็ดที่จะนำมาเชือดจะถูกขังไว้ในสุ่มใบใหญ่ซึ่งแบ่งเป็นสุ่มไก่และสุ่มเป็ดตัวเมียจะถูกฆ่ามากกว่าตัวผู้ลุงเขยจะเลือกตัวที่ให้ปริมาณไข่น้อยมาฆ่าก่อนตัวที่ไข่ดกจะถูกแยกไว้ให้ทำหน้าที่ผลิตไข่ครั้นหมดสมรรถภาพลงเมื่อใดก็จะถูกนำมาฆ่าขายป้าเหรียญกับลุงเขยไม่มีลูกด้วยกันจึงต้องจ้างเขามาช่วยลุงเขยโทษว่าเพราะป้าเหรียญดื่มเหล้าจึงทำให้มีลูกไม่ได้ข้างฝ่ายป้าเหรียญก็โทษลุงเขยว่าไม่ทำตัวให้แม่ยายรักแกจึงกลุ้มใจหันไปเป็นเพื่อนกับเหล้าไอ้หนูมาอยู่กับอาแปะไหมล่ะจะได้มีเงินใช้เยอะๆลุงเขยชวนตั้งแต่วันแรกที่เขามาทำงานแม้จะมาจากเมืองจีนแต่แกก็พูดภาษาไทยชัดป้าเหรียญเสียอีกที่พูดไม่ชัดทั้งภาษาไทยและภาษาจีนเพราะเสียงอ้อแออยู่ในลำคอเวลาที่พูดทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะแกเมาเช้าเมาเย็นไม่เว้นเลยสักวันยายคงไม่ให้มาหรอกครับเด็กชายตอบเมื่อเอ่ยถึงแม่ยายซึ่งไม่ใช่แม่ของยายแต่กลับเป็นแม่ของเมียคนที่มีศักดิ์เป็นเขยจำต้องนิ่งในโลกนี้จะหาใครที่เขาเกรงและกลัวเท่าแม่ยายเป็นไม่มีอีกแล้วไม่รู้วันนี้จะมีไก่ขันอีกหรือเปล่านะอาแปะเด็กชายถามขณะเชือดคอไก่แล้วโยนลงไปในกระทะซึ่งน้ำกำลังเดือดเสร็จแล้วจึงจับขึ้นมาถอนขนออกวันที่ลุงเขยแสดงวิธีเชือดเป็ดและไก่ให้เขาดูเป็นตัวอย่างนั้นได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นทำให้เขากับลุงเขยตื่นเต้นนักกล่าวคือเมื่อลุงเขยจับแม่ไก่ตัวแรกขึ้นมาเชือดคอแล้วโยนลงกระทะแม่ไก่ตัวนั้นกลับบินทะยานขึ้นพร้อมส่งเสียงขันเอกอีเอกเอกดังลั่นแล้วล่วงพลอยลงไปในกระทะตามเดิมนั่นสิอาแปะยังประหลาดใจไม่หายไก่ตัวเมียแท้ๆแถมถูกเชือดคอแล้วแต่ยังบินได้ขันได้บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อป้าเองก็ยังไม่เชื่อเลยนั่นสิครับผมไปเล่าให้เพื่อนๆฟังพวกมันก็หาว่าผมโม้พวกนั้นไม่มีบุญรวมทั้งป้าเองด้วยสู้เรา2 คนไม่ได้จริงไหมคนเป็นลุงเขยสรุปแบบเข้าข้างตัวเองครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละเอาละเองเชือดไก่ไปนะวันนี้เอาแค่10 ตัวพอส่วนเป็ดต้องของดสักวันเพราะขายไม่ค่อยดีอาแปะจะไปไหนหรือครับไม่ไปไหนหรอกอาแปะจะหั่นผักแล้วสับไว้คลุกกับลำข้าวให้เป็ดมันกินเองเชือดไก่ไปคนเดียวแล้วกันสามีของนางเหรียญแยกไปนั่งหั่นผักห่างจากเด็กชายออกไป2 วาไอ้หนูอาแปะมีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟังอยากฟังหรือเปล่าลุงเขยส่งเสียงคุยมาฟังครับเด็กชายตอบขณะใช้มีดเชือดคอไก่รู้สึกรำคาญที่มันดิ้นรนและส่งเสียงร้องกระตากกระตากแสบแก้วหูเมื่อวานตอนเองกลับไปแล้วมีลูกค้าเข้ามาต่อว่าอาแปะลุงเขยเล่าต่อว่าเรื่องอะไรครับเด็กชายถามเขาว่าอาแปะไปหลอกต้มเขาน่ะสิแล้วอาแปะทำอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะเมื่อถูกถามบุรุษวัย50อึ้งไปพักหนึ่งจึงตอบเสียงอ้อมแอมว่าเขาอยากโง่เองคือเมื่อ3 เดือนที่ผ่านมาเขามาขอซื้อลูกเจี๊ยบตัวเมีย
บอกว่าจะเอาไปเลี้ยงไว้กินไข่บังเอิญตัวเมียเพิ่งขายหมดไปก่อนหน้าที่เขาจะมาเหลือแต่ลูกเจี๊ยบตัวผู้ที่ขังไว้ในสุ่มอาแปะก็บอกเขาว่าตัวเมียหมดตัวเมียหมดเขาก็นึกว่าไอ้ที่ขังอยู่นั้นเป็นตัวเมียทั้งหมดก็เลยซื้อไปพอไก่โตถึงได้รู้ว่ามันเป็นตัวผู้เลยมาต่อว่าลุงเขยเล่าพลางหัวเราะหึถ้าเป็นผมไม่มาต่อว่าให้เสียเวลาทำมาหากินหรอกก็ตัวโง่ให้เขาหลอกเองยังจะมีหน้ามาต่อว่าเด็กชายพูดเข้าข้างสามีของป้านั่นสิคนโง่ก็ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดจริงไหมไอ้หนูจริงครับเด็กชายตอบรู้สึกถูกอัธยาศัยกับลุงเขยเป็นพิเศษเพราะมีอะไรคล้ายกับตนเงียบกันไปพักหนึ่งเด็กชายก็ต้องประหลาดใจในเมื่อเสียงร้องกระตากกระตากดังลั่นมาจากทางที่ลุงเขยนั่งครั้นหันไปดูก็เห็นแกนอนดิ้นพลาดปากร้องกระตากกระตากดุดเสียงไก่โลหิตสีแดงสดไหลออกทางปากทางจมูกและทางหูเขาละมือจากงานที่ทำวิ่งเข้าไปหวังจะช่วยหากก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ตาของชายวัย50เหลือกขึ้นดุจเดียวกับตาไก่ตอนที่มันถูกเชือดภาพของแม่ไก่ที่โผบินขึ้นจากกระทะแล้วส่งเสียงขันยังแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำเด็กชายยืนตะลึงเขาคิดตามประสาเด็กว่าแม่ไก่ตัวนั้นจะต้องเป็นปีศาจและมาเอาชีวิตคนที่ฆ่ามันเป็นครั้งแรกที่เขาเกิดความกลัวอย่างประหลาดเด็กชายยกมือทั้งสองขึ้นในท่าประนมอธิษฐานดังๆต่อหน้าคนที่นอนดิ้นพลาดเลือดท่วมใบหน้าเจ้าประคุณลูกช้างกลัวแล้วอย่ามาเอาชีวิตลูกช้างเลยลูกช้างขอสาบานว่าจะเลิกฆ่าไก่นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปศพของลุงเขยถูกนำมาตั้งที่วัดศรัทธาพิรมผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของงานนี้ก็คือยายเพราะนางเหรียญนั้นเมื่อรู้ว่าผัวตายก็ไม่เป็นอันทำอะไรนอกจากร้องไห้กับดื่มเหล้าหนักขึ้นยายจัดงานสวดพระอภิธรรมศพให้เขยใหญ่5 คืนแล้วจึงฌาปนกิจในวันเผาศพหลังจากญาติและเพื่อนบ้านกลับกันหมดแล้วเด็กชายเจริญได้แอบไปหาสมภารและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ท่านฟังอย่างละเอียดเป็นไปได้หรือครับหลวงตาที่ไก่ถูกเชือดคอแล้วยังบินได้แถมยังขันได้อีกด้วยทั้งที่เป็นไก่ตัวเมียเด็กชายถามหลังจากเล่าจบภาพของแม่ไก่และลุงเขยรบกวนจิตใจเขามากจนนอนไม่หลับในที่สุดจึงตัดสินใจมาเล่าให้สมภารฟังเผื่อท่านจะช่วยได้ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เจ้าเล่ามาก็แสดงว่าไก่ตัวนั้นมันมีแรงอาฆาตสูงแล้วมันก็จองเวรจองกรรมกับลุงเขยของเจ้าและที่แกร้องเหมือนไก่ตอนก่อนตายก็เพราะกรรมนิมิตกรรมนิมิตคืออะไรครับหลวงตาเด็กผมแกระถามคือเครื่องหมายของกรรมเวลาที่คนเรากำลังจะตายนั้นนิมิตหรือเครื่องหมาย3 อย่างจะมาปรากฏคือกรรมนิมิตและคตินิมิตใครทำกรรมอะไรไว้ก่อนตายเขาจะนึกถึงกรรมนั้นเช่นคนที่เคยฆ่าไก่เวลาจะตายก็จะนึกถึงกรรมที่เคยฆ่าไก่ก็จะแสดงกิริยาเยี่ยงไก่เช่นการส่งเสียงร้องแบบไก่เรียกว่ากรรมนิมิตและเมื่อเขาตายก็จะไปตามกรรมนั้นเรียกว่าคตินิมิตแปลว่าเครื่องหมายที่จะนำไปเกิดแสดงว่าอาแปะต้องไปเกิดเป็น